ลายทางแม้ใกล้เพียงแต่10 ศอกถ้าไม่ก้าวเดินไปก็ไม่ถึงขอเจริญสุขต่อญาติต่อโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะโยมนะในรายการธรรมะก่อนนอนณทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาในเรื่องของศีลของธรรมในคลื่น 104.50 ออกอากาศณที่วัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รายการนี้อาตมาภาพพระครูอาทรวิสุทธิคุณหรือบุญตันบริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดหนองตองตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอหางดงการดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอนี้ได้17 ปีแล้วเหลืออีก3 ปีก็จะหมดวาระคืออายุ80 ปีหมดวาระแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นเพียงแต่สมมุติว่าคุณต้องเป็นเจ้าคณะอำเภอคุณต้องเป็นเจ้าอาวาสคุณต้องเป็นพระครูชื่อนั้นชื่อนี้ชั้นนั้นชั้นนี้มันก็เป็นเพียงแต่สมมุติในชั่วครั้งชั่วคราวญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายสิ่งที่เป็นความจริงนั้นแล้วก็เป็นอมตะมาอยู่ตลอดเวลาคือธรรมะและศีลคือข้อห้ามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติแล้วก็ทรงแสดงธรรมะไว้ได้ชี้ได้บอกได้แนะได้นำว่าธรรมะเป็นของจริงปฏิบัติจริงได้ผลจริงศีลรักษาจริงก็ได้ผลจริงทำอะไรก็ตามที่มันผิดทั้งศีลผิดทั้งธรรมก็ได้รับผลในทางแห่งความทุกข์ความลำบากก็คือผลในการกระทำความชั่วญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายที่กำลังนั่งฟังนอนฟังอยู่ก็ดีหรือจะทานอาหารว่างฟังอยู่ก็ดีขณะนี้เพราะรายการนี้มาดึกนะ มีทุกวันอังคารตั้งแต่เวลาเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปอาตมาก็คิดว่าคงไม่มีใครฟังแล้วแต่ว่าก็มีท่านทั้งหลายฟังกันอยู่เป็นจำนวนมากถึงจะดึกถึงจะหนาวถึงจะร้อนถึงอยากจะพักผ่อนญาติโยมก็รับฟังกันอยู่ก็เรียกว่าเป็นคู่เพราะว่าดึกมามันก็เงียบสงัดดี
เวลาเราได้ฟังธรรมะนั้นมันก็สงบได้เพราะไม่มีเสียงกระทึกครึกโครมมันสงัดมันเลยสงบแล้วการฟังรายการธรรมะก่อนนอนนี่ก็บอกอยู่แล้วว่าก่อนจะนอนก่อนจะพักผ่อนก่อนจะหลับโยมจะนั่งฟังก็ได้เดินอยู่ในห้องฟังก็ได้ทำการทำงานฟังก็ได้หรือจะนั่งทานอะไรฟังก็ได้ปวดเมื่อยทั้งวันนอนดีกว่า ไม่ว่ากันเพราะนอนก็ไม่มีใครเห็น นอนฟังธรรมะก่อนนอนจากตัวเจ้าวัดหนองตองนอนฟังไปฟังไปแล้วก็หลับสบายเพราะได้รับอารมณ์ดีเนี่ย คือเสียงธรรมเองธรรมะฟังธรรมะแล้วหลับตื่นขึ้นมาเอาจบเมื่อไหร่เนี่ย จบเมื่อไหร่โอ้ยมนับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะถ้ามันจะหลับยมอย่าบังคับนะหลับได้ตามสบายผ่อนคลายไปตามอารมณ์แล้วยมก็จะหลับเป็นสุขนะถ้ามันไม่หลับนอนฟังไปตลอดจนจบก็ยิ่งดีรายการนี้บางท่านบอกว่าเป็นรายการธรรมะกล่อมนอนก็ได้ไม่มีปัญหากล่อมนอนก็มีคนถามบอกว่าทำไมรายการจึงออกรายการนี้ดึกอ้าวก็ธรรมะก่อนนอนเนี่ยมันต้องดึกหน่อยญาติโยมถ้ามันเช้าส่วนมากโยมก็ยังไม่ได้เข้าห้องนอนกันหรอกอาจจะไปทำการทำงานยังไม่เข้าบ้านคือก่อนนอนนี่เวลาขนาดนี้การงานเราได้ว่างแล้วเราไม่ได้ทำแล้วเราไม่ได้คิดแล้วว่าเราทำอันนั้นทำอันนี้ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้จะไปติดต่อนั้นติดต่อนี้จะหาซื้อนั้นหาซื้อนี้มันไม่ได้คิดเพราะมันดึกแล้วเนี่ยและประการสำคัญการงานโยมก็ทำมาแต่กลางวันทานอะไรก็ทานแล้วทานข้าวก็ทานแล้วอาบน้ำแล้วนุ่งผ้าชุดนอนจะเข้าห้องนอนแล้วหรือนอนแล้วมันไม่มีอะไรมาข้องเกี่ยวในด้านจิตใจอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการทำงานกลางวันนั้นจากเสียงบ้างจากได้ยินอันนั้นอันนี้จากได้ตาได้กระทบรูปนั้นรูปนี้มันหมดไปฉะนั้นญาติโยมเวลาเนี้ยเป็นเวลาพอดีแต่บางท่านบางคนก็อาจจะฟังได้ตลอดจนจบนะบางคนก็อาจจะฝืนใจบางคนก็อาจจะไม่ตลอดจนจบได้แต่ก็ตามอัธยาศัยของโยมฟังเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอาตมากำหนดเวลาไว้ว่า
4 ทุ่มจนถึง5 ทุ่ม 22 นาฬิกาจนถึง23 นาฬิกาเนี่ย60 นาทีหรือ1 ชั่วโมงมันเป็นระยะเวลาที่เราได้กำหนดไว้และเป็นสิ่งท้าทายอย่างที่สุดจะมานั่งบันทึกเสียงธรรมะเนี่ยจะมามีกำหนดเวลาอยู่แล้วว่าประมาณ45หรือ50 นาทีหรือไม่เกิน1 ชั่วโมงจะมาจะต้องเดินให้มันถึงเวลาเหล่านั้นระยะเหล่านั้นให้มันถึงจนได้มันเหมือนกับเราเดินทางเนี่ยญาติโยมระยะทางไม่ใกล้ไม่ไกล100 เมตร100 เมตรนั้นถ้าเราเดินเดี๋ยวมันก็ไปตามเป้าหมายไม่มีปัญหาเดินได้สบาย100 เมตรผ่านไปด้วยดีถ้าเราไม่เดินไม่ก้าวมันก็ไม่ถึงหรอก100 เมตรการฟังเทศน์ฟังธรรมก็เช่นเดียวกัน1 ชั่วโมงโยมฟังแล้วอย่าตกใจว่าโอ้ยทำไมนานจังเลยดึกก็ดึกแล้วอยากจะพักผ่อนอยากจะนอนหลับแต่มาว่าถ้าเราจะให้มันถึงเวลาที่กำหนดไว้นั้นมันก็ไปได้แต่ตัวเจ้าบอกว่าถ้ามันอยากจะหลับจะพักผ่อนก็หลับเสียอย่าไปบังคับมันวันนี้ฟังได้แค่นี้หรือเดินทางได้แค่นี้มันไปไม่รอดแล้วก็จอดก็พักก็หลับท่านทั้งหลายระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน คำนี้เราใช้กันมาพูดกันมาระยะทางพิสูจน์มาเราฝึกม้าให้ม้าออกกำลังกายว่ายน้ำบ้างเดินบ้างเราต้องการให้ม้าชินและมีกำลังที่เข้มแข็งเวลาเขาแข่งขันหรือวิ่งท่านทั้งหลายม้านั่นเราพิสูจน์กำลังเขาได้การเวลานั้นพิสูจน์คนระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนพิสูจน์ยังไงเราไม่ต้องไปพิสูจน์คนอื่นหรอกพิสูจน์ตัวเองนั่นแหละเกิดจากการทำงานบ้างหรือตั้งใจจะทำอะไรไว้บ้างบางคนนั้นญาติโยมไปไม่ถึงดวงดาว เหมือนบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะได้เข้าทำงานค้าขายทำงานนั้นทำงานนี้โอ้ครั้งแรกตั้งใจเข้มแข็งมากจะต้องทำให้ได้จะต้องสู้ให้ได้จะไม่ยอมแท้ยอมถอยท้อแท้ต่องานทำไปไม่ถึงยกหมดแรงตั้งเป้าหมายไว้ไม่ถึง
บางครั้งนิยมทำการค้าขายติดต่องานก็ดีอะไรก็ตามทำไปทำมาไปไม่รอดเพราะในการค้าการขายนั้นถ้าเรามุ่งเอากำไรอย่างเดียวเนี่ยจอดทุกทีมันจะไปไม่รอดถ้ามาเห็นบางคนเปิดร้านค้าขายข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวบ้างขายนั้นขายนี้กาแฟบ้างอะไรบ้างโอ้โหจัดตกแต่งที่ขายอย่างดีมีโต๊ะมีเก้าอี้อย่างดีเดือนสองเดือนปิดไปแล้วไม่ขายเจอก็ถามว่าเป็นไงโยมทำไมไม่ขายล่ะขาดทุนหลวงพ่อไม่ได้อะไรเลยใหม่ๆนี่พออยู่ได้แต่เดือนที่สองไปไม่รอดแล้วท้อแท้ท้อถอยมันต้องคิดว่าเพราะเหตุใดคนจึงหายผ่านไปผ่านมาไม่แวะร้านเราต้องคิดเราต้องไปดูว่าร้านอื่นที่เขาขายได้เพราะอะไรต้องยอมลงทุนไปดูแล้วญาติโยมแม้แต่ก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดข้าวมันไก่กาแฟอะไรก็ตามเนี่ยลองไปชิมดูของเขาสิหรือลงทุนเรียนรู้ซื้อของเขามาทานมาดื่มสิลองไปดูว่าทำไมร้านของเราเนี่ยถึงไปไม่รอดมันเหมือนมีร้านหนึ่งจะพูดให้ฟังนะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวได้เช่าที่ของคนอื่นขายเขาขายดีมากได้4-5 เดือนนี่ขายได้กำไรวันละ3-4 พันบาทขายก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าลงทุน4,000ได้กำไรอย่างน้อย3,000 ถึง 4,000มันได้จริงๆญาติโยมแต่บังเอิญนั้นเขามีภาระที่ต้องหยุดคนที่อยู่ใกล้นั้นเห็นเขาขายได้กำไรดีขอเซ้งซื้อต่อเขาก็ขายทุกสิ่งทุกอย่างให้โยมคนนี้ก็เปิดขายก๋วยเตี๋ยวก็ขายได้ดีเดือน2 เดือนขายได้ดีมากแต่ด้วยความโลภเลยลาภหายน้ำต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวนั้นคนก่อนนั้นน้ำนี่เขามาส่งให้คือคนที่เขาเก่งอยู่แล้วปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวขายบอกว่าถ้าเอาไปผสมน้ำเข้าไปอีกจำนวนเท่านั้นด้วยความโลภเพิ่มน้ำมากกว่ากำหนดการโยมลองคิดดูน้ำมันก็ต้องจืดจางต้องผิดรสชาติต้องผิดคนไปทานนานเข้านะเขาทำไมรสชาติไม่เหมือนเดิมต่อไปมันก็ไม่มาแล้วมันก็ไปเสาะหาทานที่อื่นอยู่มาอีกไม่ถึงเดือนเจ๊งบอกว่าขาดทุนไม่ได้คิดถึงตัวเองว่าเราทำอะไรมันบกพร่องนี่บกพร่องเพราะความโลภอยากได้กำไรเยอะๆมีอีกท่านหนึ่งขายสเต็กเครื่องปรุงนี้ยอดมากโรงงานส่วนราชการบางแห่งมีงานขอซื้อ1,000 เสียบ
โอ้คนติดกันมากน้ำจิ้มก็อร่อยเนื้อที่มาย่างก็อร่อยทีนี้ต่อมาด้วยความอยากที่จะให้มันได้ขายดีกำไรเยอะๆก็ทำมากกว่าที่ทำจะมีออเดอร์ไม่มีออเดอร์ไม่สำคัญทำขายวันนี้เหลือกี่ไม้ใส่ตู้เย็นไว้พวกนี้มาก็เอามาย่างมาอุ่นโยมเนื้อมันจะผิดไปเพราะเราย่างแล้วมาอุ่นมันจะเหมือนสดร้อนเป็นไปไม่ได้คนที่ซื้อไปกินไปทานนั้นรู้ทันทีว่านี่ของเหลือเมื่อตะวันว่าคนมันก็หายไปในที่สุดก็ไปไม่รอดเมื่อไปไม่รอดก็มาโทษค้าขายไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ต้องคิดว่าเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นไปเพราะเหตุไรมันเป็นอย่างนี้เพราะเราทำผิดสูตรเรามีความโลภมากมันเลยก้าวไปไม่ถึงถ้าจะไม่ถึงตามเป้าหมายต้องทำตามกำหนดตามกฎที่เขาวางไว้ญาติโยมท่านทั้งหลายการดำเนินชีวิตของเรานี้จะอยู่รอดได้มันก็มีธรรมดาต้องล้มลุกคลุกคลานอาตมามีความเชื่อมั่นว่าโยมที่นั่งฟังตุเจ้าเนี่ยบางคนต่อสู้มาล้มลุกคลุกคลานล้มก็ลุกจนได้สู้จนได้จนมาจนถึงวันนี้เป็นเท่าแก่เป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงได้ฉะนั้นเป้าหมายอะไรก็ตามเราจะต้องเดินผ่านไปให้ได้มันจะไปไม่ถึงเพราะเราไม่เดินแต่การระหว่างเดินนั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญอย่าให้มันล้มอย่าแฉลบไปทางอื่นอย่าคิดเอากำไรเกินควรพูดง่ายๆอย่ามีความโลภอย่าโกงไม่ได้ถ้าโยมไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีสัจจะต่อตัวเองนี่ไปไม่ถึงดวงดาวหรอกฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ขอฝากไว้กับญาติกับโยมทุกท่านทุกคนว่าจุดหมายแม้ใกล้เพียงแค่10 ศอกแต่ถ้าเดินหรือไม่ก้าวเดินมันก็ไปไม่ถึงมันสำคัญอยู่ที่การก้าวต่อไปข้างหน้านั้นถ้าก้าวผิดพลาดก็ไปไม่ถึงเหมือนเราขับรถจะไปอำเภอนั้นจังหวัดนั้นจะไปหาญาติจะไปโรงงานจะไปที่โน่นที่นี่ประมาณเท่านั้นกิโลเมตรแต่เราก็ขับรถไปแต่ด้วยความอยากจะถึงเร็วเร่งน้อยเหยียบน้อยพลาดการก้าวในชีวิตเช่นเดียวกันต้องค่อยเป็นค่อยไปขึ้นบันไดทีละขั้นมันปลอดภัยกว่าไปกระโดดข้ามขั้นบางคนค้าขายบางคนทำนั่นทำนี่อยากร่ำอยากรวยยิ่งเห็นกำไรแล้วก็ยิ่งเร่งในที่สุดล้มละลายหมดไปไม่ได้
เพราะเราก้าวกระโดดบางคนก็เห็นว่าไปได้ดีต้องลงทุนเยอะๆไปกู้หนี้ยืมสินเขามากู้เงินธนาคารมากู้ยืมเงินของคนนั้นคนนี้มามันไปไม่ได้ติดหนี้ติดสินอีกโยมค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังใช้ได้แต่อย่าท้อแท้อย่าโลภมากโลภมากมันลาภหายโลภมากมันลาภหายพระพุทธเจ้าของพวกเรานี่ก็มากล่าวบ่อยครั้งเพื่อท่านจะได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าท่านไม่ได้ละความเพียรพยายามตั้งแต่เป็นคฤหัสถ์และออกบวชแม้แต่การแสวงหาโมกขธรรมหนทางความสำเร็จการเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อถึงนิพพานไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธองค์ค่อยๆเดินไปในที่สุดนั้นต้องไปเจอของแท้ของจริงแล้วจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพอรู้ของจริงก็คืออริยสัจสี่ทุกข์อริยสัจสมุทัยอริยนิโรธอริยมรรคอริยสัจสี่นั่นเองรู้ทุกข์รู้เหตุเกิดทุกข์รู้ทางดับทุกข์รู้ทางความดับทุกข์ญาติโยมท่านทั้งหลายพระพุทธองค์นั้นก้าวไปทีละขั้นฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ฐานะเป็นชาวพุทธเราจึงกราบไหว้พระคุณของพระองค์อยู่ตลอดเพราะเมื่อได้สำเร็จแล้วพระคุณของพระพุทธเจ้านั้นโดยเฉพาะตัวของพระพุทธเจ้านะอรหังที่เราสวดกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาอรหังก็หมายถึงพระพุทธเจ้าสามารถกำจัดทำลายเสียได้ซึ่งศัตรูในที่นี้หมายถึงตัวกิเลสกำจัดศัตรูถอนศัตรูตัวกิเลสเสียได้ทั้งหมดไม่ว่ากิเลสอย่างหยาบละเอียดอย่างกลางโลภะโทสะโมหะตัณหากามราคะทุกอย่างหมดไปกำจัดเมื่อกำจัดได้พระทัยของพระองค์ก็ใสบริสุทธิ์เมื่อดับขันธ์ก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านเป็นพระอรหันต์เราจึงได้กราบไหว้บูชาทุกวันสัมมาสัมพุทโธพระพุทธองค์ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์โดยไม่มีใครมาเสี่ยมมาสอนใดๆทั้งสิ้นรู้อะไรรู้ทุกข์รู้สมุทัยรู้นิโรธรู้มรรคดังที่กล่าวเมื่อกี้นี้เป็นการค้นพบความจริงอย่างประเสริฐเป็นของจริงอย่างแท้
ไม่แปรผันนอกนั้นได้ตรัสรู้สัพพธรรมทั้งปวงทั้งฝ่ายที่ควรรู้ควรละควรทำให้เจริญโดยชอบด้วยพระปัญญาของพระองค์เองนี่จึงเป็นสัมมาสัมพุทโธตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองโดยไม่มีใครมาเสี่ยมมาสอนแต่เพื่อจะถึงนี้ได้ต้องมีวิริยะคือความเพียรมีความมุมานะบากบั่นญาติโยมพระองค์จึงได้เป็นสัมมาสัมพุทโธเป็นวิชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะหมายถึงว่าพระองค์ทรงสมบูรณ์ทั้งทางภูมิปัญญาความรู้ได้แก่วิชา3วิชา8พร้อมด้วยวัดปฏิบัติจรณะ15จึงทรงมีความถึงพร้อมด้วยความรู้และการปฏิบัติพระองค์ทั้งสองส่วนเสมอเหมือนกันหมดจึงได้เป็นสุคโตเป็นผู้เสด็จไปดีแล้วก็คือการดำเนินไปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นความงามเป็นความบริสุทธิ์หาโทษหาข้อบกพร่องไม่มีเพราะเสด็จไปดีแล้วญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายพระองค์นั้นได้เสด็จเข้าสู่พระนิพพานเป็นอสังขตธรรมไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในมนุษย์ในโลกวัฏสงสารนี้อีกต่อไปจึงเป็นผู้รู้แจ้งโลกคือโลกวิถูทรงรู้ทรงเข้าใจความเป็นไปของโลกอย่างทะลุปรุโปร่งทั้งโดยความเป็นสภาวะก็คือความเป็นจริงสมุทัยคือเห็นเป็นแดนเกิดโดยนิโรธคือความดับนิโรธเป็นอุบายคืออุบายบรรลุซึ่งความดับดับอะไรได้แก่สังขารโลกสัตว์โลกโอกาสโลกท่านทั้งหลายการเป็นพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่ของง่ายๆไม่ใช่อยากเป็นก็เป็นได้ไม่ใช่อนุตตรปริสธรรมสารถิเป็นสัตสารถีแห่งบุรุษที่ฝึกได้ไม่มีใครที่จะมาฝึกยิ่งกว่าพระองค์เพราะพระพุทธองค์นั้นญาติโยมทรงเป็นนักฝึกฝนเป็นผู้นำวินัยสัตว์แล้วก็โปรดคนโปรดสัตว์ได้เหล่าเทวดาได้จนบุคคลผู้นั้นพ้นจากกิเลสได้สำเร็จนำเหล่าสัตว์ข้ามพ้นจากวัฏสงสารทัดเทียมกับพระองค์ได้โดยคุณของศีลสมาธิและปัญญาวิมุตติญาณทัศนะเหล่านี้เป็นต้นวิมุตติคือความหลุดพ้นสัทธาเทวมนุษย์สานัง
เป็นศาสดาของเทวดามนุษย์ทั้งหลายพระองค์นั้นญาติโยมเป็นครูของโลกสั่งสอนไม่ว่าเทวดาและมนุษย์ไม่ตั้งอยู่ในความประมาทให้มีความอุตสาหะวิริยะบักบั่นภาคเพียรให้ได้รับประโยชน์ทั้งชาตินี้และชาติหน้าฉะนั้นพระองค์จึงเป็นสถาเทวมนุษย์สานังพุทโธเป็นผู้ตื่นแล้วเบิกบานแล้วหมายถึงพระองค์ทรงเป็นผู้ปลุกสัตว์นะทั้งโลกทั้งปวงนี้ให้ตื่นจากความหลับก็คือความมัวเมาต่างๆต้องตื่นอยู่ตลอดเวลาก็คือตื่นจากกิเลสความโลภความโกรธความหลงตลอดจนตัณหาคือความอยากอวิชชาคือความไม่รู้ต้องตื่นจากสิ่งเหล่านี้ให้เบิกบานอยู่ตลอดฉะนั้นญาติโยมพระพุทธองค์ปลุกให้สัตว์มนุษย์ทั้งหลายได้ตื่นจึงเป็นพุทโธและเหมือนกับพระองค์พระควาเป็นผู้มีโชคพระองค์หักแล้วซึ่งกงกรรมกงเกวียนสังสารวัฏกำจัดอาสวะกิเลสทั้งปวงได้แล้วนับว่าเป็นผู้โชคดีอย่างมหาศาลที่ได้ทรงค้นพบพระธรรมวินัยซึ่งจะเอื้ออำนวยประโยชน์ยังความสงบความสุขให้เกิดขึ้นแก่สัตว์โลกทั้งปวงฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าพวกเราทั้งหลายนี้โชคดีได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ปฏิบัติได้ละสิ่งที่ชั่วอันเป็นบาปได้ทำสิ่งที่ดีอันเป็นบุญโยมทั้งหลายธรรมะของพระพุทธองค์ตื่นอยู่ตลอดเวลาเป็นสัจจะเป็นอมตะเป็นของไม่ตายเป็นของจริงอยู่ตลอดฉะนั้นญาติโยมเราทั้งหลายควรที่จะต้องภูมิใจที่เราได้มาเกิดพบพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าเพราะธรรมะในทางพุทธศาสนานั้นสอนให้เราพ้นทุกข์จริงๆเป็นมนุษย์ก็ให้พ้นทุกข์ในการโลกมนุษย์ไม่ให้ไปติดไม่ให้มีความยึดมั่นอุปทานถือนั่นถือนี้ว่าเป็นของตัวของตนแต่สอนไม่ให้เกียจคร้านให้ขยันรู้จักเก็บรู้จักคบเพื่อนรู้จักจกจ่ายสอนหมดทางอบายมุขเป็นทางไม่ควรไปนักเลงเล่นการพนันนักเลงสุราคบคนชั่วเป็นมิตรเที่ยวกลางคืนเกียจคร้านทำการงานนักเลงหญิงนักเลงชายท่านสอนไว้หมดถ้าเราขยันนี่ไม่ต้องกลัวทุกข์กลัวจนต้องเดินตามเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่าท้อแท้เมื่อประสบปัญหาเพราะปัญหามีไว้ให้แก้แต่ทุกอย่างให้มีความพึงพอใจในสิ่งที่ได้สิ่งที่มีสิ่งที่เกิดกับตัวเราถ้าเราพอใจเราก็มีความสุขเรามีศีลมีธรรมตายแล้วไปเกิดบนเทวโลกเป็นเทวดาเทพบุตรเราก็มีแต่ของทิพย์นะเขาว่าอย่างนั้นนะไม่ต้องถามอาตมานะ อยากได้อะไรมันก็เป็นของทิพย์ทั้งนั้นแต่โลกของบนสวรรค์นี้ยังหมกมุ่นอยู่ในกามอยู่
ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงสอนทั้งโลกมนุษย์และเทวโลกสอนมนุษย์สอนเทวดาทั้งหลายให้หลุดพ้นจากกิเลสจากกามแล้วจะพบความสุขอันแท้จริงคือนิพพานสอนให้มนุษย์และเทวดาตื่นจากสิ่งเหล่านี้พุทธะแปลว่าตื่นจากความโลภความโกรธความหลงกามราคะตัณหาถ้าเราตื่นจากหมดจากสิ่งเหล่านี้ได้ใจเราก็สงบสงัดมีความสุขนั่นคือนิพพานไม่ต้องมาวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้อีกนี่ตุเจ้าขอฝากกับญาติกับโยมนะเอาแล้วนะโยมนะ ไหว้พระห้าหนคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระบิดามารดาครูบาอาจารย์อุปชัยยะแล้วก็สวดมนต์3 บทอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนเจริญสมาธิภาวนาพอสมควรและแผ่เมตตาแก่เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายตลอดเทวบุตรเทวดาผู้มีพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์อย่าลืมแผ่เมตตาแก่ตัวเองนะขอข้าพเจ้าจงเป็นสุขเถิดเกิดมาชาติไหนพบใดอันว่าความทุกข์ความยากความอดความอยากจงอย่าได้เกิดมีแก่ข้าพเจ้าญาติโยมทำสิ่งเหล่านี้ก่อนที่จะทำนั่นนะต้องระวังนะโจรขโมยเยอะปิดประตูบ้านปิดประตูหอเรือนหน้าต่างเรียบร้อยเก็บของมีค่าเรียบร้อยอาบน้ำอาบท่าแต่งเนื้อแต่งตัวจะทานอะไรก็ทานและปฏิบัติตามที่ธรรมว่าเบื้องต้นโยนนอนหลับสบายตื่นเช้ามาก็สบายสดชื่นเอาละวันนี้ธรรมะมากินอากาศหน่อยอันน้อยนี่น้อยมาผสมผสานกันอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ฝากทำยามดึกกับสายลมเพื่อความสุขสมทวนทั่วทุกหัวใจถึงคนทั้งโลกซึ่งอยู่แดนไกลจากคณะสงฆ์เชียงใหม่ที่ได้ตั้งใจเทศกลอนป่านนี้ศรัทธาลับหรือยังหรือกำลังฟังคลื่นนี้กันอยู่หนอขอจงตั้งใจฟังให้เพียงพอฟังด้วยหัวใจจดจ่ออย่าท้อและถอยเลยคืนไหนถ้ามีเวลาว่างจดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบเฉยหรือโทรศัพท์เข้ามาติชมเชยถามปัญหาเถิดเอ่ยจะเฉลยให้สุนทรฝากทำนี้มาช่วยย้ำเตือนอย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำที่พร่ำสอนสังคมวุ่นวายสุดแสนอาวรณ์วันกลัวโลกจะรุ่มร้อนวันคำจะลับลอย
นไหนถ้ามีเวลาว่างจดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบเฉยหรือโทรศัพท์เข้ามาติชมเชยถามปัญหาเถิดเอ่ยจะเฉยให้สุนทรฝากทำนี้มาช่วยย้ำเตือนอย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำที่พร่ำสอนสังคมวุ่นวายสุดแสนอาวรณ์วันกลัวโลกจะรุ่มร้อนวันทำจะลับลอย ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการพิธีฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือและฉลองตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางพร้อมทั้งฉลองเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมห้องน้ำณวัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางตรงกับวันอาทิตย์ที่28 มกราคมพุทธศักราช 2567 วันอาทิตย์ที่28 มกราคมช่วงเช้า 9:30 นาทีพุทธศาสนิกชนญาติโยมคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายพร้อมกันณศาลาปฏิบัติธรรมวัดบรรพตสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและแขกผู้มีเกียรติจำนวน7 ท่านจุดเทียนที่แท่นสัตบัญเจ้าหน้าที่อาราธนาศีลประธานสงฆ์ให้ศีลพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตและผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางถวายธูปเทียนแพรเครื่องสักการะแด่พระมหาเถระผู้เป็นประธานในพิธีนายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางประธานในพิธีถวายธูปเทียนแพรเครื่องสักการะแด่พระมหาเถระผู้เป็นประธานในพิธีประธานพิธีฝ่ายคฤหัสถ์อ่านตราตั้งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางอ่านคำสั่งมหาวิทยาลัยแต่งตั้งผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถาเจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางและแขกผู้มีเกียรติถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ในพิธีตามลำดับพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 6กล่าวสัมโมทนียกถาพระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรคณะศิษยานุศิษย์อุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยมเข้าถวายสักการะมุทิตาจิตแด่พระมหานพดลสุวรรณเมธีเป็นอันเสร็จพิธีเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรและเชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมรับประทานอาหารเป็นกำหนดการพิธีฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือฉลองตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางพร้อมทั้งฉลองเสนาสนะของวัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางตรงกับวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมพุทธศักราช 2567 ช่วงเช้า 9 นาฬิกาเป็นต้นไปทีมงานถ่ายทอดเสียงของวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โดยการนำของพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโยผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ถ่ายทอดตลอดช่วงพิธีจนแล้วเสร็จงานก็เป็นข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ข่
ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดพิธีสมโภชปิดทองพระพุทธพิงคะนคราพิมงคลพระพุทธทศพลชินราชพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และพระพุทธรูปประจำส่วนงานเนื่องในโอกาสครบรอบ60ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่กำหนดการวันพุธที่24มกราคมพุทธศักราช2567เวลา 9:45 นาทีณศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เป็นส่วนที่ทางศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์พงษ์รักศรีบัณฑิตมงคลอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะกรรมการดำเนินงานได้แจ้งข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ก็เชิญชวนประชากรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่และผู้เกี่ยวข้องในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ภายนอกมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมงานนี้ตรงกับวันพุธที่24มกราคมพุทธศักราช2567เวลา 9:45 นาทีสถานประกอบพิธีศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยพร้อมเพรียงกันวันกองทัพไทยวัดพระธาตุอู่แก้วจามเทวีตำบลฮอดอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันพุธที่24มกราคมพุทธศักราช2567เป็นวันตกแต่งดาตลอดทั้งวันวันพฤหัสบดีที่25มกราคมพุทธศักราช2567เวลา 6:30 นาทีมีพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณร 9:30 นาทีเริ่มพิธีบวงสรวงบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ 11:00 น.กราบพระราธนาพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเพลเป็นเสร็จพิธีส่วนพิธีพราหมณ์บวงสรวงตลอดทั้งวันในงานนี้มีคล้องวงใหญ่และปีพาทย์บรรเลงตลอดทั้งวันท่านที่จะร่วมบุญในพิธีนี้หรือสอบถามรายละเอียดต่างๆติดต่อได้ที่พระอาจารย์สวัสดิ์ทิตปัญโย0616814944วัดดอนจันทร์ตำบลท่าสาราอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่และท่านได้เป็นประธานสงฆ์พัฒนาวัดพระธาตุอู่แก้วจามเทวีตำบลฮอดอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญชวนร่วมงานวันกองทัพไทยจัดพิธีที่วัดพระธาตุดอยอู่แก้วจามเทวีอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่25มกราคม2567ตั้งแต่ช่วงเช้า 9 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยพร้อมเพรียงกันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยตำบลสันปุเรยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันมีพระครูประภัชชัยคุณเป็นเจ้าอาวาสวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยเป็นเจ้าคณะตำบลสันปุเรยเขต 2พร้อมคณะศรัทธาภายในภายนอกร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารของวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยกำหนดการเริ่มบูรณะตั้งแต่29ธันวาคมพุทธศักราช2566ถึง1เมษายนพุทธศักราช2567ขณะนี้ได้เริ่มงานบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารบางส่วนท่านผู้สนใจที่จะร่วมบุญร่วมกุศลติดต่อสอบถามรายละเอียดที่จะเป็นเจ้าภาพและร่วมทำบุญได้ที่0876572276ได้ทุกวันก็เป็นข่าวสารประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลเชิญท่านร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารของวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยตำบลสันปุเรยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนพิธีในทางพระพุทธศาสนาได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย
เสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมกำลังนำเสนอสติปัฏฐานสูตรมาถึงจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็วันก่อนได้พูดมาถึงประเด็นที่ทรงสอนให้ดูจิตซึ่งปรากฏในแต่ละขณะที่เราโดยสรุปก็คือว่าถ้าเป็นกุศลก็ประคับประคองไว้ถ้าเป็นอกุศลก็พยายามลดละให้จางคลายไปทีนี้มาถึงจุดหนึ่งเพราะว่าสืบเนื่องมาจากความเห็นว่าจิตเที่ยงก็ทรงสอนว่าด้วยเหตุดังพันนามานี้ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตภายในบ้างพิจารณาเห็นจิตในจิตภายนอกบ้างพิจารณาเห็นจิตในจิตทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างพิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในจิตบ้างพิจารณาเห็นธรรมคือความเสื่อมไปในจิตบ้างพิจารณาเห็นธรรมทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในจิตบ้างเราจะว่าโครงสร้างในการมองนี่มันเหมือนกันทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่ในกระบวนการของเหตุปัจจัยเหมือนกันเพียงแต่ว่ากายเป็นรูปวัตถุเป็นรูปธรรมจิตกับเวทนาก็เป็นนามธรรมเท่านั้นเองเราฟังลองสังเกตนะฮะก็คงเป็นเรื่องของรูปนามอยู่ทีนี้ถ้าเห็นความจริงอย่างนั้นเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าความเห็นนั่นคือการจางไปคลายไปบรรเทาไปของกิเลสและจะมองคนซึ่งไม่เห็นอย่างตนด้วยความเมตตากรุณามองที่คนเห็นได้อย่างตนด้วยความชื่นชมยินดีตนเองก็จะเกิดปิติประโมทอยู่ภายในใจแล้วก็ถ่ายถอนความยึดมั่นหรือมั่นอย่างที่เคยคิดเคยมีมาในการก่อนให้เบาบางลงไปเพราะฉะนั้นสติของเธอตั้งมั่นอยู่ว่าจิตมีอยู่มันก็เพียงสักว่าเป็นเครื่องอาศัยระลึกแล้วก็ตัณหาหรือทิฏฐิตัณหามานะทิฏฐิมันลดลงไปนะฮะเพราะแน่นอนถ้าถึงจุดที่สมบูรณ์เนี่ยมันดับคือระดับสังคมเนี่ยให้ตัณหามานะทิฏฐิมันลดลงไปหน่อยอะไรก็จะดีขึ้นเยอะนะฮะบ้านเมืองเราสังคมเราเนี่ยตัณหาตัวเดียวก็ยุ่งแทบตายแล้วลดให้จางไปคลายไปบรรเทาไปคืออย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่วิธีการบริหารจัดการกับมันพวกนี้ถ้าเอาธรรมะเข้าไปกำกับควบคุมเนี่ยระดับโลกเนี่ยมันใช้เป็นประโยชน์ได้ทั้งหมดจะราคะถ้ามีธรรมะเข้าคุมก็คนมีความต้องการทางเพศเป็นสามีภรรยากันจริงแต่ว่าจะไม่นอกใจกันจะอยู่ร่วมกันด้วยเหตุผลสติปัญญามีความมีสุดใจต่อกันมีความเป็นมิตรกันมันก็เป็นโลกเป็นสังคมบ้านก็เป็นสวรรค์วิมานถามว่ามีกิเลสไหมมีเพศสัมพันธ์กันไหมก็มีก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะศีลธรรมก็กำกับอยู่เพราะโลภะที่มันกำกับด้วยศีลธรรมเนี่ยเป็นกระบวนการของเศรษฐกิจที่เป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นการแสวงหามาด้วยวิธียังไงก็ตามเพราะมันกำกับไว้ว่าไม่โลภล่วงในสิทธิของบุคคลอื่นความโลภก็ต้องขีดวงขีดเส้นออกไปทีนี้กิเลสประเภทโทสะถ้าเรากำกับได้ควบคุมได้นะมันก็จะกลายเป็นการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงแน่นอนบางครั้งบางคราวเนี่ยคือแรงเกินไปในแง่ของสังคมจิตวิทยาอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง
นะอย่างที่จอมพลสฤษดิ์เคยพูดว่าข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวอย่างเงี้ยคือมันพูดได้แต่ว่ากรอบของเรื่องเนี่ยมันต้องไม่มากแล้วก็ฐานะเราเนี่ยคือไม่ใช่อยู่ตรงนั้นประชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องรับผิดชอบร่วมกันแต่ท่านก็ไม่ได้พูดเปรอะไปหมดนะฮะพูดในบางกรณีแต่นั้นเองแต่ลักษณะเด่นเขาก็คือโทสะจริตโมหะที่เรากำกับควบคุมได้เป็นปัญญาที่อยู่ในระดับใช้งานมันก็กลายเป็นสูญเสียภาพสูญเสียศาสตร์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมจารีตแบบแผนบันเทิงคดีต่างๆเนี่ยมันก็จะออกมาเพราะวรรณกรรมทั้งหลายเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็มีอาการของโมหะอยู่เพราะอะไรเพราะอ่านแล้วเราว่ามันเป็นเรื่องจริงที่จริงมันเท็จอ่ะเพราะคนเขียนเองก็เขียนไปด้วยโมหะทั้งที่เรื่องมันไม่จริงอ่ะเขาก็ว่าไปเรื่อยแต่มันก็เป็นความสวยงามเป็นจินตนาการเป็นจินตกวีเป็นปฏิภาณกวีเป็นสุตตกวีก็ว่ากันไปเพราะในแง่นี้เราจะเห็นว่าโลกเนี่ยยังไงมันก็คือกิเลสมันไม่หมดหรอกแต่ว่าให้คุมเขาให้ได้มันก็กลายเป็นอะไรเป็นครอบครัวเป็นสังคมเป็นเศรษฐกิจเป็นการเมืองเป็นวัฒนธรรมมันก็คือประเทศอ่ะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยธรรมะเข้าไปกำกับคุมอยู่คือทำยังไงเราจะสื่อสารให้เข้าใจเราพูดเยอะนะฮะยังไงพรรคฝ่ายค้านก็โจมตีนายกว่ามันขัดกับหลักธรรมาภิบาลธรรมาภิบาลคืออะไรคือเราพูดเยอะนะธรรมะนี่เราพูดเยอะแต่เรามีอยู่ภายในใจเราหรือไม่คือถ้าเราไม่มีอยู่ภายในใจแล้วเนี่ยยังไงมันก็อายุติได้ทำไม่ได้ธรรมะมันต้องอยู่ที่ใจคนก็คือกุศลธรรมเนี่ยจิตมันที่เป็นกุศลเนี่ยประคองไว้บนจิตตรงนี้เราจะเห็นว่าไม่ได้มองไปที่นิพพานอย่างเดียวเรากำกับราคะได้กำกับโทสะได้กำกับโมหะได้กำกับความหดหู่ได้กำกับความพุ่งซ่านได้อะไรต่างๆมันก็เป็นคุณูปการในการครองชีวิตของบัณฑิตทั้งหลายในโลกนี้ทีนี้เมื่อเราเห็นถึงจุดหนึ่งปัญญามันจะแจ่มใสขึ้นไม่จะไปมีพลังมากขึ้นมันก็วินิจฉัยว่าที่เราเชื่อมันเที่ยงเนี่ยมันไม่เที่ยงความมีอยู่ของจิตจึงไม่ได้ยึดมั่นว่ามันเที่ยงเพราะเข้าใจมันก็ทำให้ตัณหามานะทิฏฐิอย่างน้อยก็ลดลดลงไปไม่สามารถจะอาศัยตั้งอยู่ภายในใจแล้วก็ไม่ยึดถืออะไรในโลกเพราะว่าเราดูทั้งภายในภายนอกแล้วมันก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาต่างนั้นรับสั่งว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าพิจารณาเห็นจิตในจิตต่อไปก็ส่งแสดงธรรมะเป็นทิฏฐิจริตอย่างละเมียดละไมอย่างละเอียดคือว่าเข้าใจธรรมะเป็นของเที่ยงแท้ยั่งยืนเหมือนกันเหมือนพระเจ้าจะทรงสอนธรรมะแยกเอาหมดเลยทั้งกุศลอกุศลแล้วก็อัปยากฤิมีหลักการวิธีการในการบริหารจิตแตกต่างกับในที่อื่นในหลายแห่งเหมือนกันนะฮะวิธีนี้คือเราจะเห็นว่าตัวสติสัมปชัญญะเนี่ยก็จะเป็นหลักก็ที่จริงก็ใช้ทุกหลักกันแหละชั้นแรกทรงใช้นิวรณ์
นิวรณ์ที่จริงเป็นปฏิปักษ์ต่อสมถะหมายความสมถะจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ายังมีนิวรณ์อยู่สมถะคือสงบอะไรสงบจากนิวรณ์จะเป็นความคิดระดับเรียกปริยุทธานกิเลสเป็นกิเลสประเภทที่เกิดขึ้นกลุ่มดวงจิตก็ไม่อื่นมาจากโลกโกรธอะแต่ว่าวิธีสอนตรงนี้ส่งใช้สัญญาในอดีตด้วยนะสัญญาในอดีตด้วยแล้วก็หมายความว่าอาศัยฐานทางปริยัติเนี่ยเขาสนับสนุนคือเรื่องที่เราต้องเรียนรู้มาปัญหาตรงนี้ยังนึกถึงการเคลื่อนไหวในเรื่องที่เกี่ยวกับศาสนาของคนบางกลุ่มเนี่ยคืออย่างที่บอกว่ารู้สึกสลดแล้วก็หดหู่แล้วก็สงสารเพราะว่าเราไปทำในสิ่งที่เราไม่รู้ไปพูดที่สิ่งที่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้อย่าชี้แล้วก็ไม่ยุ่งอ่ะพอไม่รู้ชี้แล้วก็ยุ่งเลยคือคนเราแต่ละเรื่องนี่นะกว่าจะพูดจะทำอะไรได้นี่โอ้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะบางเรื่องต้องศึกษาค้นคว้าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราต้องรู้นิยามเขาเรื่องนิยามหรือบทวิเคราะห์ของเรื่องเหล่านั้นต้องชัดเจนถ้าเราไม่เห็นกรอบแล้วเราก็พูดไม่ได้แต่เราสังเกตว่าคนไทยเราเก่งนะพูดได้ทุกเรื่องในการออกความเห็นอะไรก็เรียกกัน IMS อะไรต่ออะไรคือบางทีก็ดูรายการถึงลูกถึงคนน่ะคือยังนึกขำนะฮะว่าที่จริงประเด็นมันเป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าคนก็แสดงความเห็นไปเรื่อยก็มีคนเคยเขาเรียกอะไรโหลดออกมาจากอินเทอร์เน็ตมาให้ดูแล้วก็อ่านดูข้อความคิดเขาก็แปลกดีก็เป็นอิสระแต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือว่าขาดพื้นฐานก็วันก่อนดูข่าวอะไรเล็กๆว่าพระที่เป็นอดีตนักร้องอะไรที่ว่าคือไม่รู้ขนาดไหนนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าท่านทำอะไรไปขนาดไหนแต่ท่านเพียงแต่แต่งเพลงกันนะฮะเพียงแต่แต่งเพลงรักเพลงอะไรก็ช่างท่านเนี่ยนะฮะเราอย่าลืมว่าวรรณคดีของเราเยอะนะฮะที่มีในพระพุทธศาสนาที่พูดเรื่องความรักอะไรแต่ละก็พูดไปเราไม่ได้รักเองแต่แสดงถึงสภาวะของธรรมะที่จริงก็ดีนะแต่ว่ายังไม่ได้ศึกษารายละเอียดแต่ก็เห็นอักษรวิ่งว่าเขาสึกเพราะว่าอธิบดีกรมการศาสนาไปสัมภาษณ์ในทำนองว่าไม่สมควรอะไรแต่สรุปว่าข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะฮะเราจะว่าถูกว่าผิดอะไรก็ยังไม่ได้คือเราลืมไปนะฮะว่าในคัมภีร์เราเช่นในชาดกบางเรื่องเนี่ยโอ้โหไม่เล่นเลยนะฮะเพราะอะไรมันเป็นการสะท้อนธรรมะธรรมชาติของมันเช่นสมมติเราจะอธิบายศีลข้อกาเมสมมติอาจารย์มันก็อดพูดเรื่องเพศไม่ได้หรอกถ้าไม่งั้นมันอธิบายศีลข้อนี้ไม่ได้แต่อธิบายธรรมชาติธรรมะคือเป็นกฎธรรมชาติอย่างหนึ่งว่าจิตเมื่อถูกกลุ่มรุมด้วยกิเลสประเภทนี้มันจะมีอาการอย่างนี้อย่างนี้ก็สะท้อนให้เห็นโทษเช่นเราสมพูดเรื่องกาเมสมิจฉาจารเนี่ยเราก็ต้องพูดเรื่องมีการเพศสัมพันธ์ยังไงเรียกว่ากาเมไม่เป็นกาเมแล้วก็ต้องพูดถึงผู้หญิงผู้ชายอะไรแต่ไรก็ผัวไม่เมียก็มันก็เป็นเรื่องของผัวไม่เมียนะครับมันเป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีสังคมเป็นลีลาอารมณ์ซึ่งมีตัวธรรมะประเภทกุศลอกุศลเนี่ยเข้ากำกับจิต
แล้วก็สึกไปมันก็คงจะทำประโยชน์อะไรได้นะฮะก็ดีเหมือนกันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเคยเห็นอักษรวิ่งที่ว่าเห็นขัดแย้งกันอยู่ทีนี้เราก็ไม่ทราบไอ้ที่มาของปัญหาก็เลยไม่สามารถมีความเห็นได้เราจะเห็นว่าในนิวรณ์เนี่ยนิวรณ์กามฉันท์มันก็เรื่องเพศจะว่ายังไงอธิบายกามฉันท์ออกมาเป็นกลอนมันก็ได้ก็เป็นกลอนก็ได้เพราะฉะนั้นมันอธิบายสภาวธรรมเราต้องเข้าใจต้องการจะสอนธรรมอย่าลืมว่าเราค่อยสอดแทรกเข้าไปในเรื่องเหล่านี้ตนก็ได้หลักความคิดได้หลักคิดหลักจิตใจต่างๆเนี่ยเช่นไรที่ใดที่มีรักที่นั้นมีทุกข์ที่ยิ่งเอาไปจากคาถาธรรมบทนะฮะเป็นพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่นางวิสาขาซึ่งหลานตายแต่ข้อความในสรุปว่าที่ใดมีรักที่นั้นมีทุกข์คือไม่เอามาคำต่อคำหรอกแต่ว่าโดยเนื้อหาแล้วก็คืออย่างนั้นคนเศร้าโศกเพราะสิ่งนั้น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 ก็หมายความถ้าเราไม่รักสิ่งนั้นเมื่อสิ่งนั้นเสื่อมสลายไปเราก็ไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นคนที่เขาแต่งเพลงเนี่ยเขาสรุปด้วยประโยคสั้นๆว่าที่ใดมีรักที่นั้นมีทุกข์อธิบายพุทธศาสนาสุภาษิตเลยนะตรงเนี้ยก็ว่าไปก็ไม่ได้ว่าอะไรในชุดแรกเนี่ยเขาเรียกว่านิวรณปภะคือหมวดที่ว่าโดยนิวรณ์เป็นโลภโกรธหลงประเภทกลางมันเป็นระดับความคิดเผาลนจิตเราคนอื่นไม่เดือดร้อนหรอกว่ากันตามความจริงแต่ว่าในมิติทางสังคมคือเราก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่ถ้าเราเดือดร้อนเนี่ยญาติพี่น้องก็เดือดร้อนอย่างน้อยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเดือดร้อนญาติก็ต้องเดือดร้อนเพราะในการที่จะเบียดเบียนเฉพาะคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันพูดโดยหยาบๆไม่ได้พูดในรายละเอียดหรอกคือรายละเอียดจริงๆก็เบียดเบียนทั้งตนเองและทั้งบุคคลอื่นหรอกคืออย่างที่บอกว่าการเคารพกฎจราจรแล้วก็ขับรถไปโดยไม่ผิดกฎจราจรเนี่ยมันเป็นประโยชน์แก่เราโดยตรงแต่ว่าก็เป็นประโยชน์แก่คนอื่นพวกที่ใช้ถนนร่วมกันเนี่ยเขาก็รับประโยชน์มันไม่มีอุบัติเหตุไม่มีปัญหาอะไรต่างคนต่างก็เดินทางโดยสวัสดิภาพเราไม่ทำโดยตรงหรอกแต่เราไม่เป็นเหตุขัดขวางอะไรเขาก็ถือว่าเป็นประโยชน์โดยอ้อมมันก็เหมือนกับที่บอกเนี่ยว่าศาสดาทั้งหลายในโลกเนี่ยถ้าเรามองด้วยจิตที่เป็นธรรมเนี่ยศาสดาทุกท่านในโลกนี้มีคุณูปการต่อสำหรับชาวพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้านี่ตรงคนศาสนาอื่นก็โดยอ้อมคือเราไปเสร็จคุณูปการท่านไม่ได้เพราะมีเยอะที่เราเห็นว่ามันสืบเนื่องมาจากคำสอนในศาสนาอิสลามในศาสนาฮินดูในศาสนาพราหมณ์ศาสนาซิกศาสนาคริสต์นิกายต่างๆเพราะถ้าเราคิดอย่างนี้ได้นะว่าท่านเหล่านี้คือบรรพบุรุษมนุษย์เราก็คือมนุษย์ท่านก็คือบรรพชนในอดีตบรรพบุรุษในอดีตเราก็อยู่ร่วมกันได้แต่ว่าอัตตามันเขื่องมากไปนะฮะบางทีก็เกิดแบ่งแยกรุนแรงไปก็เกิดมาจากความคิดเป็นกิเลสประเภทนี้มันก่อนมันก็มาอย่างนี้ก่อนก็รับสั่งว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือนิวรณ์ห้าภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือนิวรณ์ห้าอย่างไรเล่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เมื่อกามฉันทะมีอยู่ณภายในจิตย่อมรู้ชัดว่ากามฉันทะมีอยู่ณภายในจิตของเราถ้าฟังลองสังเกตตรงนี้มันก็เหมือนกับนิวรณ์ฉันทะกามฉันทะเป็นกิเลสในจิตานุปัสสนาเขาเรียกว่าราคะ
ก็พอเราเห็นเราต้องลดเหมือนกันแต่ว่าอย่าลืมว่าการเกิดเนี่ยการเรียงตามโครงสร้างโลกกฎหลงแต่การเกิดมันไม่แน่หรอกอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนี่ก็ไม่รู้แต่สรุปว่าถ้าเกิดระดับกลุ่มรุมจิตเนี่ยเขาเรียกว่านิวรณ์เป็นคำสมมตินะครับนิวรณ์แปลว่าสิ่งที่สกัดกั้นไม่ให้ความดีเข้าไปสู่จิตแล้วก็ไม่ให้จิตมีพลังที่จะแสดงความดีออกมาได้ก็ตกลงมากั้นทั้งขาเข้าและขาออกมนุษย์ต้องปิดประตูนะฮะคนในไม่ได้ออกคนนอกไม่ได้เข้าคนในก็ออกไม่ได้คนนอกก็เข้าไม่ได้นิวรณ์มันจะมีลักษณะอย่างนั้นคือปิดไม่ให้ความดีเข้าสู่จิตแล้วก็ปิดไม่ให้จัดจิตมีพลังในการสะท้อนความดีออกไปเพราะฉะนั้นกั้นขาเข้าขาออกลักษณะของกามฉันท์คือจิตที่เหนียวนึกตรึกนึกถึงสิ่งที่จิตเก็บสะสมไว้ในจิตว่าไอ้เนี่ยน่ารักน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจอาจจะเป็นคนอาจจะเป็นสัตว์อาจจะเป็นสิ่งแล้วก็อาจจะตายไปแล้วในอดีตก็ได้หรืออาจจะสิ่งที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันขณะนั้นๆก็ได้หรืออาจจะขวายคว้าปรารถนาอนาคตก็ได้เพราะเราเห็นว่ากิเลสประเภทนี้มันจะดิ่งไปด้านใดด้านหนึ่งแล้วปล่อยก็ไปเลยแล้วจะสายคือธรรมชาติก็สายลองสังเกตว่าเราชอบอาหารก็ดีชอบขนมก็ดีชอบซื้อสินค้าก็ดีนี่ตาจะสายก็แสดงว่าจิตมันสายอันนั้นก็สวยอันนั้นก็สวยอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ชอบแล้วถ้าตราบใดที่ยังไม่สามารถวินิจฉัยได้มันก็สายอยู่นั่นแหละเพราะท่านก็ให้ดูประเด็นแรกและดูว่ามันมีนิวรณ์ข้อนี้อยู่หรือไม่ทีนี้สมมติว่ามีก็รู้ชัดว่ากามฉันท์มีอยู่ณภายในจิตของเราหรือเมื่อกามฉันท์ไม่มีอยู่เห็นไหมมันก็เหมือนกันเนี่ยมีราคาหรือไม่มีราคาก็เหมือนกันเพราะยังไงมันกิเลสมันก็มีเท่านั้นแหละมันคือโลภโกรธหลงนั่นแหละพูดกันไปพูดกันมาก็เจออยู่ตลอดแล้วเขาก็ปรากฏตัวออกมาในรูปแบบต่างๆหยาบบ้างกลางบ้างละเอียดบ้างแล้วผสมกับคนอื่นเขาบ้างก็เลยกลายเป็นกิเลส 1,500 ตัณหา 108ไปไม่มีก็ให้รู้ทีนี้ไม่มีเนี่ยมันต้องมีข้ออื่นอ่ะข้ออื่นข้อใดข้อหนึ่งแต่ว่าในที่นี้พูดเฉพาะประเด็นแล้วก็รู้ชัดอันหนึ่งเมื่อกามฉันทะที่ยังไม่เกิดจะเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ชัดโดยประการนั้นด้วยอันนี้ต้องอาศัยการรู้ที่เป็นสัญญาในอดีตคือกามฉันท์นี่มันแล้วแต่ว่าเราจะมองลึกขนาดไหนถ้ามองลึกลงไปข้างในจิตก้นบึ้งของจิตเนี่ยมันมีกามธาตุอยู่มีเชื้อของความใคร่อยู่ติดจิตเรามาตั้งแต่ไหลก็สู่กระแสสังสารวัฏนะฮะมันเป็นกามธาตุอยู่ภายในจิตมนุษย์ทุกคนเนี่ยทีนี้เมื่อมีกามธาตุพอมีตัวกระตุ้นจากข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีการกำหนดด้วยอำนาจของกามธาตุเขาเรียกกามสัญญากำหนดหมายด้วยอำนาจของความใคร่ถ้าเราชอบรูปนี้สวยเสียงนี้เป็นรสกลิ่นนี้หอมรสนี้อร่อยสัมผัสนี้น่าจะต้องเรื่องนี้น่าคิดน่าเพลิดเพลินน่าบันเทิงใจแล้วพอกามสัญญาเนี่ยมากำหนดหมายมันก็เกิดเป็นกามฉันทะคือพอใจในสิ่งที่ใจมันใคร่พอเกิดพอใจมันก็อดคิดไม่ได้คิดถึงบ่อยๆคิดถึงบ่อยๆก็กลายเป็นกามสังกัปปะคือเดียวนึกตรึกนึกด้วยอำนาจความใคร่
ทีนี้พอเนี่ยนึกตึกนึกพอซ้ำๆซากๆขึ้นมาเนี่ยพลังของความคิดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันใจมันร้อนเกิดกระสันอยากในอารมณ์เหล่านั้นเขาเรียกว่ากามปริยาละฮะพอถึงกามปริยามันเกิดความเร่าร้อนกลายเป็นสุขหรือทุกข์ก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุกข์นะฮะเพราะว่าต้องการตอบสนองเมื่อเกิดตัณหาคืออยากได้เพื่อมาตอบสนองเป็นกามตัณหาทีนี้พอเป็นกามตัณหาก็ขยับตัวแล้วทีเนี้ยมันจะเป็นกามปริเยสนาคือจะสายจิตมันจะสายก่อนแล้วก็พอกามตัณหาจิตก็ดิ้นรนทะเยอทะยานอยากได้นั้นอยากได้นี้อยากได้โน้นก็ถึงจุดหนึ่งก็เป็นปริเยสนาคือแสวงหาทีนี้การแสวงหามันขึ้นอยู่กับตัวพลังตั้งแต่กามธาตุเป็นต้นมาเนี่ยมันเข้มข้นขนาดไหนถ้าเข้มข้นมากเนี่ยมันจะปิดบังเหตุผลสติปัญญาเพราะงั้นตอนที่เป็นกามตัณหามันจะแรงจิตมันจะดิ้นแรงมุ่งตอบสนองความต้องการของตัวเองใครยอมข้าอยู่ใครขวางข้ารอดไม่ใช่ใครขวางข้าตายใครยอมข้าอยู่ใครขวางข้าตายก็กลายเป็นความรุนแรงอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะคือถ้าเรามองในแง่ธรรมะเราจะสงสารคนเหล่านี้นะน่าสงสารเขาที่เขาตกเป็นทาสกิเลสเป็นทาสกิเลสภายในใจตัวเองกิเลสบงการเสร็จเพราะงั้นบางทีท่านเรียกตัณหาว่าวิสัตติกาคือมันซ่านไปในอารมณ์ทั้งหลายบางทีก็เรียกว่าชัปปาแปลว่ากระซิบใจลักษณะการทำงานของเขาในบางทีผลักไสเสือกไสขับไสเลยพอถ้าขนาดนั้นแล้วมันสูญเสียการทรงตัวแล้วนะถ้าถูกผลักไสเสือกไสแล้วก็สูญเสียการทรงตัวแล้วก็ไม่ค่อยเป็นตัวเองแล้วแต่ตัณหาจะบงการเพราะฉะนั้นการแสวงหาจะแข็งกร้าวรุนแรงไม่คำนึงถึงวิธีการหลักการวิธีการกฎเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆไม่รู้หมดเลยไม่ยอมรับหมดได้คือเป้าหมายไม่สำนึกถึงวิธีการในการได้คนตายไปเท่าไหร่ขอได้นะคือภาพของรัชกาลนี้นะชัดมากทุ่มเทลงไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นคนอื่นตายแทนหมดเพื่อให้แกได้เมียแหมน่าเจ็บใจอะนะให้ยักษ์แก่ๆคนหนึ่งได้เมียสาวแต่นั่นเองคนตายไปเยอะเลยเห็นไหมฮะตัณหามันแรงการแสวงหาก้าวร้าวรุนแรงมากเริ่มต้นก็หลอกแล้วคนตายแทนคนมาที่ตายก่อนเส้นสังเวยก่อนแล้วก็ต่อมาก็สดายุต่อมาก็ตายกันเรื่อยบนเส้นทางของความอยากของทศกัณฐ์ตัณหาที่เกิดขึ้นในใจทศกัณฐ์เนี่ยคนตายเยอะนี่คือเรานึกถึงโลกอ่านประวัติศาสตร์ของอัฟกานิสถานก็กำลังหาอีกเล่มหนึ่งสองเล่มนะฮะเป็นงานวิจัยกับงานเขียนเรียบเรียงเพราะว่าอัฟกานิสถานคือเป็นดินแดนพุทธนะฮะเป็นราชวงศ์กุสานของพระเจ้ากนิษฐกะมหาราชซึ่งเป็นอโศกราชันที่สองเนี่ยก็อยู่ที่เนี่ยพระพุทธรูปยุคคันธาระก็อยู่ที่นี่พุทธรูปยุคอมราวดีก็อยู่ที่นี่ก็เกิดที่นี่เพราะงั้นเป็นเมืองพุทธแต่ว่าโอ้โหเราดูแล้วแต่ละยุคนี่มันรุนแรงจังตายกันจังเหลือนี้ยังตายกันอยู่เนี่ยนะเป็นดินแดนที่แปลกบทเจริญเป็นผู้นำทางความคิดเอาขนาดว่าแกะพระพุทธรูปสลักพระพุทธรูปคือบามิยันเนี่ย175 เซนติเมตรนะไม่ใช่เซนติเมตรเลยเมตรเร็วฟุตเนี่ยไม่ใช่เลยนะอันนี้คือเราจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าเขามาผ่านชีวิตมาด้วยความรุนแรงเหลือเกินแสดงว่า
ก็แบบเขมรนะแบบเขมรลอนนอนเห็นไหมคือมากๆอยากใหญ่จนไม่สนใจแล้วใครตายสักกี่คนอ่ะคนตายเยอะไปหมดเลยเห็นไหมการแสวงหาแล้วพอได้มาเนี่ยมันจะขี้เหนียวนะพวกเนี้ยจะไม่ยอมแจกแบ่งให้แก่ใครใครไปแต่ต้องไม่ได้เกิดโทสะเพราะถ้าเขาแรงมาจากตอนนี้เราจะเห็นว่าแรงมาสายราคะแรงมาสายกามแล้วใครไปแตะต้องผลสำลิดของเขาเนี่ยเขาจะเกิดโทสะคือของที่เขาได้มาด้วยวิธีการรุนแรงเนี่ยใครแย่งไม่ได้เกิดโทสะอย่างที่เคยเล่าเรื่องพระโพธิสัตว์ไปเห็นอีกาแย่งอาหารกันกับแย่งชิ้นเนื้อกัน3 ตัวแล้วก็หมาแย่งชิ้นเนื้อชิ้นนั้นแหละกัน3 ตัวคือขอให้ได้แล้วลักษณะกามฉันท์เนี่ยเกิดขึ้นมาจากเขาเรียกว่าสุภสัญญาหรือสุภนิมิตจิตมันไปกำหนดจิตกำหนดว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจรูปนี้สวยนะเสียงนี้ไพเราะนะกลิ่นนี้หอมนะรสนี้อร่อยนะสัมผัสน่าจับต้องนะเรื่องชอบพอชอบแรงเนี่ยอย่าลืมนะฮะฉันเท่านั้นครอบครองคนอื่นครอบครองไม่ได้ถ้าฉันครอบครองไม่ได้คนอื่นก็ครอบครองไม่ได้ก็แนวของเนี้ยแนวของนางติสยาลักษิตาที่ให้เจ้าชายกุณาลักษณ์ควักพระเนตรเนี่ยนั่นเป็นการสะท้อนอาการกิเลสเพราะการไปกำหนดอย่างนั้นเนี่ยมันผิดมันวิปลาสอย่างที่บอกมันคลาดเคลื่อนจากความจริงถึงแม้จะสวยงามในแง่หนึ่งก็เถอะแต่ว่าอย่าถึงก็ลงทุนทำบาปเลยลงทุนเข็นฆ่าเราจึงมีข่าวถึงไอ้หนุ่มไปชอบอีสาวไม่เล่นด้วยฆ่าเขาอย่างหลายปีมาแล้วมีข่าวทางฝั่งทนมีโรงงานเรานึกโอ้โหมนุษย์เนี่ยไอ้หนุ่มสาวเขาเป็นแฟนกันเขาไปเที่ยวกันแล้วก็ไปนั่งคุยกันไอ้หนุ่มคนหนึ่งมาฆ่าตายทั้งคู่เลยที่มันขำนี่คือตอนตำรวจมันจับได้นะฮะเพราะว่ามันเรื่องเล่นกลางวันแสกๆกันเลยก็เขาถามไอ้น้องทำได้ยังไงอ่ะบอกผมชอบผู้หญิงคนนี้ถามว่าผู้หญิงรู้จักน้องรู้จักหรือเปล่าผู้หญิงชื่อไงไม่รู้จักว่าชื่ออย่างไงเลยไม่รู้ว่าเขานี่ชอบเราหรือเปล่าแล้วผู้ชายเนี่ยเขาเป็นใครเราก็ไม่รู้แต่ว่าถือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับของเราเห็นไหมฮะตัณหามันหน้ามืดเลยแล้วถามว่าน้องทำอย่างนี้ไม่กลัวบาปหรือฆ่าคนเดียวทั้ง2 คนอ่ะแกบาปอะไรแกบอกบาปอะไรแกแค่ฆ่าไก่วันนึง 2,000 ตัวแกอยู่โรงฆ่าไก่ไว้ถึง 2,000 ตัวแต่พอดีมันไม่ใช่ชาวพุทธอ่ะคือความคิดเหล่านี้เราทำไมมันคิดแรงจังลองสืบดูซิคนศาสนาอะไรทำไมไม่มีศาสนาอยู่ในหัวใจเลยนั่นคืออะไรคือกำหนดว่าน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจแล้วก็ฝันเลยทีนี้ฝันตะเลิดไปจนเป็นของตัวเองแล้วทั้งที่ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรบ้านช่องอยู่ที่ไหนลูกเต้าหล่อใครมีสถานะเป็นยังไงเนี่ยไม่รู้แล้วมันไปแล้วไปหายไปจิตมันปรุงล่วงหน้ามันนานมาแล้วที่เคยเล่าประวัติของภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งเป็นหลานชายของพระสังฆรักขิตท่านมีชื่อว่าภิกษุผู้เป็นหลานชายของพระสังฆรักขิตคือแสดงว่าไม่ใช่ชื่อจริงนะฮะภาคิเนยะสังฆรักขิตพระเถระท่านเรียกท่านคิดตะเลิดนะคิดตะเลิดจนเคลิ้มไปกูคิดเป็นนิยายนะคิดว่าคือท่านได้ผ้ามาผืนหนึ่งแต่ต้องการจะให้ลุงนี่แหละใช้สอยเพื่อตัวเองจะได้บุญลุงท่านเป็นพระอรหันต์ท่านก็บอกคุณเก็บไว้ใช้เถอะฉันมีแล้วก็พยายามอ้อนวอนเพื่อให้ได้บุญลุงก็ไม่รับ
ตัวเองก็นั่งพัดหลังลุงอยู่เนี่ยนะคิดว่าลุงนี่คงจะแต่ก็เราไปแล้วคงจะไม่พอใจเราไม่สงเคราะห์เรานะอยู่ที่บ้านท่านก็เป็นลุงของเราท่านมานี้ท่านก็เป็นอุปชฌาย์ของเราตอนนี้ท่านไม่สงเคราะห์เราแล้วเราก็จะอยู่เลยสึกดีกว่าไปเลยทีนี้คิดสึกนี่จะอยู่ยังไงคิดขายผ้าผืนนี้ก่อนแม่ตายแล้วนะคิดจะขายผ้าแล้วก็ไปซื้อแพะมาเลี้ยงแพะออกลูกเป็นฝูงเลยพักเดียวท่านคิดในแพะเป็นฝูงเลยขยายไปเลี้ยงโคเป็นฝูงเลยรวยทั้งมีฝูงแพะมีแพะเป็นฝูงมีโคเป็นฝูงรวยเลยสร้างบ้านขอนางพรามณีคนหนึ่งมาแต่งงานอยู่กันพักหนึ่งก็ได้ลูกพอลูกโตพอสมควรก็คิดจะเอาตั้งชื่อลูกเป็นสังฆราคิตเอาชื่อลุงมาตั้งชื่อลูกแล้วก็เดินทางนะบอกว่าขึ้นเกวียนตอนนั้นมีรวยแล้วมีเกวียนแล้วตัวเองก็ขับเกวียนเมียก็นั่งอยู่ในทูบเกวียนอุ้มลูกอยู่ก็นึกอยากจะอุ้มลูกบอกให้เมียส่งลูกให้เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาเมียก็ไม่ยอมส่งพูดไปพูดมาเมียโกรธก็โยนลูกลงข้างล่างเลยถูกเกวียนทับตายก็โกรธทุบเลยทุบโดยประตักแกคิดว่าแกกำลังถือประตักกำลังขับเกวียนอยู่จริงๆกับกำลังพัดลุงอยู่ตีหัวลุงเลยเห็นไหมลักษณะกรรมฉันท์เนี่ยมันเพ้อเจ้อไม่ใช่เล่นนะลุงว่าทำไมตีหัวเราทำไมท่านก็รู้ด้วยจิตนะรู้ว่าราจิตท่านก็บอกว่าสังฆราคิตเธอจะตีหัวมาตุคามแต่ว่าตีไม่ได้ก็มาตีหัวของหลวงตาแก่ๆตกใจลุงรู้ความคิดวิ่งหนีพระพุทธเจ้าก็ภิกษุก็จับบังคับพระพุทธเจ้าเห็นไหมเกิดกำหนดที่จริงท่านเริ่มที่โกรธนะก็ไม่ใช่เริ่มที่โกรธคือกำหนดที่ศรัทธาเริ่มศรัทธาแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้อยใจแล้วก็ต่อไปก็เปลี่ยนเป็นความโลภอยากศึกแล้วอยากมีฐานะร่ำรวยอะไรก็ทั้งไปหายไปเลยเพราะการกำหนดเป็นเรื่องสำคัญว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นแต่เราก็ปรุงแต่งจนมันเป็นอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นเนี่ยก็ทำนองคล้ายๆกับดูหนังดูละครเนี่ยเราอินกับมันแล้วไปเลยทั้งที่ทั้งหมดเนี่ยคือแสดงทั้งหมดที่จริงเป็นการแสดงทั้งหมดสมมติกันทั้งหมดอย่างว่าคนดูลิเกยายแก่แม่ยกลิเกทั้งหลายเนี่ยบางทีพระเอกถูกรังแกถูกตัวโกงรังแกปาด้วยตะบันหมากเลยขึ้นไปข้างบนเลยนั่นก็คือเราไปกำหนดเอาเรื่องจริงมาดูการแสดงนะฮะแต่ไปกำหนดเราเป็นเรื่องจริงแล้วก็บุญวายที่ปวดที่ผ่าอย่างอะไรเขาเรียกอะไรทุกวันเรียกแฟนคลับเลยแหละนะของพระเอกหนุ่มบางคนนี่โอ้ไม่ได้ไม่ยกหวงไปแตะต้องไม่ได้เลยนั่นคือกิเลสประเภทนี้มันจะผูกมัดมันก็กลายเป็นของกูนะฮะแบบนกชื่อมหากะเนี่ยไปเกาะต้นไม้ก็ร้องว่าของฉันสำนวนหลวงพ่อพุทธทาสก็บอกว่าของกูทีนี้รู้ว่ามันเกิดมาจากสุภสัญญาหรือสุภนิมิตนะฮะกำหนดว่าสวยงามทีนี้ประเด็นต่อไปเมื่อเรารู้ว่ามันเกิดมาจากอะไรอันหนึ่งกามฉันท์ที่ยังไม่เกิดจะเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วยประเด็นต่อไปคือกามฉันท์ที่เกิดขึ้นแล้วจะละเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วยอันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งเราจะเห็นว่าตัวสุภนิมิตนั่นเป็นความคิดที่วิปลาสมันต้องแก้ที่ปัญญาเพราะโยนิโสการใช้ปัญญาพิจารณากำหนดใหม่กำหนดให้เห็นว่าอสุภนิมิตหรือสุภสัญญากำหนดให้เห็นว่าไม่สวยงามทีนี้การกำหนดบอกไม่สวยงามเนี่ยมันเป็นการบรรเทา
การจะละกามฉันท์ได้เนี่ยโอ้เรื่องใหญ่เลยระดับสมาธินี่แก้เขาไม่ได้นะระดับฌานนี่แก้ไม่ได้ไปถึงอรูปฌานสมาบัติ8แล้วยังเอาเขาไม่อยู่นะกามฉันท์เนี่ยพระโสดาก็แล้วพระสกิทาคาก็แล้วเอาไม่อยู่เพราะทละขาดเดี๋ยวต้องไปที่โน่นพระอนาคามีแล้วต้องละด้วยอนาคามีมรรคเลยอาคามีมรรคอนาคามีมรรคเนี่ยเป็นพลังของกุศลที่เกิดขึ้นจากศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์นะฮะหมายความอริยมรรค6ข้อเนี่ยสมบูรณ์คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่สมบูรณ์สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนี่ยังไม่สมบูรณ์แต่เรียกว่าพอประมาณเห็นไหมว่าเพราะฉะนั้นถ้าจะสอนในแนวของอย่าไปปรุงคิดมากอย่าปรุงแต่งมากปรุงแต่งแล้วก็ยุ่งอันนี้ก็คือระดับชีวิตประจำวันอย่าปรุงแต่งมากไม่ว่าเขาว่าสวยน่าซื้อน่าอะไรอย่างนี้อย่างเล่นโทรศัพท์เนี่ยโฆษณากันจังเลยเล่นโทรศัพท์คนบางคนพกโทรศัพท์3 เครื่องมันพกทำไมตั้ง3 เครื่องอันนี้คือเล่นแล้วนะฮะแล้วเราสูญเสียเงินตราต่างประเทศเป็นเท่าไรพวกนี้เนี่ยมันทิ้งมลพิษไว้ในบ้านเมืองเราเท่าไรเราจะลืมมาโทรศัพท์ที่ออกจากตลาดเข้าไปสู่การใช้สอยของสังคมเนี่ยส่วนที่เลิกใช้ไปแล้วเนี่ยมี20 กว่าล้านส่วนที่กำลังใช้สอยอยู่เนี่ยมี26 ล้านนึกถึงเงินเนี่ยมันหายไปเท่าไหร่นึกถึงมลพิษที่เกิดขึ้นจากพวกสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่เห็นไหมเรากำหนดนี่ดีนะอันนี้ดีนะอันนี้ดีนะเลยไปกันใหญ่เลยมันก็กระทบต่อเศรษฐกิจกระทบต่อสังคมแล้วกระทบต่อสุขภาพพลานามัยต่างๆด้วยนะคือคนที่ไปพกโทรศัพท์ยังนึกว่ามันหาเรื่องให้ตัวเองเดือดร้อนนะเป็นว่าแต่คนที่มีธุรกิจจำเป็นอย่างชาจริงๆเนี่ยถ้าคนทั่วไปเนี่ยก็หาเรื่องให้ตัวเองเดือดร้อนข้าวห้องน้ำเสียงโทรศัพท์ทำยังไงบางทีก็เอาข้าวไปอาบน้ำมาทำไงทีกำลังอาบน้ำอยู่ทำไงคือไม่มีอิสระเป็นภาวะที่เราเอาเราเข้าไปให้เขาสนทภายโดยเงื่อนไขของใครก็ไม่รู้แกนึกจะโทรแกก็โทรก็ตามปกติการโทรศัพท์เนี่ยควรจะดูนาฬิกาด้วยนะดูนาฬิกาซะก่อนแล้วก็ประมาณการว่าคนคนนี้เวลาเนี้ยเขาควรจะอยู่ตรงไหนบางทีโทรไปเพื่อนบอกกำลังขับรถนี่พูดเรื่อยไม่หยุดก็มีเด็กวัดที่เคยขับรถไปไหนมาไหนลูกศิษย์ที่กุฏินี่แหละมีเพื่อนโทรเยอะเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรกับเขาเราบอกไม่เวลาเธอรับโทรศัพท์เนี่ยฉันสยองนะเพราะกลัวจะเกิดอุบัติเหตุแต่เนี่ยคือเราจะเห็นว่ามันเกิดจากความอยากของมนุษย์บางทีอยากพูดขึ้นมาแล้วก็ฟังแล้วมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นอะไรเลยเพราะพอพูดคนอยู่ในรถเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่เราก็อุตส่าห์พูดรอเขากลับมาถึงที่อยู่ก่อนก็ได้ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรมันทำอะไรไม่ได้แล้วโดยมันญาติเนี่ยมันต้องดูนาฬิกาก่อนประมาณการว่าตอนเนี้ยเขาควรจะอยู่ที่ไหนอย่างพระเราเนี่ยคือเที่ยงคืนนี่โทรกันได้นะพระแต่พระพวกนักวิชาการทั้งหลายนี่โทรกันได้เพราะว่าตามปกติแล้วก็นอนเลยเที่ยงคืนกันทั้งนั้นแต่ถ้าคนทั่วไปเราโทรไม่ได้ 3-4 ทุ่มก็โทรไม่ได้แต่บางคนที่รู้คุ้นเคยการพอโทรได้แต่ว่าก็ไม่ควรจะโทรอันนี้มันก็เลยมาจากเนี้ยเลยมาจากว่าเราไปกำหนดว่ามันน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจพ
ราะฉะนั้นถ้าก็ให้กำหนดเป็นอสุภะสัญญาหรืออสุภกรรมฐานที่ว่าไว้หรือปฏิกูลดังที่ว่าไว้ในตอนต้นนั่นเองต้องฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูรย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมกำลังนำเสนอสติปัฏฐานสูตรในมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสซึ่งมาอยู่ในโครงสร้างเดียวกับมหาสติปัฏฐานสูตรแต่ว่ามีนัยยะที่พิสดารน้อยกว่าก็กำลังบรรยายมาถึงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคือการตั้งสติตามระลึกถึงธรรมธรรมที่ทรงยกมาแสดงทั้งหมดมันก็มีครบสมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งกุศลอกุศลและก็อัพยากฤตแต่มีหลักการวิธีการในการปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไปวันก่อนได้พูดถึงนิวรณปัปพะคือหมวดที่ว่าด้วยนิวรณ์วันนี้เราเคยเจอมาในพระสูตรก่อนแล้วก็อธิบายขยายความไปโดยพิสดารโดยนำเหตุเกิดและวิธีดับนิวรณ์ซึ่งพระตถาจารย์ได้แสดงไว้มาเสนอด้วยแต่ว่าในที่นี้จะพูดเฉพาะในพระบาลีโดยทรงแสดงเป็นช่วงๆเป็นใจความว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ตัวนี้ที่จริงเราจะแปลว่าผู้เห็นภัยในสังสารวัฏในโลกนี้ก็ได้ก็ครอบคลุมหมายความว่าเป็นเรื่องที่คนทุกคนซึ่งมีจิตสำนึกมองเห็นโทษของกิเลสมองเห็นคุณค่าของกุศลธรรมก็สามารถน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติได้ซึ่งเราจะเห็นว่าในแง่ของความจริงอย่างที่เจ้าคุณเทพวิริยาจารย์วัดธรรมมงคลได้นำเขาเรียกว่าครูสอนสมาธิหลักสูตรครูสอนสมาธินำไปเผยแพร่ในประเทศแคนาดาก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นในเวลารวดเร็วแล้วก็เป็นอันมากสามารถซื้อวัดของศาสนาคริสต์มาเป็นวัดพุทธได้รู้สึกว่า 6-7 วัดแล้วก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเรื่องของศาสนาอะไรหรือแม้แต่ที่ท่านอะไรโคเอนกาอะไรที่อินเดียแต่ก็เรียนวิปัสสนาไปจากประเทศพม่าแล้วก็เวลานี้กำลังเผยแพร่อยู่ในส่วนต่างๆของโลกได้ขยายสาขาออกไปหลายประเทศแล้วคนที่เข้าไปปฏิบัติก็ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาอะไรก็เป็นวิธีเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพราะพระพุทธศาสนาเราก็เรียกว่าเป็นศาสนาของมนุษยชาติเป็นศาสนาของโลกเพราะว่าทั้งหมดมันเป็นกฎธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในร่างกายและก็จิตใจของคนในศาสนาต่างๆเพียงแต่ว่าเขาเรียกธรรมะเหล่านั้นว่าชื่อยังไงเท่านั้นเองแต่สภาวธรรมก็คือสภาวธรรมที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วลักษณะเขาเป็นยังไงกิจเขาเป็นยังไงสิ่งที่ปรากฏกับจิตเป็นยังไงมีอะไรกระตุ้นให้เกิดขึ้นมันก็เหมือนกันทั่วโลกอย่างในกรณีนี้ก็ทรงแสดงนิวรณ์ทั้ง5ประการนิวรณ์แปลว่าสิ่งที่กั้นจิตคนไว้ไม่ให้บรรลุความดีก็กั้นไม่ให้ความดีเข้าไปสู่จิตได้อย่างต่อเนื่อง
และกั้นไม่ให้คนสามารถแสดงความดีออกมาได้อย่างต่อเนื่องในช่วงใดขณะใดจิตถูกรุ่มรุมด้วยนิวรณ์ในขณะนั้นจิตก็จะเสียศูนย์คือไม่สามารถสะท้อนธรรมะออกมาได้หรือไม่สามารถรับธรรมะได้เช่นสมมติว่าคนคนหนึ่งเขาพูดธรรมะได้ดีมากแต่พอดีเราไม่ชอบเราอาฆาตพยาบาทคนเหล่านี้อยู่คนนี้อยู่ภายในใจปัญใจมันไม่พร้อมที่จะรับใจจะไปเสดมาตั้งแต่ต้นแม้จะเป็นเรื่องของธรรมะแต่เมื่อใจปฏิเสธมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่จิตได้เพราะนิวรณ์เหล่านี้ในที่ทั่วไปนี่ท่านจะเรียกว่าปริยุทธานิกิเลสคือกิเลสที่เกิดขึ้นคลุมหลุมใจเป็นกิเลสระดับกลางก็หมายความจริงก็คืออาการของโลภโกรธหลงเพียงแต่ว่ามันไม่แรงจนถึงกับออกมาเป็นการละเมิดสิทธิในชีวิตในทรัพย์สินในคู่ครองในการรับฟังข้อมูลข่าวสารของบุคคลอื่นหรือว่าตกเป็นทาสของสิ่งเสพติดให้โทษเพราะสิ่งเหล่านั้นที่จริงก็หยุดไว้ด้วยศีลแล้วพอระดับสมาธิเป็นเรื่องความคิดของจิตที่ปรุงคิดปรุงไปด้วยแรงกำกับควบคุมของกิเลสเหล่านั้นทีนี้กิเลสมันไม่อยู่ภายในจิตอย่างต่อเนื่องมันก็เกิดดับไปตามธรรมดาของมันเหตุปัจจัยกิเลสเกิดมันก็เกิดเหตุปัจจัยดับมันก็ดับธรรมะมันก็มีลักษณะอย่างนั้นเพราะว่าใจคนนั้นเป็นสภาวะที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนคือไม่นิ่งไม่ได้เหมือนกับพระอรหันต์ที่ท่านคงที่หมายความภายในใจของท่านไม่มีกิเลสอะไรเข้าไปแทรกซึมได้จากข้างนอกก็ดีข้างในไม่มีเชื้อราข้างนอกมันก็สักแต่ว่าอารมณ์ก็สักแต่ว่ารูปสักแต่ว่าเสียงสักแต่ว่ากลิ่นสักแต่ว่ารสสักแต่ว่าสัมผัสสักแต่ว่าธรรมารมณ์หรือว่ารูปก็สักแต่ว่ารูปสักแต่ว่าเสียงเป็นต้นแต่ถ้าเป็นสามัญชนมันก็แกว่งไปเรื่อยๆเพราะในที่นี้เป็นเรื่องเฉพาะตัวคนคือจิตใครก็จิตคนนั้นมีการวิเคราะห์ตรวจสอบจิตเท่าที่มันปรากฏในแต่ละขณะในข้อแรกรับสั่งว่าเมื่อกามฉันทะมีอยู่ณภายในจิตย่อมรู้ชัดว่ากามฉันทะมีอยู่ณภายในจิตของเราคือเราจะเห็นว่าพวกเจโตปริยานเนี่ยรู้จิตคนอื่นจิตก็มีราคะมีโทสะไม่มีโทสะในจิตจะรู้แต่เราจะเห็นว่าในจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยที่เราผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้จิตคนอื่นแต่รู้จิตของเราเองโดยการใช้สติสัมปชัญญะในความเพียรเป็นหลักแต่เจโตปริยานที่รู้จิตคนอื่นที่จริงรู้จิตเหมือนกันคือจิตเขามีกิเลสหรือไม่มีกิเลสในแต่ละขณะมันเป็นความรู้ระดับญาณหมายความเอาผลมารู้แต่ตอนนี้เอาเหตุมารู้เราจะเห็นว่าสติก็ดีสัมปชัญญะก็ดีความเพียรก็ดีก็คืออริยมรรคแต่ตัวญาณเนี่ยมันเป็นนิโรธหมายความว่าพอถึงเจโตปริยานมันเป็นจิตที่เป็นอย่างที่เขาเป็นคือญาณที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่เสื่อมบางจะสามารถรู้จิตของคนได้แล้วก็วางธรรมะให้สอดรับกับจิตของคนได้ธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าพระหันท่านแสดงจึงมีผลอย่างอัศจรรย์เพราะสามารถอนุโลมตามคล้อยตามจิตไปได้เรื่อยๆดูจิตคนแล้วก็แสดงธรรมไปตามความคิดของเขาในแต่ละขณะคนฟังก็เกิดทึ่งเกิดสนใจเกิดศรัทธาเกิดเริ่มใสอาการของอิทธิบาทเนี่ยมันจะหมุนต่อเนื่องไปทีนี้เราต้องมีสัจจะในตัวเองคือจิตเรามีกิเลสข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าต้องมีกิเลส
แต่อย่างที่บอกว่าการเกิดของกิเลสหรือการเกิดของธรรมะมันไม่ได้เกิดตามลำดับในตัวหนังสือมันเกิดตามลำดับของเหตุปัจจัยก็ไม่รู้อะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะฮะแต่สรุปแล้วว่าอยู่ในแวดวงของพวกนี้แหละพวก5 ข้อนี้แหละในการเรียงนั้นท่านเรียงตามลำดับของโลภโกรธหลงแต่ว่าการเกิดเวลาเขาเกิดเนี่ยคือจิตมันเสพขุนเรื่องอะไรเนี่ยจะเกิดเรื่องนั้นมากเช่นว่าจิตมันมากโดยราคะก็แสดงว่ากามฉันท์จะเกิดมากจิตมากด้วยความหงุดหงิดความรำคาญความโกรธความประทุษร้ายมันก็จะโน้มเอียงไปทางโทสะนี่มากมองอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดไปชอบไปหมดก็เกลียดไปหมดแล้วเราจะเห็นอาการเข้มข้นของกิเลสตามมาอย่างยกตัวอย่างในกรณีที่ทางรัฐบาลออกชี้แจงในกรณีของการทำบุญประเทศก็พูดถึงการใช้โบสถ์พระแก้วที่จริงแล้วถ้าเราติดตามเหตุการณ์เนี่ยเราจะเห็นว่าวัดพระแก้วเนี่ยมันเป็นวัดนะฮะมีฐานะเป็นวัดในพระบรมราชวังกิจกรรมบางอย่างเป็นกิจกรรมที่ทรงพระอนุญาตไว้เป็นการถาวรจนเกิดให้ประชาชนเข้าชมเนี่ยมันเป็นการถาวรทุกวันแต่คนที่ทำหน้าที่เปิดทำหน้าที่ดูแลทั้งหมดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังที่มีภารกิจตรงนั้นการเปิดการปิดก็เป็นหน้าที่ของเขาหรือว่าวันธรรมสวนะเราจะเห็นว่าประชาชนก็ไปใช้ในกิจกรรมทางศาสนาเหมือนกับวัดหนึ่งเพียงแต่ว่าพระเทศก็เปลี่ยนกันไปเทศพอมีกิจกรรมที่พิเศษขึ้นมาเนี่ยเอกชนที่เป็นองค์กรเป็นสถาบันเป็นกระทรวงอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะขอพระบรมราชานุญาตไปใช้ได้แต่ว่ากระบวนการเนี่ยคือคนดำเนินการจัดการปูอะไรทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องสำนักพระราชวังที่จริงเป็นเหตุการณ์ปกติเราก็ไม่น่าเชื่อนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่ทำเพื่อเป็นสิริมงคลของชาติบ้านเมืองแล้วก็สร้างสมานฉันท์ขึ้นภายในชาติเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยเราไปประชุมกันที่สวนน้ำพรหมดทั้ง5ศาสนาก็ไม่น่าเชื่อนะตั้งแต่เดือนเมษาแต่คนก็ทำมาเป็นประเด็นสร้างความสับสนได้นั้นแสดงให้เห็นว่าพอโทสะมันเกิดแล้วนี่โมหะมันจะตามทีนี้คนพอโมหะพอโทสะเกิดเนี่ยแกจะไม่คิดอะไรทั้งที่สารตรงนี้แกรับมาสะสมมาเยอะคนที่ดูโทรทัศน์เนี่ยจะเห็นการใช้พระอุโบสถวัดพระแก้วในกรณีนี้ตามปกติแล้วจะมีการถ่ายทอดสดนานบางทีเป็นชั่วโมงหรืออาจจะชั่วโมงกว่าก็แล้วแต่เขาจะติดต่อกันแล้วก็ติดตามกันมาเรื่อยเป็นเรื่องปกติธรรมดาพอประเด็นนี้เกิดขึ้นเนี่ยมานั่งอ่านแล้วก็งงทำไมคนไม่เข้าใจเราก็เลยงงเลยแต่ถ้าเราดูสภาวะธรรมแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเพราะว่าอะไรก็ตามพอกิเลสแกเข้านี่กระบวนการแกมาเลยเราเห็นว่ามันก็เกิดโทสะพอโทสะมันก็เกิดโมหะมันก็เพิ่มโทสะก็เพิ่มโมหะก็เพิ่มในพวกตัวเองนี่ใครแตะต้องไม่ได้แต่ก็พยายามแยกพวกเป็นเราเป็นเขาแล้วก็มุ่งจะทำลายล้างฝ่ายที่คนไม่ชอบมันก็เป็นกระบวนการทางจิตแต่ความโกรธเกิดจากความโกรธความโกรธเกิดจากความรักความรักเกิดจากความโกรธความรักเกิดจากความรักเนี่ยมันเป็นกระบวนของมันพอเรามองเข้าถึงตรงนี้แล้วเราจะเกิดเมตตากรุณาเกิดสงสารแล้วแต่บางครั้งเราก็สลดนะเพราะเราไปมองเห็นอย่างหนึ่งว่าคนเราเนี่ยไม่ใช่สังคมของการเรียนรู้คนไทยไม่ก็ใส่ใจศึกษาค้นคว้าเรียนรู้เรื่องอะไรเราพิสูจน์ได้ไงเราพิสูจน์ได้ว่ายอดหนังสือที่จำหน่ายได้มากๆเนี่ยจะเป็นหนังสือที่ไม่ใช่เรื่องของสารคดีเป็นหนังสือบันเทิงเริงรมย์เป็นหนังสือที่มีความรุนแรงเป็นหนังสือที่ค่อนข้างมอมเมา
คนจะเสพเรื่องเหล่านี้มากเราสามารถดูในห้องสมุดทั่วราชอาณาจักรได้ว่าหนังสืออะไรก็ตามที่คนสนใจมากเนี่ยมันจะช้ำจนถึงก็ซ่อมแซมแต่หนังสือบางเล่มนี่จะวางปกยังเป็นบันเมื่อมอันนี้ที่จริงมันก็เป็นมาตรวัดความสนใจของสังคมได้ประการหนึ่งคือทั้งหมดเนี่ยพอเรามองโดยสภาวะธรรมแล้วเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งทำนองใกล้ๆกับเหตุการณ์ใน3 จังหวัดภาคใต้คือถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ยนะคือคนที่ถูกฆ่าเนี่ยเราก็สงสารเราก็เสียดายเพราะว่ามันมีการพลาดพลาดสูญเสียมากแต่ในขณะเดียวกันผู้ฆ่าเนี่ยเราก็สงสารเขาเพราะคนเหล่านี้เนี่ยจะมีทุกข์มากกว่าคนที่ถูกฆ่าญาติพี่น้องก็คนที่ถูกฆ่าก็ทุกข์ในชาติปัจจุบันก็ทุกข์ในภพชาติต่อไปด้วยเธอจะนับถือศาสนาอะไรเธอเชื่อยังไงนี้ไม่รู้แต่ว่ากฎของกรรมมันเป็นกฎที่มีอยู่เป็นอยู่โดยธรรมชาติไม่ใช่หมายความถ้าเธอไม่เชื่อแล้วเธอไม่ต้องรับผลบาปมันไม่ใช่อย่างนั้นบาปมันเป็นสากลบุญมันเป็นสากลคุณจะเรียกยังไงไม่รู้เป็นเรื่องของคุณแต่เมื่อคุณทำไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องชดใช้ในชาตินี้แล้วก็ชดใช้ในชาติต่อไปแล้วก็ต่อไปเพราะอะไรเพราะเราดูในพวกวิมานวัตถุในเปตวัตถุเนี่ยบาปกรรมที่เป็นเหตุให้ตกนรกหมกไหม้เนี่ยมันบางอย่างเนี่ยมันนานเหลือเกินอย่างยกตัวอย่างว่ากากับเปรตมันก็เป็นกาแต่นั่นเองแต่มันไปโฉบเอาอาหารซึ่งชาวบ้านเขาเตรียมจะนำไปถวายพระยังไม่ได้ถวายจิกไปกินไป3 คำนะตกนรกหมกไหม้มาสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยมาเป็นเปรตอยู่แถวภูเขาคิชกูฏหรือว่าอหิเปรตมันก็เกิดขึ้นมาจากทุบทำลายกุฏิของพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็เผากุฏิก็ไม่ใช่ฆ่าพระปัจเจกพุทธเจ้าแต่ว่าทำลายที่อยู่ของท่านตัวนรกเวจีกว่าจะผุดมาได้เนี่ยในตถาจารย์ท่านบอกว่าแผ่นดินสูงขึ้น1 โยชน์จะแสดงว่านานไกลมากเมื่อไหร่ก็ไม่รู้พระสัตติกุตเปรตที่มีค้อนเป็นหมื่นค้อนเนี่ยทุบตีก็เกิดขึ้นมาจากการเอาทดลองศิลปะดีดกรวดเข้าไปถูกพระเนตรของพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสุเนตตะตกนรกเวจีอยู่นานแสนนานแล้วก็ในสมัยพุทธกาลก็มาเป็นเปรตพระเจ้าทรงแสดงอดีตกรรมของคนของเปรตเหล่านี้ให้พระอรหันต์2 รูปฟังเพราะเรามองอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าถ้าเรามองถึงสภาวะธรรมแล้วเนี่ยคนเหล่านี้เป็นคนที่น่าสงสารเพราะว่าถูกบงการด้วยกิเลสที่แรงมากเป็นความมืดบอดในด้านการใช้เหตุผลใช้สติปัญญาในการคิดในการตัดสินใจมีโมหะเยอะมีโลภะเยอะมีโทสะเยอะเห็นชัดเจนมากเราดูศพของพระที่ถูกฟันที่วัดพรหมประสิทธิ์เวอะวะเลยเยอะเขาเอามาให้ดูกันนะนี่ก็แสดงเป็นความรุนแรงที่มันกระทำย่ำยีต่อศพซึ่งหมายความว่าฟันที2 ทีทั้งคงตายแล้วนะเหลือจากนั้นก็เป็นการฟันศพแสดงถึงโทสะโมหะเขาถูกบงการจากกิเลสถูกครอบงำจากกิเลสถ้าเราเทียบมันก็เหมือนกับผีสิงเนี่ยนะเขาไม่ได้ทำด้วยลำพังเขาแต่เขาทำเพราะถูกกิเลสควบคุมกำกับจนสูญเสียความเป็นมนุษย์แต่นี่การสูญเสียความเป็นมนุษย์ไม่ใช่เสียเฉพาะตรงนี้แต่มันจะเสียตลอดไปพอตายไปเนี่ยไม่มีโอกาสเป็นมนุษย์ตกนรกหมกไหม้ขนาดไหนก็ไม่รู้ปัญหาเหล่านี้มันก็เริ่มมาจากจิตนี่แหละเริ่มมาจากจิตที่มีกิเลสประเภทต่างๆพอแรงออกไปมันก็ล้นออกไปข้างนอกแต่ว่าในที่นี้ไม่ได้พูดล้นนะพูดอยู่ข้างใน
กิเลสประเภทกามฉันท์เนี่ยเป็นจิตประเภทเหนียวนึกตรึกนึกถึงสิ่งที่จิตใคร่จิตปรารถนาจิตพอใจถามว่าอะไรล่ะมันก็ไม่อื่นมาจากวัตถุกรรมอีกแหละพอเหนียวนึกตรึกนึกมันไม่อื่นมาจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันก็มีอารมณ์โลกอยู่แค่นั้นเองแค่6ประการปัญจิตท่านเหนียวนึกด้วยอำนาจความกำหนัดความต้องการได้ต้องการมีต้องการเป็นด้วยกำหนัดเพลิดเพลินอยู่กับปัจจุบันหรือไขว่คว้าปรารถนาที่จะได้จะมีจะเป็นในอนาคตเพราะเราเห็นว่าจิตมันจะวิ่งไปย้อนอดีตบ้างเพลินอยู่กับปัจจุบันบ้างแล้วก็ไขว่คว้าอนาคตบ้างก็แล้วแต่จะปรุงคิดปรุงขึ้นมาต้องชัดเจนว่านี่คือกามฉันท์จิตของบุคคลนั้นจะต้องชัดเจนว่านี่คือกามฉันท์นะเป็นนิวรณ์เป็นสิ่งที่กั้นจิตเอาไว้ไม่ให้บรรลุความดีแต่จิตเหล่านี้ถ้ามันเกิดเป็นจิตก่อนจะดับคือก่อนเป็นตัวจุติจิตเนี่ยนะครับหมายความว่าจิตจะจุติด้วยกามฉันท์อย่างนี้มันก็จิตตกละภูมิธรรมมันตกภพที่จิตจะไปบัติก็ตกก็กลายเป็นอบายรัดต่างๆไปแล้วก็ต้องมองให้เห็นชัดทีนี้ถ้าไม่มีกามฉันท์คำว่าถ้าไม่มีกามฉันท์เนี่ยมันอาจจะมีกิเลสอย่างอื่นก็ได้อาจจะมีธรรมะก็ได้แต่ว่าในที่นี้หมายความว่าถ้าจิตปราศจากกามฉันทะซึ่งท่านฟังจะเห็นว่าที่จริงมันก็เหมือนกันกับในจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานว่าจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะจิตไม่มีราคะก็รู้ว่าจิตไม่มีราคะนั้นพูดในแนวจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานพอมาถึงตรงนี้ก็พูดถึงกามฉันท์กับราคะก็คือกันก็คือกิเลสประเภทเดียวกันแต่เราเห็นว่ากามราคะอาจจะเข้มข้นแต่ว่าตรงนี้พูดเฉพาะกลุ่มรุมใจกามราคะอาจจะแรงหรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้ก็แล้วแต่สรุปว่าเป็นกิเลสประเภทเดียวกันมันต้องชัดเจนในตัวเองเพราะว่าท่าทีที่เราจะต้องมีต่ออารมณ์ซึ่งปรากฏในขณะนั้นๆมันจะต่างกันถ้าจิตประกอบด้วยกามฉันท์ต้องชัดเจนในความเป็นโทษแต่ถ้าจิตปราศจากกามฉันท์ก็ต้องประคับประคองรักษาจิตตรงนี้เอาไว้ให้ได้นานหลักการปฏิบัติมันยิ่งต่างกันเพราะว่าจิตที่ประกอบด้วยกามฉันท์มันอยู่ในกลุ่มสมุทัยแต่จิตที่ไม่มีกามฉันท์เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มของนิโรธแต่ไม่ใช่นิโรธสมบูรณ์นะฮะหมายความว่าเป็นอาการปลอดจากกิเลสแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีกิเลสข้ออื่นนะฮะในกรณีที่ไม่มีกิเลสประเภทกามฉันท์ก็หมายความมันต้องไม่มีกิเลสประเภทอื่นอยู่ด้วยก็แสดงว่าจิตก็ต้องสงบตามปกติก็หายากกันนะฮะที่จิตจะเดินไปได้ขนาดนั้นส่วนมากแล้วมันก็เป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นอกุศลข้ออื่นพระรับสั่งว่าเมื่อกามฉันท์ไม่มีอยู่ณภายในจิตย่อมรู้ชัดว่ากามฉันท์ไม่มีอยู่ณภายในจิตของเราอันเรื่องกามฉันทะที่ยังไม่เกิดจะเกิดขึ้นด้วยประการใดอันนี้มองไปสู่อดีตมันต้องใช้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็ที่จริงเราก็มีสัญญานะมีความจำอยู่ว่าไอ้กามฉันทะเนี่ยก่อนจะเกิดมันเกิดมาจากอะไรคือถ้าเรามองให้ลึกมันก็กามธาตุภายในใจอย่างที่ว่าแต่เรามองว่าเกิดขึ้นมาจากการไปกำหนดอารมณ์กำหนดว่ารูปสวยเสียงไพเราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสน่าจับต้องแล้วก็เกิดอาการที่ไขว่คว้าปรารถนาเพื่อได้เพื่อมีเพื่อเป็นคือครอบครองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดในแนวนี้อยู่เมื่อไหร่เนี่ยไอ้กิเลสประเภทนี้มันต้องเกิดทีนี้ถ้าเห็นไปอย่างนั้นก็รู้ชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นมาจากการมองด้วยสุภสัญญาหรือสุภนิมิตคำว่าสุภาพแปลว่างามนะแต่ว่าหมายความว่ารูปนี่งามแต่ว่าเสียงนี่ไปรอกลิ่นหอมรสนี่อร่อยสัมผัสที่น่าจับต้องเพราะว่าเป็นส่วนที่จิตมันเกิดความใคร่เกิดความปรารถนาเกิดความพอใจ
เราก็ต้องมองเห็นโทษแล้วก็หาวิธีที่จะดับเขาผมก็ถามว่ากามฉันท์ที่เกิดขึ้นแล้วจะละเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วยการละกามฉันท์เป็นเรื่องใหญ่แล้วเพราะเราจะเห็นว่าระดับของสมาธิระดับฌานเนี่ยมันละกามฉันท์ไม่ได้แต่สยบหรือสงบกามฉันท์ไว้ได้ด้วยพลังของตัวสมาธิตัวเอกคตาจิตเนี่ยหมายความว่าถ้าจิตเราสงบอยู่เราก็สยบกามฉันท์ไม่ได้แต่ก็อย่างที่มีเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆปรากฏในพระคัมภีร์เยอะนะฮะขนาดมหาฤาษีก็ไล่โกรธยังพังเลยเพราะไปเจออารมณ์ชี้จิตไปกำหนดว่าน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจขึ้นมาเพราะในการจะละได้เนี่ยละเข้าได้จริงๆแล้วก็ละระดับของพระอนาคามีมรรคคือหมายความว่าละโดยทั่วไปในละไม่ได้แต่ข้อนั้นหรอกเพียงแต่ลดได้ทีนี้เราจะลืมว่าในตรงนั้นที่จริงมันมีรูปราคะอรูปราคะอยู่ด้วยในสังโยชน์ที่พระอนาคามีละไม่ได้เพราะอีกระดับหนึ่งซึ่งละเมียดละไมมากมันไม่มีอาการของกิเลสปรากฏหรอกแต่ที่จริงแล้วก็ก่อให้เกิดการยึดติดแล้วก็เบื่อกันท่านอาราบทกาลามโคตอุตกาดาบทรามบุตรเนี่ยก็ท่านก็ติดอยู่ในรูปฌานอรูปฌานก็แสดงติดอยู่ในท่านก็มีอรูปราคะอยู่เพราะคนที่จะดับกามฉันท์ได้เด็ดขาดทุกรูปแบบก็คือพระอรหันต์ท่านบอกว่าที่ละไปแล้วเนี่ยจะไม่กำเริบขึ้นอีกด้วยประการใดก็ต้องรู้ด้วยประการนั้นหมายความถ้าไม่เกิดอีกแล้วต้องนู่นแหละพระอรหันต์คนอื่นละเขาไม่ได้สามัญชนก็พยายามลดคือปัญหาที่อย่างปรารภเนี่ยบอกว่าทำยังไงเราจะลดได้ล่ะลดความรุนแรงปัญหาต่างๆลงไปได้อย่างในกรณีที่มีข่าวนักเรียนอายุเพียง10 กว่าปี15 ถึง 17 ปีรวมกันเป็นแก๊งถึง20 กว่าคนถามว่าเด็กนี้ไม่เรียนหนังสือเหรอว่าเด็กวัยนี้มันต้องอยู่ที่โรงเรียนนี่นะแล้วก็ไปฉกชิงวิ่งราวฉุดฆ่าอนาจารคนไหนชอบใจก็ข่มขืนก็ทำชำเราโดยจะเห็นว่าเป็นอาการของกามฉันท์แล้วก็เป็นอาการของโมหะด้วยเพราะเด็กนี้ยังนึกว่าถ้าเธอไม่เลิกเนี่ยอนาคตจะลำบากมากแต่ปัญหาสำคัญว่าเราทำไงติดต่อเขาได้เราติดต่อเขาไม่ได้ปัญหาสำคัญเวลาเนี้ยมันก็ลงไปอยู่ที่ครอบครัวอยู่ที่สถาบันการศึกษาซึ่งเด็กอยู่ด้วยนานกว่าเพื่อนเนี่ยนะวันหนึ่งเราจะเห็นว่าเด็กอยู่ที่โรงเรียนกับครอบครัวนี่มากกว่าที่อื่นคือโยนให้พระนี่มันคงไม่ได้หรอกพระไม่มีโอกาสพบกับเด็กนานๆจะพบกันสักครั้งเนี่ยเด็กจำนวนนิดเดียวที่พระได้มีโอกาสเจอเนี่ยแม้แต่ว่าพยายามรณรงค์เรื่องครูพระในโรงเรียนข่าวว่าเวเนี้ยต้องการถึง 50,000 ก็ดีนะฮะถ้าหากว่าทางโรงเรียนเปิดโอกาสให้พระแต่คณะสงฆ์เองก็ต้องตื่นตัวต้องให้การศึกษาอบรมต้องทำความเข้าใจเพราะการอธิบายธรรมะแล้วให้เด็กเข้าใจแล้วให้เด็กปฏิบัติตามนี่จริงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับให้มีขยันให้มีประหยัดให้มีความอดทนให้มีสัมมาคารวะอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเพราะฉะนั้นครูเองก็ต้องมีความสามารถในการที่จะใช้วิธีการสื่อสารติดต่อทำความเข้าใจกับเด็กแต่มาถึงตรงนี้ก็ยังนึกถึงไอ้ข่าวที่ปรากฏทางสื่อมวลชนที่พูดถึงอะไรภรรยากราบเท้าสามีก่อนนอนนะฮะแต่มาว่าแปลกนะสื่อสารมวลชนเอาเกมนี้มาเล่นคือประโยคมันไปตัดต่อมาคือเราฟังปั๊บเนี่ยแสดงเป็นการเล่าถึงโบราณสังคมไทยโบราณเล่าให้ฟังแล้วพวกผู้หญิงก็เก่งออกมาต่อต้านอย่างรุนแรงประชดประชันด่าทอสารพัดอันนี้แสดงเราไม่เข้าใจถึงสภาวธรรมคือเราเห็นสภาพจิตของคนที่ให้เรานึกถึงสังคมอินเดีย
สังคมอินเดียครอบครัวเขาไม่รุนแรงนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าลูกทุกคนเนี่ยลูบเท้าพ่อแม่ขึ้นมาใส่หัวผู้น้อยเจอผู้ใหญ่ก็จะลูบที่เท้ามาใส่หัวเพราะฉะนั้นครอบครัวก็จะอบอุ่นจะไม่ร่ำรวยมั่งคั่งอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าครอบครัวเขาเนี่ยมันมีหลักการตรงนี้อย่าลืมว่าจิตที่รับรู้การแสดงความเคารพของบุคคลอื่นเป็นจิตที่อ่อนโยนมันก็ต้องเกิดสำนึกว่าเราเนี่ยเขากราบเท้าใช่นะมันไม่ใช่คนธรรมดาแหละต้องวางตัวเป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีมันจะเกิดความสำนึกมันเกิดละอายแก่ใจขึ้นมามันแน่นอนว่ากราบครั้งสองครั้งมันไม่เกิดหรอกทีนี้จิตมันจะอ่อนโยนต่อภรรยาเองก็มีความรู้สึกเคารพรักในสามีเห็นว่าจิตมันจะเกิดกุศลด้วยกันทั้งคู่อย่าลืมว่าวิธีการเหล่านี้มันเป็นวิธีการวัดถึงสภาพจิตของคนหนึ่งที่ควรแก่การไหว้เนี่ยอัญชลิกานิโยเนี่ยควรแก่การทำอัญชลีเนี่ยมันต้องหน้าไหว้หน้ากราบสามีก็ต้องปรับตัวเองเราในคนก็ไหว้คนก็กราบท่านฟังอาจจะเคยรู้จักพระนามสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมยาวิชานุโรรสนะคือไม่ได้ตั้งพระทัยจะอยู่ตลอดแต่ว่าพอดีรู้สึกจะบวชพรรษาที่3นะฮะรัชกาลที่5กราบเบญจางคประดิษฐ์น้องชายบวชได้3 พรรษานี่กราบเลยท่านบอกโอ้โหเราเป็นน้องท่านนะเราเป็นราษฎรนะเป็นประสบนิกรในแผ่นดินพระมหากษัตริย์มากราบในฐานะเป็นพี่เราก็ไม่ควรแล้วในฐานะที่เราเป็นราษฎรยิ่งไม่ควรที่พระมหากษัตริย์จะกราบแต่ท่านกราบภิกขุภาวะคือความเป็นภิกษุตัดสินพระทัยเลยจะอยู่ตลอดไปคือจะไม่ทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสียพระทัยว่าการที่จะทรงกราบพระเล็กๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะพระบวชพรรษาไม่มากไม่ใช่เรื่องง่ายแต่นี่ทรงกราบแล้วก็เราก็กลายเป็นเทพมเหศักดิ์ที่จุติมาหรือฟื้นพระศาสนาต่อจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ถือว่าเป็นพระบิดาทางการศึกษาปริยัติธรรมในประเทศไทยทีเดียวอันนี้คือแสดงให้เห็นว่าสังคมเนี่ยมันห่างเหินจากการคิดถึงธรรมะแล้วก็พยายามบิดเบือนนะฮะพยายามบิดเบือนข่าวสารที่เขาพูดเขาไม่ต้องพูดอย่างนั้นแน่นอนนะฮะมาฟังปั๊บแต่มารู้ว่าต้องพูดเท้าความถึงโบราณเป็นการเล่าแล้วก็ที่จริงก็ปรากฏในหนังสือสุภาษิตสอนหญิงของสุนทรภู่เองก็เล่าคืออย่าลืมมาใกล้ๆกับธรรมะในศาสนาที่จริงก็เล่าเป็นการสะท้อนธรรมมาจากสังคมพฤติกรรมไปในสังคมเนี่ยมาเล่าทศพิธราชธรรมราชสังฆหัสจักรวรรดิวัตรที่จริงไม่เรื่องเล่าเท่านั้นเลยเป็นเรื่องเล่าถึงพระมหากษัตริย์ที่เป็นยอดของพระมหากษัตริย์ว่าท่านมีคุณธรรมอย่างไงท่านปฏิบัติพระองค์อย่างไงต่ออาณาประชาราษฎรต่อประเทศของพระองค์เพราะฉะนั้นคนเห็นตามคล้อยตามก็ปฏิบัติไปไม่เห็นตามคล้อยตามก็เราก็ไม่มีกษัตริย์ที่เด่นขนาดนั้นเราจะเห็นว่าอย่างประเทศญี่ปุ่นนี่เคยมีคนเรียนแบบพระเจ้าอโศกในราชวงศ์กุสานเนี่ยพระเจ้ากนิษฐกมหาราชเนี่ยก็เรียนแบบพระเจ้าอโศกท่านก็กลายเป็นอโศกราชันที่2โน้นก็เป็นอโศกราชันที่2ที่ญี่ปุ่นเองก็เป็นอโศกราชันที่2เพราะงั้นเรื่องเหล่านี้ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรานึกถึงธรรมะแล้วอย่าลืมที่จริงมันคือการปฏิบัติธรรมคนที่เขาไหว้เขากราบก็ต้องพยายามทำตัวหน้าไหว้หน้ากราบคนที่กราบก็ต้องมีความรู้สึกที่ดีต่อคนที่ตนกราบจิตมันจะอ่อนโยนด้วยกันทั้งคู่แล้วในสุดมันก็จะอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจให้อภัยอดทนเราเห็นว่าอย่างผู้ใหญ่ผู้น้อยกราบเนี่ยท่านก็ลูบหัวผู้น้อยแสดงความเคารพผู้ใหญ่แสดงความเมตตามันอบอุ่นมันเป็นอุบายวิธีในการครองเรือนครองใจคนประการหนึ่งคือเข้าถึงใจ
มันไม่ใช่ใช้คำว่ารวมกันเราอยู่ทิ้งกูมึงตายอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันเป็นการข่มขู่เป็นการแสดงถึงความอาฆาตมาตร้ายให้เกิดภาวะจำนนจำยอมมันวิธีคิดอย่างนี้เราจะเห็นว่ามันมีลักษณะของโทสะลักษณะของโมหะอยู่ก็เป็นอาการของนิวรณ์แต่มันเกาะล้นละตอนนั้นล้นออกไปมาเป็นวจีทุจริตไปแล้วในตอนต่อไปก็ทรงบอกว่าเมื่อพยาบาทมีอยู่ณภายในจิตย่อมรู้ชัดว่าพยาบาทมีอยู่ณภายในจิตของเราพยาบาทเป็นกิเลสประเภทโทสะแต่ว่าเป็นการเก็บสะสมความรู้สึกไม่ดีด้วยความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์ต่อบุคคลอื่นไว้ภายในใจแล้วก็อาจจะสายคือตามปกติกิเลสสายนะฮะคืออย่าลืมมันธรรมะก็สายไม่ใช่ว่าสายเฉพาะกิเลสมันก็สายไปสู่อดีตอนาคตปัจจุบันก็อาจจะพยาบาทว่าในอดีตการเนี่ยคนนี้เคยทำอันตรายต่อเราเคยทำอันตรายต่อญาติพี่น้องของเราเคยทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อศัตรูเราหรือว่าไปตัดสินเอาเองในปัจจุบันว่าคนนี้กำลังทำอันตรายต่อเรากำลังเป็นอันตรายต่อญาติพี่น้องของเรากำลังทำอันตรายต่อไม่ใช่กำลังทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อศัตรูเราหรือว่าต่อไปคิดตัวเองเป็นลักษณะของกิเลสเนี่ยเราจะเห็นว่ากิเลสเนี่ยเป็นอาการเผด็จการที่เราพูดเผด็จการเนี่ยถ้าเราสาวให้ถึงจิตแล้วมันจะเจอกิเลสเท่านั้นเขาเองก็ถูกเผด็จการมาคนที่เผด็จการจริงๆเขาถูกเผด็จการด้วยกิเลสคือหมายความว่ากำกับไว้ทั้งหมดเขาจะหมดความเป็นตัวของตัวเองแต่ว่าจะเคลื่อนไหวไปตามกระแสของกิเลสก็คล้ายๆกับผีสิงดังกล่าวเนี่ยคือคนก็ขาดความเป็นตัวของตัวเองในพุทธศาสนาเนี่ยภิกษุที่เป็นบ้าเนี่ยก็ยกเว้นนะไม่ปรับอาบัติไม่ท่านจะหกเขมรตีลังกายังไงก็ตามคือเป็นเรื่องของท่านไม่มีวินัยปรับอาบัติเขายกเว้นให้ด้วยอมูลหวินัยก็แสดงว่าขาดสติหมดคนสติสมบูรณ์เนี่ยก็ไม่ปรับอาบัติเพราะไม่มีอาบัติให้ต้องไม่มีอาบัติให้ปรับคือพระอรหันต์เพราะเราเห็นว่าคนบ้าเนี่ยเป็นคนรับการยกเว้นเพราะแกไม่มีสติพระอรหันต์ได้รับการยกเว้นเพราะสมบูรณ์ด้วยสติทีนี้พยาบาทมันก็เกิดมาจากเขาเรียกว่าปฏิฆะนิมิตหรือปฏิฆะสัญญามองกันในแง่ร้ายมองในแง่ไม่ชอบแบบไม่รู้ฉันไม่ชอบอ่ะจะไม่ชอบฉันก็หาเรื่องด่าแล้วทีนี้พอด่าเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็กลายเป็นเรื่องโกหกเยอะเลยทีเนี้ยคือต้องการจะละเลงเนี่ยมันคนอื่นเปื้อนหมดเลยมันกลายเป็นไม่มีเหตุผลเพราะอย่างเรื่องราวต่างๆนะฮะในมิติทางศาสนาเราไม่พูดมิติอื่นในมิติทางศาสนาเรื่องราวที่เกี่ยวกับศาสนาแล้วคนเอาไปเป็นเงื่อนไขในการต่อสู้กันเนี่ยพอเราฟังแล้วนักการศาสนาเนี่ยโทรศัพท์คุยกันเลยนะโอ้โหทำไมมันโกหกขนาดนี้คือเรียกว่าคนละเรื่องเดียวกันเลยนั่นคือแสดงว่าโทสะมันเกิดอะความอาฆาตพยาบาทก็ต้องการอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าพิฆาตเข็นฆ่าอาสากันเลยเป็นความรุนแรงเป็นความหฤโหดเป็นบาปกรรมที่คนเหล่านั้นคิดแล้วก็ทำแล้วก็พูดหมดทั้งกายทั้งวาจาใจทุจริตหมดเลยเป็นการแพร่เชื้อร้ายขึ้นภายในจิตของผู้รับข้อมูลข่าวสารมาเป็นอาจารย์ที่เขานิมนต์ไปสอนนิเทศศาสตร์เชิงพุทธก็สมัครปริญญาโทบัณฑิตวิทยาลัยก็เราจะเห็นว่าที่จริงหลักนิเทศเนี่ยถ้าคนอยู่ในกรอบของวจีสุจริตได้นะหมายความว่าสุจริตคำเดียวเท่านั้นเองการสารทุกสารที่สื่อออกไปมันจะมีสัจจะมีเมตตากรุณามีเหตุผลมีสติปัญญาในส่วนสารเหล่านั้นและสังคมผู้รับสารให้จะรับประโยชน์มันก็ทำนองคล้ายๆกับการเทศของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีประโยชน์โดยส่วนเดียวมันไม่มีโทษเลยอะไรก็ตามที่พระเจ้าทรงแสดงเนี่ยนั่นคือสุดยอดของสารที่สื่อออกไป
แล้วก็เป็นบูชนะหิตายะบูชนะสุขายะโลกาณกัมปายะหิตายะสุขายะเดวมนุสสานังแต่จิตต้องเกิดเมตตากรุณาอันนี้จิตพยาบาทแล้วก็มองในแง่ร้ายทีนี้ถ้าจิตไม่มีพยาบาทก็รู้ตามความเป็นจริงว่าในขณะนี้จิตเราไม่มีพยาบาทถ้าเป็นกุศลข้อใดข้อหนึ่งเช่นเมตตาเงี้ยพยาบาทที่มันตรงกันข้ามกับเมตตาแต่ว่าในขณะเดียวกันตัวพยาบาทเนี่ยที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าพวกนิวรณ์เนี่ยบางทีเราชัดเจนต่อเขานะฮะคือพยาบาทอาจจะมีค่าศึกตรงกับพยาบาทเนี่ยคือเมตตาแต่บางครั้งบางคราวเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นอาการที่เจือด้วยโมหะแล้วก็เจือด้วยโลภะเช่นคนที่เรารักใคร่มันไม่ได้อะไรตามที่ต้องการเนี่ยเราจะโกรธคนที่เป็นเหตุให้คนที่เรารักเนี่ยไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการหรือบางทีคนพยาบาทเกิดได้คนที่เราไม่ชอบมันเกิดได้ในสิ่งที่เราอยากได้เราก็เกิดพยาบาทต่อเขาเพราะในแนวของเรียกว่าอาฆาตวัตถุมันจึงเกิดในกรณีที่เห็นคนอื่นทำความดีแต่ทำความดีกับคนที่ตัวเองไม่ชอบแล้วก็ตัวเองก็คือหมายความถ้าทำกับตัวนี่ตัวก็เกิดชอบนะแต่พอดีไปทำกับคนอื่นก็เกิดไม่ชอบก็กลายเป็นอาฆาตพยาบาทแต่ก็รับสั่งว่าพยาบาทที่บังเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะละได้โดยประการใดก็ให้รู้ประการนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดด้วยการมองในแง่ร้ายมันก็ต้องมองกันในแง่ดีโดยการละพยาบาทเนี่ยมันต้องละโดยเมตตาพูดง่ายแต่ว่าทำยากเราเห็นว่าสังคมเราอ่อนแอมากอ่อนไหวมากแล้วก็บ่อยต่อเชื้อร้ายทั้งหลายเนี่ยอะไรที่เป็นความรุนแรงเนี่ยสามารถระดมคนได้เร็วมากเพราะเหตุการณ์14 ตุลาก็ดีนะ6 ตุลาก็ดีหรือว่าแม้แต่ว่าพฤษภาธมิฬก็ดีที่จริงสังคมควรคิดเป็นบทเรียนนะว่าทำไมพอเอาเรื่องเลวร้ายมาเป็นเกณฑ์เนี่ยจึงคนมาประชุมกันเยอะมากแต่พอเรื่องดีๆทำไมคนไม่เข้าร่วมกิจกรรมแบบนั้นนั้นแสดงถึงความโน้มเอียงของสังคมแต่ไม่ใช่ข้อยุติว่าสังคมเป็นอย่างนั้นเพียงแต่ว่าคนส่วนหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างมากมันจะโน้มเอียงไปในลักษณะอย่างนี้ก็แสดงว่าอะไรแสดงว่าพอจิตมันเกิดโทสะที่เราเรียกแนวร่วมเนี่ยมันเกิดโทสะร่วมไอ้โมหะมันจะเพิ่มขึ้นความมืดบอดในด้านการใช้เหตุผลสติปัญญาในการคิดในการตรวจสอบในการเทียบเคียงเนี่ยมันไม่เกิดพอไม่เกิดก็เลยถูกจูงไปเลยถูกลากไปตามกระแสก็แล้วแต่ใครจะพาไปไหนนะเฮโลสารพาไปเรื่อยๆเพราะเรื่องของความอาฆาตพยาบาทจึงกลายเป็นเรื่องที่รุนแรงก็ที่จริงก็โลภะก็แรงนะฮะอิกิเลสทั้งหมดมันก็แรงด้วยกันเนี่ยเมื่อในการที่จะละมันก็ต้องพยายามเจริญเมตตาแต่ละขาดล่ะคนละพยาบาทได้ขาดแต่ต้องไปโน้นเลยพระอนาคามีเลยถ้าไม่ถึงนั้นก็ยากนะคือจะละได้ยากก็เพียงแต่ลดก็แล้วกันนะให้อยู่ด้วยเมตตาได้บ้างทำจิตใจของตัวเองให้สบายไปบ้างก็จะเป็นประโยชน์ในการได้ชีวิตมาและในการครองชีวิตในแต่ละวันท่านฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูรย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมกำลังนำเสนอสติปัฏฐานสูตรในช่วงที่ว่าด้วยนิวรณ์วันก่อนก็ได้พูดเรื่องนิวรณ์มา2 ข้อคือกามฉันท์กับพยาบาทแต่แน่นอนชื่อกิเลสเหล่านี้เราก็เจอไปเรื่อยๆนะ
ในข้อต่อไปนั้นเป็นนิวรณ์ที่เรียกว่าถีนมิทะถีนะตัวหนึ่งนะมิทะตัวหนึ่งเป็นอาการง่วงเหงาหาวนอนซึ่งซึมหงอยเหงาหดหู่เคลิบเคลิ้มจืดชืดชาเย็นเหนื่อยหน่ายท้อถอยเซ็งหมดอะไรตายอยากมันก็เป็นอาการที่ค่อนข้างกัดกร่อนจิตใจของบุคคลมีลักษณะซึมเศร้านะหงอยเหงาซึมเศร้าบางครั้งบางคราวเรียกว่ามันหมดเรี่ยวแรงมันมีอาการอย่างหนึ่งของโรคถ้ามีคนเคยเล่าให้ฟังแล้วก็เคยอ่านพบเอกสารของจีนที่เขาแปลคือท่านเรียกว่าเป็นโรคเฉาตายเป็นลักษณะของจิตที่หดหู่ท้อถอยเหนื่อยหน่ายแล้วก็ทอดอะไรแต่อยากไม่พร้อมที่จะสู้กับชีวิตอย่างนี้พระรูปหนึ่งท่านสมัยพุทธกาลนะท่านต้องอาบัติบ่อยๆท่านก็เซ็งนะแก้ไม่ตกคุมตัวเองไม่ได้ทอดอะไรตายอยากก็คิดจะสึกละก็พอดีไปมองเห็นเกวียนโคที่ลากเกวียนมันลากขึ้นที่สูงแขกบรรทุกเกวียนนี่มันทารุณมากหนักเกินกำลังของโคที่จะลากมันก็ตีมันเรื่อยไอ้โคก็ลากขึ้นแล้วก็ถอยลากขึ้นแล้วก็ถอยแกก็ดิ้นจนขึ้นไม่ได้มันกระตุ้นให้ภิกษุเกิดความคิดที่จะต่อสู้กับชีวิตได้ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคให้ได้โรโคขนาดโคไม่จะทำได้แล้วก็ในที่สุดท่านก็เอาชนะใจตัวเองได้ก็บรรลุมรรคผลไปได้ทีนี้ถีนมิทะก็ส่งสอนด้วยโครงสร้างเดียวกันพวกนี้จะโครงสร้างเดียวกันทั้งหมดนะแต่ว่าเปลี่ยนตัวกิเลสนิวรณ์นี่เปลี่ยนไปก็อย่างที่บอกว่าเวลาเกิดภายในจิตของคนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันละแม้ในขณะเดียวกันคนนั่งด้วยกันให้ถ้าดูจิตถามแบบเนี้ยคุณคิดยังไงแม้แต่ภาพเหตุการณ์ต่างๆหรือข่าวสารต่างๆพอถามว่าคุณคิดยังไงเนี่ยต่างกันแล้วในลองแสดงความเห็นในเรื่องนี้จะเห็นแตกต่างมันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาของคนท่านก็สอนว่าเมื่อถีนมิทะมีอยู่ณภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าถีนมิทะมีอยู่ณภายในจิตของเราก็อาการของถีนมิทะก็ดังกล่าวทีนี้หรือเมื่อถีนมิทะไม่มีอยู่ณภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าถีนมิทะไม่มีอยู่ณภายในจิตของเราเป็นการมองก็หาตัวเองนะฮะเป็นสอนมองให้หาตัวเองเข้าหาตัวเองแล้วแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตัวของตัวเองแต่ต้องชัดเจนต้องไม่หลอกตัวเองดูจิตให้ชัดเจนว่าจิตเราเป็นยังไงถ้าหากว่ามีถีนมิทะคือพระเจ้าทรงอุปมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าลักษณะของกามฉันท์เนี่ยมันจะเหมือนกับคนที่ตกเป็นหนี้คนอื่นและสภาวะทางจิตเนี่ยมันจะเหมือนกับน้ำที่เจือด้วยสีปนเคลอะไปหมดสีมันเยอะมากอันนั้นก็ชอบอันนี้ก็ชอบอันนั้นก็ชอบวุ่นไปหมดเลยคิดเรื่อยทีนี้พยาบาทเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเพราะฉะนั้นสภาวะทางจิตมันเหมือนกับน้ำเดือดสภาวะทางจิตเหมือนกับน้ำเดือดทีนี้พอถีนมิทะเนี่ยมันไม่ใช่มันเหมือนกับจอกแหนมันเหมือนกับน้ำที่อยู่ในจอกแหนเนี่ยมันมีจอกแหนอยู่เต็มน้ำแล้วก็คนวักน้ำเพื่อจะส่องดูเงาหน้าหรือจะดื่มเนี่ยประเดี๋ยวไอ้จอกแหนมันจะหุบเข้ามาเพราะจิตมันจะไม่ตั้งเป็นหลักคือฟังอะไรก็ฟังไม่ได้นานแวบไปแวบมาไปเรื่อยๆมันซึมๆไปเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับคนที่ตกเป็นทาสของคนอื่นนะจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองมันก็แล้วแต่นายจะบังคับใช้ทำนั้นทำนี้ทำโน้นก็ไปเรื่อยๆ
นั้นก็ดูจิตว่าจิตไปอย่างนี้มันก็เรียกว่าลีนจิตตะคือจิตมันหดหู่มันก็ต้องอาศัยเหตุอาจจะหลายๆอย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องชัดเจนนะว่ามันไอ้จิตที่หดหู่นี่มาจากไหนมาจากการเก็บกดสะสมปัญหาอะไรต่างๆเอาไว้แล้วก็หาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ในที่สุดพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะหมดอะไรแต่อยากถ้าเราเทียบคล้ายๆกับคนไปอยู่ในห้องที่ถูกขังเอาไว้เนี่ยแต่พยายามหาทางออกมันไม่มีทางออกพอถึงจุดหนึ่งมันก็หมดอะไรแต่อยากที่จะต่อสู้ที่จะขัดขืนที่จะเอาชนะต่อปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นเพราะฉะนั้นถ้ามันมีอยู่ก็ต้องชัดเจนแล้วก็เพียรพยายามว่ามันเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากจิตที่หดหู่เป็นจิตที่หดหู่ก็ต้องพยายามใช้ที่จิตในตรงกันข้ามคือจิตที่กล้าหาญจิตที่กล้าหาญก็คือจิตที่มีความเพียรเรียกปรักกมะคือความบากบั่นวายามะคือความพยายามดันหะปรักกมะความบากบั่นที่มั่นคงต่อเนื่องมันก็คล้ายๆกับเรามีปัญหาอะไรแล้วเอางานมาทำเอางานมาทำหรือว่าบริหารร่างกายหรือว่าลุกขึ้นวิ่งอะไรต่ออะไรบริหารร่างกายเท่ากันคือทำร่างกายพร้อมเท่ากันแต่ไว้ใส่ใจสนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจจะเอางานหนักๆมาทำก็ได้อาจจะกวาดขยะอาจจะถูพื้นอาจจะทำอะไรไปเพื่อปลุกประสาทในส่วนต่างๆของร่างกายให้มันตื่นตัวขึ้นจนถึงก็เริ่มคิดเรื่องใหม่ๆขึ้นมาพยายามหาเรื่องมาคิดแล้วก็พอเจอปัญหาอุปสรรคก็ต้องหาทางออกให้แก่ตัวเองคิดไปเรื่อยๆแต่สรุปว่าเราจะเห็นว่าก็เอาธรรมะหลักแหละธรรมะคือสติสัมปชัญญะไอ้ตัวนี้เอาวิริยะเข้ามาตัววิริยะซึ่งเป็นตัวพลังขับเคลื่อนเนี่ยเอามาใช้ต่อสู้กับถีนมิทธะทีนี้แต่การสงบถีนมิทธะเนี่ยเราสงบได้ชั่วคราวโดยวิธีการต่างๆนะฮะโดยวิธีการต่างๆอย่างเช่นอาบน้ำอย่างเช่นบริหารร่างกายเช่นเดินจงกรมเช่นว่าสวดสาธยายสวดมนต์ดังๆอะไรแต่อะไรก็ทำได้เท่านั้นแหละแต่ว่าร่างกายนี่ยังไงมันก็ต้องนอนถึงจุดหนึ่งก็ต้องนอนเพียงแต่ว่าใช้เวลาด้วยความตื่นตัวที่เรียกว่าชาคริยานุโยคท่านฟังคงเคยได้ยินคำนี้ก็มีน้อยนะครับพระพุทธเจ้าไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าใช้คำว่าชาคริยานุโยคหมายความประกอบความเพียรด้วยความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเป็นการใช้สติอยู่ในกุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรก็ได้หรือแม้แต่กลางๆแล้วก็ต่อเนื่องกันไปประกอบความเพียรด้วยความตื่นตัวหลับเท่าที่จำเป็นคือเป็นความต้องการของร่างกายแน่นอนเราต้องหลับเพราะว่าใจกับกายเนี่ยเขาอิงอาศัยซึ่งกันและกันถ้ากายไม่พร้อมในจิตก็ไปไม่รอดเหมือนกันเพราะงั้นพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้ตัวถีนมิทธะเนี่ยที่จริงระดับฌานเนี่ยคือตัววิตกตัววิตกคือการเหนียวนึกตรึกนึกถึงอะไรก็ได้ตรึกนึกให้ดีนะตรึกนึกสิ่งที่ดีไม่ใช่ว่าไปตรึกนึกเรื่องที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจมันแก้นิวรณ์ตัวนี้ไม่สร้างนิวรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือกามฉันท์อันนี้ก็ต้องระวังเรามีสำนวนสมัยใหม่ก็คงไม่ใช่สมัยใหม่นะคงพูดกันมาก็เรียกว่าโรคแทรกซ้อนหรือโรคที่ใกล้เคียงมันเกิดรักษาตรงนี้หายแต่มันไปโผล่อีกตรงหนึ่งปัญหาตรงนี้เรื่องบางเรื่องที่เราพูดเนี่ยคือเราจะเห็นว่าเราจะมองในแนวใดแนวหนึ่งเช่นว่ามาตรการยกตัวอย่างว่ามาตรการทางภาคใต้เนี่ยมีคนการเสนอใช้วิธีการที่รุนแรงคือเราทำรุนแรงกับใครมันต้องชัดเจนตัวคนทำผิดต้องชัดเจนคนไม่ผิดเนี่ยไปทำรุนแรงไม่ได้แต่นี้คนผิดเราต้องนึกว่าทำไมเขาถึงผิดมันไม่ได้ใช้มาตรฐานเดียวกัน
อย่างที่บอกว่าส่วนมากเป็นเยาวชนก็ถูกมอมเมาถูกล้างสมองถูกอะไรล่ะถูกบังคับไปสาบานอะไรแต่อะไรตามความเชื่อถือเนี่ยเราจะเห็นว่ามันสะสมจิตสันดานนะมันเป็นเรื่องสะสมจิตสันดานมาแล้วก็จุดแข็งมันถูกพลิกให้เป็นจุดอ่อนอันนี้คือเรื่องสำคัญว่ามนุษย์เนี่ยอย่าลืมนะว่าจุดแข็งของมนุษย์เนี่ยคนฉลาดเนี่ยเขาทำเป็นจุดอ่อนได้ถ้าเราดูตัวอย่างง่ายๆว่าการต่อสู้กันขนาดใหญ่ยกตัวอย่างเรื่องรามเกียรติ์เรื่องรามเกียรติ์ในการลับผอกโมกษักของกุมภกันเนี่ยถือว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยจุดที่จะเป็นจุดแข็งของกุมภกันแต่ว่าในขณะเดียวกันกุมภกันก็มีจุดอ่อนอยู่ที่คนที่รักความสะอาดเพราะฉะนั้นในแผนที่หนุมานกับองคตก็ไปทำเนี่ยก็กลายเป็นหมาหน้ามีกาจิกหมาหน้าลอยมามุ่งไปที่ลับหอกโมกษักเลยกุมภกันก็เลิกเลยเห็นไหมไม่ประสบความสำเร็จจุดแข็งกลายเป็นจุดอ่อนทันทีหรือว่าทศกัณฐ์ที่บำเพ็ญตบะก่อนที่จบเรื่องรามเกียรติ์หนุมานไปใช้สารพัดวิธีทำให้ทศกัณฐ์โกรธเพราะถ้าโกรธแล้วไอ้มนตราจะเสื่อมพิธีกรรมต่างๆเนี่ยจะล่มสลายเลยทำไม่เกิดผลว่าจุดอ่อนเนี่ยอยู่ที่โกรธแต่ว่าจุดแข็งเนี่ยอยู่ที่ไม่โกรธทีนี้ทำยังไงว่าไอ้พลิกจุดแข็งนี่ให้เป็นจุดอ่อนมันก็ต้องหาจุดใดจุดหนึ่งนี่เข้ามาใช้อนุบาลใช้สารพัดวิธีศพประมาทก็แล้วดูหมิ่นก็แล้วถมน้ำลายก็แล้วสารพัดโขกหัวก็แล้วสารพัดเลยไม่โกรธในสุดหนุมานก็ไปเอานางมนโทมากระทำย่ำยีต่อหน้าเราอย่าลืมหนุมานใช้นางมนโท 2-3 ครั้งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นทศกัณฐ์มันเป็นความพยาบาทที่สะสมเลยตะบากก็แตกแล้วก็ไม่เท่าไหร่ก็ตายเพราะในการมองปัญหาต่างๆเนี่ยคือถ้าเรามองแบบทรงฉางเนี่ยทรงฉางง่ายๆแล้วก็ถามมาต่อไปล่ะก็ถามมาต่อไปล่ะต่อไปล่ะก็ถามไปเรื่อยๆคืออย่าลืมนะว่าการทำอะไรกับคนเนี่ยมันต้องออกมาในรูปของการสร้างสรรค์พัฒนาแล้วก็เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถ้าทำให้เกิดความรุนแรงแล้วก็ในสุดมันก็ถ่ายทอดเป็นมรดกบาปอย่างหนึ่งที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นในสังคมคล้ายๆกับเหตุการณ์ทางตะวันออกกลางนะฮะเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าโอ้พวกนี้ทะเลาะกันมานานนี่เกิด5,000 กว่าปีแล้วมั้งทะเลาะกันอยู่เนี่ยคนตายไปกี่ร้อยรุ่นแล้วก็ไม่รู้ยังฆ่ากันอยู่เลยเอาความหลังขึ้นมาพูดเพราะฉะนั้นวิธีการจะต้องมีลักษณะไม่รุนแรงแต่ทำยังไงนั้นก็เป็นรายละเอียดแต่สรุปว่าถ้าใช้วิธีการรุนแรงเนี่ยมันจะกลายเป็นกระบวนการของเวรที่พระเจ้าทรงแสดงว่าเวรจะไม่ระงับด้วยการจองเวรแต่จะระงับไปด้วยการไม่จองเวรหมายความยังไงหมายความว่าจะต้องไม่ไปเพิ่มเชื้อพวกเนี้ยพวกโลภะพวกกามฉันท์พวกพยาบาทต้องไม่เพิ่มเชื้อมันแต่เพิ่มเชื้อมันก็กลายไปรักษาโรคแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนแล้วก็เป็นโรคเรื้อรังทีนี้ยากแล้วปัญหาว่าแก้กันชั่วลูกชั่วหลานปู่ย่าตายายสร้างปัญหาไว้ลูกหลานมาแก้ยังไม่จบปัญหานี้ที่จริงสังคมพุทธเนี่ยสังคมพุทธมันน่าจะเอาอะไรมาคิดเอามาพินิจพิจารณาแล้วก็ตัวอย่างที่เป็นหลักสมัยโบราณเนี่ยที่เราทำประสบความสำเร็จมาเนี่ยมีเยอะมากนะเพียงแต่แปลกที่เราไม่ชอบเอามาใช้แล้วก็ใช้วิธีการที่คล้ายๆกับหันสีข้างให้พระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไอ้ทีนมิทะในแก้ดีไม่ดีก็อย่าลืมว่ามันจะไปออกโน้นเหมือนกัน
อุบายวิธีของพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนหนึ่งนี่มันมาจากอาหารที่มากเหตุเกิดเนี่ยอาหารที่มากคือรับประทานอาหารมากเกินไปตัวอาหารมากนี่ยุ่งนะฮะคือถ้าแกมากเนี่ยมันจะง่วงมันจะเกิดทีนมิทะแล้วพอมันย่อยไปแล้วเนี่ยมันจะไปเพิ่มพลังความต้องการทางเพศเลยเกิดนิวรณ์2ข้อเลยทีนี้ในขณะเดียวกันถ้าอาหารมันน้อยมันก็เกิดนิวรณ์อีกข้อหนึ่งข้อแรกกุจจะคือรำคาญหงุดหงิดรำคาญแล้วพอหิวมากๆก็กลายเป็นโทสะพยาบาทเพิ่มนิวรณ์ใน2ข้อละวันวิธีการตรงนี้เราจะเห็นว่าแนววิตกเนี่ยแนวตรึกนึกถ้าเราตรึกนึกไม่ดีมันก็จะเพิ่มนิวรณ์ข้ออื่นถ้าเราตรึกนึกด้วยความอาฆาตพยาบาทอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มันก็ไปนิวรณ์อีกข้อหนึ่งตรึกนึกต้องลดกิเลสข้ออื่นด้วยไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาสร้างปัญหาแก้ปัญหาสร้างปัญหาแต่ว่าต้องหมดปัญหาไปหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยลดความรุนแรงลงไปในสังคมมนุษย์หมดปัญหาไม่ได้เพราะสังคมมนุษย์ก็คือมนุษย์เท่านั้นเองทีนี้คนมันเกิดมาใหม่ทุกวันน่ะยังไงเราก็แก้ไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องพัฒนาคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวคนรุ่นที่มีอยู่มันก็แก้ไม่ได้ทั่วถึงตรงนี้เราจะเห็นว่าพระเจ้าใช้คำว่าเราเลยเอาเราก่อนนะอย่าเอาคนอื่นนะดูที่จิตเราเลยเพราะฉะนั้นไอ้นิวรณ์ที่มันเกิดขึ้นที่นมิทะนิวรณ์ที่มันเกิดขึ้นมันจะสงบได้ด้วยวิตกที่เป็นกุศลคือการเหนียวนึกตรึกนึกการสาธยายการท่องบนการอะไรต่างๆเนี่ยแต่ระงับไปได้ตราบเท่าที่โดยฌานยังมีอยู่เพราะฉะนั้นถาวรไม่ได้เหมือนกันทีนี้คนจะดับเขาขาดเนี่ยมันก็ต้องระดับพระอรหันต์แล้วไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วเพราะฉะนั้นว่าทีนมิทะที่ละดับไปแล้วจะไม่เกิดขึ้นอีกด้วยประการใดต้องรู้ด้วยประการนั้นเนี่ยมันต้องมือระดับโน้นแล้วมือระดับพระอริยะระดับพระอรหันต์แล้วพระอรหันต์ท่านมีสติเรสติวิปุโลเป็นการสงบได้อย่างเด็ดขาดแม้แต่หลับท่านก็หลับยังมีสติหลับจะมีสติแล้วก็สามารถสั่งตัวเองได้นะหลับเท่านั้นนี่หลับเท่านั้นได้แล้วก็เต็มอิ่มเพราะเราจะเห็นว่าคนที่ฝึกจิตมันดีเนี่ยจะมีเวลานอนน้อยมันนอนไม่มากแต่จะอยู่ที่การฝึกจิตข้อต่อไปคืออุทธัจจะกุกุจจะแปลว่าความฟุ้งซ่านความรำคาญจนถึงจุดหนึ่งเราจะเห็นว่าฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นอาการของโมหะพอรำคาญเนี่ยชักจะเป็นโทสะก็ให้ดูให้รู้ว่าถ้ามันเกิดปรากฏอยู่ก็ให้รู้ว่าในขณะนี้อุทธัจจะกุกุจจะมันเกิดคือทั้งสองข้อหรือเปล่าหรือฟุ้งซ่านเฉยๆหรือว่ารำคาญด้วยฟุ้งซ่านมากๆเราจะเห็นว่ารำคาญนะฮะเราฟุ้งซ่านมากๆคิดมากๆขับไปแล้วนอนไม่หลับกระสับกระส่ายหงุดหงิดรำคาญตัวเองแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทีนี้ถ้าไม่มีอยู่ก็ให้รู้อย่างที่บอกไว้ว่าตรงนี้แนวเดียวกับจิตานุปัสสนาหมายความมาดูจิตที่มีกิเลสกับไม่มีกิเลสถ้ามีกิเลสก็หาทางแก้ถ้าไม่มีกิเลสก็ประคองไว้รักษาไว้ทำยังไงจะดำรงอยู่ได้นานกุศลอะไรก็ได้ให้รักษาจิตไว้ก็แล้วกันทีนี้อุทธัจจะกุกุจจะที่ยังไม่เกิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงก็เรียกว่าเกิดมาจากเจตโสอวูปสัมมะคือจิตมันไม่ยอมนิ่งเพราะธรรมชาติของเขาก็เป็นอย่างนั้นจิตก็ไม่ยอมนิ่งแล้วไม่ยอมสงบอยู่กับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ดิ้น
ดิ้นรนกวัดแกว่งห้ามยากรักษายากมักตกไปในอารมณ์ที่ชั่วเพราะฉะนั้นมันจะอุปมาจิตเนี่ยเหมือนกับลิงบ้างเหมือนกับอะไรลูกโคบ้างเหมือนกับลูกสัตว์เล็กๆที่มันซนอ่ะจิตไม่ทิ้งเหมือนก็ธงอยู่ปลายเสายอดเสาเหมือนใบไม้พลิ้วไหวไปตามแรงลมเพราะฉะนั้นธรรมชาติของแกเป็นอย่างนี้อยู่แล้วทีนี้ถ้ามีเหตุปัจจัยให้เกิดอาการเหล่านี้โดยเฉพาะความฟุ้งซ่านบางอย่างนี่คิดมากบางอย่างมันก็มาจากเราไม่รู้ไม่เข้าใจเช่นสมมติว่ามันมีคำถามให้ตอบแล้วเราไม่ชัดเจนเราคิดมากคิดไปอย่างนั้นคิดไปอย่างนี้คิดไปอย่างโน้นบางทีก็คิดตัวเองลงมือตัดสินเสร็จเลยวินิจฉัยเสร็จเลยตัวเองก็กลายเป็นศูนย์ของความถูกต้องไปคือแปลกที่ว่าความคิดที่ฟุ้งซ่านเนี่ยมันไม่มีมาตรคือยังนึกว่าถ้าสังคมเราใช้มาตรฐานนะให้มันเข้าขั้นมาตรฐานพอสมควรอย่าไปเอา 100% เลยนะเอาขนาดมาตรฐานทางด้านสังคมเนี่ยตัวนี้มันเป็นข้ออะไรแต่ยกตัวอย่างยกตัวอย่างว่าปัญหาที่มันมีความขัดแย้งเรื่องอะไรแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยคือเรายิ่งอ่านยิ่งงงยิ่งอ่านยิ่งงงว่าท่านพูดเรื่องอะไรเนี่ยคือสับสนหมดว่าอะไรที่ท่านต้องการนี่คืออะไรที่ท่านคิดว่าถูกต้องแล้วตรงนี้มันเป็นปัญหาเรื่องอะไรคือเราจะเห็นว่าปัญหาเรื่องนี้มันเป็นปัญหาข้อกฎหมายกับปัญหาข้อเท็จจริงมันไม่ใช่เรื่องธรรมวินัยเลยไม่เกี่ยวกับธรรมวินัยเลยนะถ้าจะถือว่าเกี่ยวกับธรรมวินัยก็คือว่าคนเหล่านั้นต้องเป็นพระเท่านั้นเองทีนี้การเป็นสังฆราชเนี่ยเราจะเห็นว่าสมัยหนึ่งเนี่ยเอาพระธรรมดาขึ้นมานี่ตั้งเป็นสังฆราชพระอาจารย์ศรีสังฆราชองค์แรกในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยคือถูกถอดสมณศักดิ์มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากก็รับการสถาปนาพรวดเดียวเป็นสังฆราชเลยมันเป็นพระราชอำนาจเป็นอำนาจของบ้านเมืองที่จะให้ใครเป็นอะไรก็ได้เป็นอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะนะฮะแต่ว่าเป็นอำนาจตามกฎหมายเมื่อก่อนเนี่ยพระบรมพระราชดำรัสพระบรมราชโองการเป็นกฎหมายเลยตอนราชาธิปไตยเนี่ยแต่ว่าทีหลังเนี่ยมันก็มีกฎหมายกฎเกณฑ์กำหนดเอาไว้อย่างนั้นก็ที่จริงแล้วก็มันไม่ได้ยากต่อการทำความเข้าใจแล้วก็อยู่แถวเนี่ยแถวมาตรา7มาตรา8มาตรา9มาตรา10นี่นะเกี่ยวกับสังฆราชเนี่ยก็มีอยู่4มาตรานั่นเองทำไมมันยุ่งกันจังนี่คืออะไรคือว่าเพราะจิตมันไม่นิ่งเลยไม่รู้เรื่องอะไรที่ท่านพูดเดี๋ยวพูดเรื่องอะไรเราไม่เข้าใจเลยและเราสังเกตว่าพระเป็นแสนเนี่ยท่านไม่เข้าใจว่าพระเหล่านี้เคลื่อนไหวเรื่องอะไรกันทำอะไรกันนึกไม่ออกเพราะว่าเราเรียนเรื่องเหล่านี้พระราชบัญญัติเนี่ยเป็นเรื่องที่เราศึกษานะฮะเราศึกษาเราเอามาเรียนพอก็ออก05มาก็ต้องเอามาทำความเข้าใจ84มาก็ต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็มีการเข้าหลักสูตรอบรมนะฮะเรียนรู้เรื่องพระราชบัญญัติเนี่ยต้องมีวิทยากรมาอธิบายพระราชบัญญัติเพราะเราจะต้องปฏิบัติตามนั้นเห็นไหมว่าถ้าเราเข้าใจเรามีการศึกษาเรียนรู้มีความเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะไม่ฟุ้งเรื่องเหล่านี้เราจะเข้าใจทันทีก็ยังไม่เห็นมันผิดอะไรเพราะว่าเอากฎหมายเข้าไปจับข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้ข้อกฎหมายกำหนดไว้อย่างเงี้ยแล้วตอนนี้มันสัมพันธ์กันระหว่างข้อเท็จจริงข้อกฎหมายก็คือถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ถูกต้องตามใจใครมันถูกต้องตามกฎหมายแต่ทีนี้เราจะเห็นว่าต้นเหตุที่จะแก้ถีนมิทธะเนี่ยมีอย่างหนึ่งคือปวสูตรคือถ้าเราเข้าใจเราชัดเจนแล้วเราจะไม่สงสัยและจะไม่ถกเถียงและสามารถจะคือใช้มาตรฐานต่างๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมาตรฐานของวินัยตรงนี้มาตรฐานของธรรมะตอนนี้เป็นเรื่องประเพณี
แต่นี่เป็นเรื่องความเชื่อก็ต้องยอมรับเขาก็เชื่ออย่างนั้นก็สมัครใจเชื่ออย่างนั้นก็ปล่อยเขาไปเราเอามาตรฐานอื่นไปวัดไม่ได้หรอกถ้าเรื่องความเชื่อก็คือความเชื่อคุณเชื่ออย่างนั้นคุณสมัครใจจะเชื่ออย่างนั้นก็เชื่อไปเป็นมาตรฐานทางด้านความเชื่ออย่างนี้อย่างยกตัวอย่างว่าพระเจ้าสร้างโลกอย่างนี้เป็นเรื่องความเชื่อถ้าถามว่าใครสร้างอย่างไงสร้างกับอะไรสร้างเมื่อไหร่อะไรต่างๆเนี่ยคือว่าเอาใครสร้างมันก็ตายแล้วหาทางออกไม่ได้แล้วเพราะเราเคารพเขาว่าเขาเชื่ออย่างนั้นก็เชื่อไปแต่ความเชื่อตรงนี้เป็นเหตุให้เขาทำความดีไหมถ้าเป็นเหตุให้เขาทำความดีมันก็ไม่เสียหายอะไรนี่เราจะเห็นว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีหรือไม่มีคืออย่างที่เคยยกตัวอย่างวันก่อนนะเรื่องกราบเท้าสามีก่อนนอนของคนโบราณไม่ใช่คนเดียวนี้ทีนี้พอเราใช้สิทธิเสรีภาพขึ้นมามันก็ยุ่งมันกฎคนละเรื่องเดียวกันได้คือสิทธิเสรีภาพนั้นมันเป็นกฎตามธรรมชาติแต่วันนี้มันเป็นระเบียบของสังคมเป็นหลักการอยู่ร่วมกันภายในสังคมก็หมายความเป็นเรื่องการสะท้อนคุณธรรมแต่สิทธิเสรีภาพที่จริงมันไม่ได้มากอะไรหรอกเราก็ใช้มันยุ่งไปงั้นเองคนเราเดินไปเหยียบเท้าคนอื่นมันก็ละเมิดสิทธิคนอื่นแล้วเราเห็นว่าสิทธิเนี่ยมันถนนยิ่งแคบรถยิ่งแน่นเนี่ยสิทธิเสรีภาพของเรายิ่งแคบเราเฉียวคนอื่นก็ไม่ได้ชนคนอื่นก็ไม่ได้ถอยหน้าก็ไม่ได้นะไปข้างหน้าก็ไม่ได้รถติดเราก็ใช้สิทธิเราเท่าที่เราจะใช้ได้ก็คือจอดเพื่อนนิ่งๆเราก็นิ่งๆอยู่เลยทีนี้เราก็เตลิดเราคิดโอ้คล้ายๆกับเรายิ่งใหญ่นึกจะทำอะไรก็ทำได้อย่างสื่อสารมวลชนเนี่ยบางทีคือแกคิดว่าแกสามารถเสนอข่าวได้ทุกข่าวมันเป็นเสรีภาพของสื่อสารมวลชนคือเราเรียกเอาเองหรือยังเราพูดเองมันไม่มีกฎหมายที่ไหนไปยอมรับไว้ขนาดนั้นหรอกถ้ากฎหมายยอมรับก็แสดงว่าผิดธรรมชาติผิดธรรมชาติคือเรื่องบางเรื่องนี่เขาไม่พูดพอพูดแล้วมันเกิดความเสียหายมันเกิดความแตกแยกมันเกิดความเสื่อมเสียเขาไม่ทำเขาไม่พูดก็หรอกไม่ใช่สิทธิเสรีภาพเห็นนะลักษณะความฟุ้งซ่านจริงมันเกิดมาจากการขาดการเรียนรู้การทำความเข้าใจทั้งโครงสร้างทั้งระบบของสิ่งเหล่านั้นวันถามว่าเมื่อไม่เกิดเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรพีระมิดธาตุที่ยังไม่เกิดมันเกิดมาจากอะไรบอกเกิดมาจากการที่จิตมันไม่ยอมนิ่งจิตไม่ยอมจดจ่ออยู่ในที่ใดที่หนึ่งเพราะอะไรเพราะเราไม่มั่นใจเรามั่นใจเราก็สับสนว่าในสุดเราไม่รู้ได้ทำว่าเรื่องตัวนี้คือเรื่องอะไรเดี๋ยวเราลองสังเกตว่าอักษรวิ่งต่างๆอักษรที่เขามีที่หน้าจอโทรทัศน์ในกรณีที่มีการอภิปรายมีการชี้แจงเรื่องอะไรเนี่ยคนจะแสดงความเห็นกันเยอะจะมีคนเขาเรียกอะไรโหลดอินเทอร์เน็ตอะไรมาให้อ่านก็นึกอ่านแล้วก็ขำโอ้โหสังคมเราเนี่ยอ่อนแอมากแล้วก็พูดได้ทุกเรื่องแต่ไม่เข้าใจทั้งระบบของมันเรื่องอื่นเราไม่รู้แต่เรื่องศาสนานี่พอตอบได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยคุณยังไม่เข้าใจในตอนนั้นลำดับขั้นตอนตอนนั้นคุณยังไม่เข้าใจในสุดมันถ้าวิธีแก้ก็ต้องมีการศึกษาเรียนรู้เขาเรียกว่าเจตโสวูปสัมมะคือทำจิตให้สงบทีนี้ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยมันสงบไม่ได้มันสงบไม่ได้หรอกมันต้องชัดเจนในแต่ละเรื่องเนี่ยมันต้องไม่ต้องความมีความเข้าใจมีความชัดเจนแล้วก็จะไม่ฟุ้งคล้ายๆกับอะไรคล้ายๆข้อสอบตัวช้อยตัวเลือก4ตัวเนี่ยเราชัดเจนว่าไหนคือถูกเราขีดได้ทันทีปั๊บขีดได้มาเคยออกข้อสอบแต่ปกติมาจะออกข้อสอบร้อยข้อนะเป็นการเติมคำในช่องว่าง20ข้อแต่ว่าแต่ละข้อเนี่ยก็มี2คำถามก็สรุปว่าตรงนี้40แล้วก็มีการเขียนเรียงความไป30ข้อให้วินิจฉัยเพราะว่า
นักศึกษาตลอดต่อไปเนี่ยมันมีหน้าที่รับสารแล้วต้องวินิจฉัยสารให้ได้แต่ต้องชัดเจนในสารนั้นเราก็ถามพลิกแพลงไปเรื่อยๆแต่อีกหนึ่งก็จะมีตัวเลือก30 ข้อรวมแล้วก็100 ข้อคือเราให้นักศึกษาตอบต้องคิดเร็วตัดสินใจเร็วเวลาไม่เท่ากับ100 ข้อเราจะให้ประมาณ80 นาทีถึงคิดข้อ1 นาทีไม่ได้แต่เราจะเห็นว่าคนบางคนเนี่ยก็เร็วฮะก็ทำไม่กี่นาทีก็ทำได้แล้วเห็นปั๊บตอบปุ๊บเห็นปั๊บตอบปุ๊บเห็นปั๊บตอบปุ๊บเลยอ่านจบเขียนได้ปุ๊บเลยนี่ก็คือการว่าถ้าเราชัดเจนแล้วมันไม่ฟุ้งมันนิ่งมันไปเลยการทำใจสงบมันต้องอาศัยการศึกษาเรียนรู้ถ้าเรามองสังเกตคำถามคือมารู้สึกชื่นชมรายการวันจันทร์อยู่อย่างญาติโยมที่ถามเนี่ยมันไม่ค่อยคือเรื่องง่ายเกินไปไม่ถึงกับง่ายเกินไปแต่บางทีเนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องของความอยากรู้แต่ว่าคือตอบไปแล้วบางทีเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรเกิดมาเลยคือสงสัยเหมือนเดิมเช่นถามเรื่องกลับเรื่องกันเรื่องอสงไขยเรื่องอะไรต่างๆนี่ต่อไปก็ทางนั้นเนี่ยมันไม่มีทางที่จะไปพิสูจน์ได้เพราะอะไรเพราะว่าเราก็อยู่ไม่ถึงเราก็ตายไปก่อนแล้วตอนที่มันถึงกลับถึงกันนั้นเราจะอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้พอต่อไปแล้วก็คือสงสัยต่อแต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือว่าผู้ชายเนี่ยจะถามกว่ามากกว่าผู้หญิงซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ควรแก่การอนุโมทนาหมายความผู้ชายหันมาสนใจธรรมะเพิ่มขึ้นสนใจเรื่องศาสนาเพิ่มขึ้นแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามีคนฟังเท่าไหร่นะฮะรายการเนี้ยมันก็ไม่แน่ใจว่ามีคนฟังเท่าไหร่เหมือนกันทีนี้อุทธัจจะกุกุจจะที่มันเกิดขึ้นแล้วนี่จะละได้โดยประการใดก็รู้ได้ประการนั้นถ้าละได้ระดับทั่วไปนะระดับทั่วไปหมายความว่าสงบหรือสยบด้วยพลังของสมาธิเนี่ยพวกนี้มันแก้โดยสมาธินะฮะแต่ว่าตัวที่จะสงบเขาได้เนี่ยมันระดับฌานโดยรูปฌานองค์ของฌานองค์ของปฐมฌานข้อเราจะเห็นว่าปิติวิตกวิจารปิติสุขเอกคตามันตัวสุขเนี่ยจะสงบอุทธัจจะกุกุจจะได้ให้เราสังเกตถ้าเราสบายเรารู้สึกสบายเราจะไม่ฟุ้งอ่ะเช่นเรารับประทานอาหารถูกปากเนี่ยมันก็จะอยู่กับตรงนั้นอย่าไม่คิดไปทางไหนแต่ถ้าอาหารไม่ถูกปากเราจะฟุ้งละคิดฟุ้งละเพราะฉะนั้นถ้าเราได้สุขแต่อย่าลืมว่ามันสุขเฉพาะในสมาธิในฌานออกมามันก็ฟุ้งต่อก็แสดงว่าสงบหรือสยบมันไม่ใช่ดับเรายังดับไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่จะดับกุกุจจะได้ก็คือโน้นนะคือพระอนาคามีกุกุจจะก็คือปฏิฆะนะแต่ว่าอุทธัจจะเนี่ยพระอนาคามีเอามาอยู่นะมันเป็นสังโยชน์ที่ละเอียดพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาเป็นสังโยชน์เพราะฉะนั้นคนที่จะดับสังโยชน์ข้อนี้ได้ก็คือพระอรหันต์เท่านั้นเองสังโยชน์5 ข้อสุดท้ายเนี่ยคือรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา5 ข้อเนี่ยสังโยชน์ระดับสูงพระอริยบุคคล3ระดับแรกเนี่ยดับไม่ได้มันก็ดับได้ที่อนาคามีไม่ใช่อรหัตตมรรคก็เรื่องใหญ่เพราะงั้นก็ทำยังไงว่าสงบความฟุ้งซ่านได้บ้างคือยังนึกถึงว่าเรื่องอะไรก็ตามนะถ้าไม่เข้าใจเนี่ยถามได้ไหมอย่าไปพูดเลยอย่าไปคิดเอาเองอย่าจินตนาการเอาเองอย่าไปตีความเอาเองแต่มาว่าในกรณีของการแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชที่จริงเนี่ยนะผู้ปฏิบัติหน้าที่ตรงเนี้ยนะฮะมันมีอยู่2 คำนั่นเองหน้าที่ในตำแหน่งประธานกรรมการมหาเถรสมาคมแต่นั้นเองทำแทนนะฮะแล้วก็ที่แทนเนี่ยแทนตอนเป็นประธานในที่ประชุมแล้วมาแทนมาทุกคราวแหละที่ฝ่าบาทไม่เสด็จลงเนี่ย
ก็แทนมาตลอดตั้งแต่ไหนแต่ไรมามันเป็นงานปกติงานรูทีนธรรมดานะทีนี้ในกรณีเนี้ยแทนในกรณีที่ต้องลงนามเอกสารซึ่งก็นานๆนะฮะจะมีสักฉบับหนึ่งมันไม่ใช่แทนความเป็นสังฆราชแต่แทนตัวงานทำงานแทนพวกนี้ทำงานแทนอ่ะไม่ใช่แทนคล้ายๆกับองค์มนตรีไปปฏิบัติหน้าที่แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ไม่ใช่แทนในความเป็นพระเจ้าอยู่หัวแต่แทนในงานตรงนั้นทำงานแทนเฉพาะตรงนั้นเท่านั้นที่จริงมันไม่มีเรื่องอะไรซับซ้อนมันก็แทนกันทุกวันนะเราจะเห็นว่ามีข่าวแต่แทนเนี่ยพระบรมสารวงศ์เสด็จแทนพระองค์ก็เยอะนะฮะไม่ใช่เป็นแทนนะทำแทนต้องเข้าใจว่าทำแทนทำหน้าที่แทนคือถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันจะไม่ยากแล้วก็อ้างว่ามีสังฆราช2 องค์สังฆราช2 องค์ในสังฆราชมันเกิดขึ้นโดยบรมราชโองการมันไม่มีหรอกเพราะว่ามาตราที่7เนี่ยบอกว่าพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชพระองค์หนึ่งอันนี้เพิ่มขึ้นตอน35เมื่อก่อนในใช้คำว่าสังฆราชเฉยๆมันก็มีเงื่อนไขในผู้ตีความจะให้มีสังฆราชทั้ง2 นิกายแต่ก็มาถึงรัฐบาลอนันต์ก็เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ว่ามีองค์เดียวเพิ่มขึ้นมาคำเดียวนะฮะพระองค์หนึ่งนะเกิดโดยพระองค์หนึ่งทีนี้ก็ตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่แต่มันก็ตั้งตามความในมาตราที่10ตั้งความในมาตราที่10แล้วก็คนที่ลงนามเนี่ยเป็นคนทำหน้าที่ประกาศไม่ใช่แต่งตั้งเรียกที่จริงมันเรียกมันไม่ยากเพราะงั้นถ้าเราทำความเข้าใจแล้วก็ความฟุ้งซ่านเนี่ยมันจะสงบไปเยอะแต่ถ้าเรายังสับสนยังไม่เข้าใจยังพิโรสภาลากกันไปแล้วก็ยุ่งนะทีนี้ประการต่อไปนิวรณ์ข้อสุดท้ายคือวิจิกิจฉาวิจิกิจฉานั้นก็เป็นอาการของโมหะเช่นเดียวกับทีนามเช่นเดียวกับอุทธัจจานะเป็นอาการของโมหะด้วยกันมันเป็นความเครือบแคลงสงสัยไม่แน่ใจตัดสินใจลงไปไม่ได้ในหลายๆเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องใหญ่เราจะเห็นว่ามันมีอยู่8 เรื่องแต่มันจะคลุมโลกทั้งปวงเอาไว้หมดแล้วนะฮะคือสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ในไตรสิกขาในอดีตในอนาคตทั้งอดีตอนาคตและในกฎของปัจจัยการครอบคลุมหมดแล้วนะฮะครอบคลุมหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือทีนี้ไอ้ความสงสัยเหล่านี้เราจะเห็นว่ามันถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไงเกิดขึ้นอโยนิโสมนสิการคือเราไม่ใช้ความคิดเราไม่มีข้อมูลในการคิดในการตัดสินในการวินิจฉัยถ้าเรามีข้อมูลมากพอเนี่ยเห็นว่าตรงนี้มันก็อยู่ที่ขาดหลักพหุสูตรคือขาดหลักการศึกษาเรียนรู้เหมือนกันอะไรก็ตามที่เราไม่แน่ใจเราก็สงสัยทั้งนั้นเนี่ยมีเยอะที่เราสงสัยเรื่องบางเรื่องก็ต้องไปศึกษาเอกสารต้องหาเอกสารต้องซักถามต้องสอบถามเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาจึงสอนเรื่องธรรมกาเลนะธรรมสากฉากาเลนะธรรมสวนาเห็นไหมสนทนากันตามการฟังธรรมะตามการก็ไม่ใช่ธรรมะอย่างเดียวอ่านก็ได้สนทนากันก็ได้อะไรก็สื่อต่างๆเรียนรู้เยอะไปแต่สรุปว่าต้องมีข้อมูลในการคิดถ้าเราไม่มีข้อมูลในการคิดเราก็เรียกโยนิโสมนสิการไม่ได้มันก็เป็นอโยนิโสมนสิการอย่างนั้นแหละทีนี้ถ้าไม่มีวิจิกิจฉาก็ต้องรู้ถ้าเป็นกุศลอย่างอื่นก็ประคองไว้อย่างที่บอกเด้อทีนี้วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดมันเกิดขึ้นอย่างไรก็ให้รู้โดยประการนั้นก็อย่างที่บอกว่ามันเกิดด้วยการขาดระบบการคิดที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการคือการทำไว้ในใจโดยบายวิธีที่แยบคายสมเหตุสมผลคือเราต้องชัดเจนในลักษณะในหน้าที่ในตัวผลของมันและตัวกระตุ้นนะตัวเหตุที่ให้เกิดสิ่งเหล่านั้นแต่เราไปเห็นเฉพาะมุมใดมุมหนึ่งมันก็พูดยากอ่ะมันจะเกิดความไม่ชัดเจนขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออะไรเป็นอะไรเนี่ยต้องชัดเจนนะครับถ้าเรายังไม่ชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยมันเดินหน้าไม่ได้ตัวสถานะหรือตัวสภาวะตัวลักษณะของสิ่งเหล่านั้นคืออะไร
อย่างวัดนี่คืออะไรอย่างโบสถ์นี่คืออะไรมันต้องชัดเจนวันก่อนเนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกมีคนก็ถามว่าพระนี่เป็นใครโอ้ยท้อนะอาจารย์ระดับมหาวิทยาลัยถามอย่างนี้เราก็ท้อเหมือนกันนะครับคือที่จริงเรื่องเหล่านี้เราก็เอาเอกสารเลยมาอ่านเล็กๆน้อยๆนะฮะบางทีแม้เปิดดูพจนานุกรมเนี่ยก็ตอบได้แล้วพจนานุกรมทุกวันในฉบับปัจจุบันนี่เล่มเริ่มเลยนะพอติดอะไรก็เปิดดูก่อนนะมีด้วยคือบางทีนี่ก็ดูพจนานุกรมมาพอหรือว่าสารานุกรมสารานุกรมเนี่ยเราก็หาอะไรได้เยอะที่จะปล่อยข้องให้ติดอยู่แล้วก็จะมีข้อมูลในการโยนิโสมนสิการทีนี้ถามว่าการสงบไอ้วิจิกิจฉานิวรณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสงบได้โดยวิจารณ์ก็คือโยนิโสมนสิการนั่นเองก็คือวิจารณ์คือการพิจารณาไตรตรองมองเหตุมองผลคือทำยังไงเราเอาระดับวิจารณญาณความรู้ที่ผ่านระบบการคิดการพิจารณาการเทียบเคียงการตรวจสอบการสอบทานแล้วก็สามารถที่จะให้คำตอบได้เราจะเห็นว่าหลักการตรงนี้พระเจ้าทรงใช้คำว่าใช้ปัญญาพิจารณาเทียบเคียงโดยรอบคอบแล้วยกย่องตำหนิหรือให้ความเคารพนับถือคนตามสมควรแก่กรรมของเขาคือชาวพุทธน่าจะอยู่ตรงนี้น่าจะจับหลักตรงนี้ว่าใช้ปัญญาพิจารณาเทียบเคียงโดยรอบคอบแล้วตำหนิหรือยกย่องหรือจะตัดสินหรือจะวินิจฉัยอะไรก็ตามนะที่เราลองสังเกตที่เราขัดแย้งกันเยอะโดยเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะเราไม่ได้นึกถึงไอ้ตัวสารัตถะตัวประโยชน์จริงๆอันนี้งานของแผ่นดินนะไม่ใช่งานที่คุณจะมาตั้งตัวต่อสู้กันแล้วคุณไปคิดแทนไม่ได้เพราะว่าจริงๆคุณก็ตายว่าปัญหาว่าแผ่นดินเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรเราไม่ได้เป็นอะไรอยู่ตลอดอะเรานึกว่าเราจะอยู่ชั่วนิรันดร์มันไม่ใช่มันต้องนึกว่าชาติบ้านเมืองเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรคำถามสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องอยู่ตรงนั้นทีนี้ถ้าเราเข้าใจการคิดเนี่ยเราก็ตัดสินใจได้มองไปที่ผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองแนวง่ายๆอย่างนี้แนวเรือล่มในหนองเงินทองไม่ไปไหนแนวขนสายหาเข้าวัดเนี่ยแนวคิดง่ายๆไม่ต้องลึกซึ้งอะไรเพราะงั้นระดับวิจารณญาณเนี่ยมันเป็นเรื่องเราใช้ได้ทุกขณะแต่ว่าระดับของวิจารณ์ในองค์ฌานเนี่ยมันก็เกิดในขณะที่เราอยู่ในฌานออกจากฌานแล้วก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะทีนี้เราถามว่าดับได้เด็ดขาดวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับได้โดยไม่เกิดขึ้นมาอีกโดยวิธีใดก็รู้วิธีนั้นไอ้นี้ต้องเป็นระดับพระโสดาบันนะวิจิกิจฉาที่จริงก็คือเราจะเห็นว่าวิจิกิจฉานี่หนึ่งคือเราศรัทธาในแหล่งข้อมูลที่ควรแก่การเชื่อถือเราก็จะความสงสัยได้หรือปัญญาเห็นไหมปัญญาก็ได้ศรัทธาก็ได้เพราะวิจิกิจฉาคล้ายๆจะหยาบแต่ก็คล้ายๆจะยากนะฮะแต่จริงๆแล้วพระโสดาบันเนี่ยท่านละได้แล้วก็เราก็ละได้เป็นจุดๆนะฮะเราละได้เป็นจุดๆหรือเชื่อตรงนี้เชื่อพระพุทธเจ้านรกสวรรค์มีจริงไหมไม่รู้ว่าพระเจ้าว่าอย่างนั้นเราเชื่ออย่างเงี้ยคือไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราไม่รู้จะเชื่อใครแล้วเราไม่ไปสนใจใครว่าไงก็ว่าไปพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้คนอื่นคุณเชื่อยังไงก็เรื่องของคุณแต่เราเชื่อพระพุทธเจ้าเราเห็นว่าพระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูคนอื่นไม่ใช่สัพพัญญูจะมารู้เรื่องขนาดความรู้ระดับสัพพัญญูนั้นเป็นไปไม่ได้ก็ตัดสินใจท่านฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูรย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีศาสนาสำหรับชาติเราศาสนาในสมัยนี้เป็นของที่แยกจากชาติไม่ได้เป็นความจำเป็นที่เราทั้งหลายผู้เป็นไทยจะต้องมั่นคงอยู่ในศาสนาพระพุทธซึ่งเป็นศาสนาสำหรับชาติเรา
พระพุทธศาสนาก็ดีหรือศาสนาใดก็ดีที่ตั้งมั่นอยู่ได้ก็ด้วยความมั่นคงของผู้เลื่อมใสตั้งใจที่จะรักษาและข้าพเจ้าพูดทั้งนี้ก็เพื่อชักชวนท่านทั้งหลายอย่างเป็นเพื่อนไทยและเพื่อนพุทธศาสนิกชนด้วยกันทั้งนั้นเพื่อความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาข้าพเจ้ารู้สึกว่าได้ทำหน้าที่สมควรแก่อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเราจะตั้งใจรักษาศาสนาของเราด้วยชีวิตและถ้าท่านตั้งใจจะช่วยข้าพเจ้าในกิจอันใหญ่นี้แล้วก็จะเป็นที่พอใจข้าพเจ้าเป็นอันมากเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายที่จะช่วยกันบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาอย่าให้เสื่อมสูญไปการที่จะบำรุงพระพุทธศาสนาเราต้องรู้สึกก่อนว่าหลักของพระพุทธศาสนาคืออะไรเราจะถือว่าเราเป็นไทยด้วยกันหมดเราจะต้องรักษาความเป็นไทยของเราให้ยั่งยืนเราจะต้องรักษาพระพุทธศาสนาให้ถาวรวัฒนาการอย่างที่เป็นมาแล้วหลายชั่วโคตรของเราทั้งหลายพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6พระบรมราโชวาทก็ดีพระราชนิพนธ์ก็ดีหรือพระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์ถือเป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายทั้งหมดทั้งสิ้นการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งกฎหมายและทางโบราณราชประเพณีการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญย่อมเป็นหลักค้ำประกันให้กับประชาชนคนไทยว่าตนได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างแท้จริงการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญมิได้เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของผู้ใดแต่เป็นการยืนยันความจริงตามกฎหมายและประวัติศาสตร์ชาติไทยการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะทำให้พระพุทธศาสนาได้รับการอุปถัมภ์และคุ้มครองจากรัฐดุจเดียวกันกับที่องค์พระมหากษัตริย์ทรงกระทำมาการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะป้องกันพระพุทธศาสนาไม่ให้ถูกลัทธินิกายนอกศาสนากระทำการใดๆได้ด้วยอุบายต่างๆนานาการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะทำให้สังคมไทยมีแต่ความสุขร่มเย็นเป็นธรรมทั้งต่อคนศาสนาอื่นและคนสัญชาติอื่นได้อย่างแท้จริงแต่ถ้าไม่บัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญในอนาคตประเทศไทยจะต้องตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแน่นอนพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในมหาสมาคมณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังโดยที่พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติของเราทั้งตามความศรัทธาเชื่อมั่นของข้าพเจ้าเองก็เห็นเป็นศาสนาที่ดีศาสนาหนึ่งเนื่องในบรรดาสัจธรรมคำสั่งสอนอันชอบด้วยเหตุผลจึงเคยคิดอยู่ว่าถ้าโอกาสอำนวยข้าพเจ้าควรจะได้บวชสักเวลาหนึ่งตามราชประเพณีซึ่งจะเป็นทางสนองพระเดชพระคุณพระราชบูรพการีตามคตินิยมด้วยแต่นับตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ครองราชย์สืบสันตติวงศ์ต่อจากสมเด็จพระเชษฐาธิราชก็ล่วงมากว่า10 ปีแล้วเห็นว่าน่าจะถึงเวลาที่ควรจะทำตามความตั้งใจไว้นั้นแล้วประการหนึ่งอันหนึ่งการที่องค์สมเด็จพระสังฆราชหายประชวรมาได้ในคราวประชวรครั้งหลังนี้ก่อให้เกิดความปีติยินดีแก่ข้าพเจ้ายิ่งนักได้มาคำนึงว่าถ้าในการอุปสมบทของข้าพเจ้าได้มีองค์สมเด็จพระสังฆราชเป็นเสาร์อาทิตย์ท
ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านสามารถใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้เป็นประจำทุกวันและในแต่ละวันนั้นท่านสามารถรับฟังรายการนี้ผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าวได้5เวลาคือ9 นาฬิกา10 นาฬิกา11 นาฬิกา13 นาฬิกาและ1 นาฬิกาโดยแต่ละสถานีที่ออกอากาศต่างเวลากันนำรายการนี้ถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังกัน5เวลาในช่วงเวลา9 นาฬิกานั้นท่านสามารถฟังได้ทางสถานีวิทยุวัดหนองกายและวัดอารามมงคลเวลา10 นาฬิกาสามารถรับฟังได้ที่สถานีวิทยุวัดป่าจริยธรรมเวลา11 นาฬิกาและเวลา1 นาฬิกาสามารถรับฟังได้ที่สถานีวิทยุวัดฝายหินและเวลา13 นาฬิกาสามารถรับฟังได้ที่สถานีวิทยุวัดบ้านปลาคูนและยังมีสถานีวิทยุที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่ถ่ายทอดรายการคดีโลกคดีธรรมอีกสถานีหนึ่งออกรายการนี้2 เวลาคือสถานีวิทยุวัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีคลื่น FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ออกรายการนี้เวลา9 นาฬิกาและเวลา20 นาฬิกาขอเรียนเชิญเจริญพรสาธุชนทุกท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทุกวันรายการคดีโลกคดีธรรมในวันนี้ก็จะขอเล่าบรรยากาศการจัดกิจกรรมงานปฏิบัติธรรมสัญจรที่พระธาตุนาดูลให้ท่านสาธุชนได้สดับรับฟังกันเล็กน้อยเพื่อให้ทราบถึงบรรยากาศในการจัดงานครั้งนี้ว่าการจัดงานครั้งนี้นั้นจะเน้นในเรื่องของการแสดงธรรมการฟังธรรมเป็นหลักเพื่อให้ท่านสาธุชนที่เดินทางมาร่วมงานนั้นได้รู้ในหลักปฏิบัติข้อปฏิบัติต่างๆซึ่งบางทีหลายท่านที่เคยฟังมาแล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจการได้ฟังธรรมะในเรื่องเดียวกันคล้ายกันลักษณะเดียวกันฟังซ้ำๆนั้นก็จะทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นได้สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ฟังก็จะได้มีโอกาสได้ฟังธรรมะอย่างที่ตนเองไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนและทุกๆคนทุกท่านที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมงานปฏิบัติธรรมสัญจรดังกล่าวนั้นต่างก็มีความพึงพอใจกันทั้งสิ้นเพราะเนื่องด้วยว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านมาแสดงธรรมนั้นล้วนแล้วแต่เป็นกันเองกับญาติโยมทั้งสิ้นนี่คือบรรยากาศของการจัดงานปฏิบัติธรรมสัญจรของสาธุชนหมู่ใหญ่ที่มากันเป็นจำนวนมากสาธุชนทุกท่านท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมในลักษณะนี้ก็สามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่ออกรายการคดีโลกคดีธรรมอยู่นี้ให้เป็นประจำแล้วท่านจะทราบถึงข่าวสารข้อมูลการจัดกิจกรรมในลักษณะดังกล่าวได้เป็นอย่างดีในครั้งต่อไปคือเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้มีงานวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมที่วัดไตรสิกขาทลามลตาราม
บ้านฝางตำบลแพทย์อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่1ถึงวันที่7กุมภาพันธ์ท่านสาธุชนท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว7วัน7คืนก็สามารถเดินทางไปได้ด้วยตนเองนำชุดขาวนำเต็นท์สำหรับกางหลับนอนในช่วงกลางคืนไปให้พร้อมท่านก็จะสามารถอยู่ร่วมกิจกรรมกันได้ตลอดทั้ง7วันและในงานนี้ทางคณะของครูบาอาจารย์ที่นำพาญาติโยมไปปฏิบัติธรรมที่พระธาตุนาดูลก็จะไปรวมตัวกันที่นั่นในระหว่างวันที่3ถึง4กุมภาพันธ์วันที่3-4กุมภาพันธ์ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมเดินทางไปร่วมกิจกรรมงานวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมที่วัดไตรสิกขาทลามลตารามบ้านฝางตำบลแพทย์อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครของท่านพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยกันได้ใครที่จะร่วมเดินทางไปเป็นหมู่คณะไม่ว่าจะเป็นจากจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมหาสารคามจังหวัดขอนแก่นก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดไปได้ที่พระครูอุดมวรานุวัตรวัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยที่หมายเลขโทรศัพท์089-840-4968ที่จังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่วัดอารามมงคลอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์หมายเลขโทรศัพท์084-034-4606ได้ทุกวันเพื่อร่วมเดินทางไปกับหมู่คณะค่าใช้จ่ายก็ไม่มากใช้เป็นค่ารถเดินทางไปเดินทางกลับในจำนวน2วัน1คืนใครที่สนใจจะร่วมเดินทางก็รีบติดต่อไปนะโยมนะเพราะว่าเวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วเหลืออีกไม่กี่วันงานวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมของท่านพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยก็จะได้เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงวันที่7กุมภาพันธ์ศกนี้สำหรับกิจกรรมอื่นๆที่ทางรายการจะขอประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมสาธุชนได้มีส่วนร่วมก็คืองานสร้างมหาอุโบสถวัดป่าจริยธรรมวัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยมีท่านพระครูจริยสารธรรมเจ้าคณะอำเภอนาด้วงเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมเป็นประธานดำเนินการจัดสร้างเพื่อที่จะให้โรงอุโบสถหลังนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมให้กับญาติโยมสาธุชนโดยทั่วไปมาใช้ในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมด้วยกันอุโบสถหลังนี้จะมีพื้นที่กว้างใหญ่สร้างประมาณ1 ชั้นครึ่งเพื่อยกพื้นขึ้นสูงให้สาธุชนมีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศของอากาศในพื้นที่จังหวัดเลยซึ่งมีอากาศที่ดีมากเพราะฉะนั้นการสร้างจึงต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากสาธุชนท่านใดที่สนใจจะมีส่วนร่วมในการสร้างมหาอุโบสถหลังนี้ติดต่อสอบถามรายละเอียดไปที่หมายเลขโทรศัพท์083-327-5700ได้ทุกวันสำหรับงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนั้นก็จะได้จัดในช่วงของตรุษจีนปีหน้าวันตรุษจีนปีหน้านะโยมนะคงจะเป็นช่วงราวๆต้นเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ
ก็จะมีงานผูกพัตตสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตถ้าหากญาติโยมสาธุชนท่านใดทราบข่าวทราบข้อมูลนี้แล้วก็เตรียมสะสมปัจจัยทำบุญไว้นะโยมนะตั้งแต่บัดนี้เนิ่นๆเพื่อจะได้ไปร่วมกันจัดงานสร้างอุโบสถปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมากันที่วัดศรีอุดมวงศ์ใครที่จะร่วมบุญกับวัดศรีอุดมวงศ์นะโยมนะให้โทรศัพท์ไปที่หมายเลข0898404968และงานสร้างอุโบสถรูปทรงเจดีย์พุทธคยาก็รอศรัทธาสาธุชนมีส่วนร่วมกันอยู่ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จเปิดโอกาสทางบุญให้กับญาติโยมอยู่อย่างต่อเนื่องอุโบสถรูปทรงเจดีย์พุทธคยานี้จัดสร้างขึ้นณวัดหนองกายตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่สาธุชนท่านใดต้องการมีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างอุโบสถทรงเจดีย์พุทธคยานี้สาธุชนสามารถติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ดังนี้เพื่อมีส่วนร่วมได้0817656469และ0838936642มี2หมายเลขสร้างอุโบสถทรงเจดีย์พุทธคยาสวยงามมากใครที่สะดวกที่ไหนก็ไปทำบุญสร้างอุโบสถที่นั่นร่วมกันสาธุชนผู้ฟังทุกท่านงานปฏิบัติธรรมสัญจรก็ดีงานบวชเนกขัมมจารีเนกขัมมจารินีถือศีล5ถือศีล8ถือว่าเป็นงานที่เป็นพลังซอฟต์พาวเวอร์พลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์เป็นพลังที่เกิดมาจากข้างในแล้วก็แสดงออกมาทางภายนอกแล้วเกิดเป็นประโยชน์เกิดความเกื้อกูลเกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกิดความรู้รักสามัคคีของหมู่ประชาชนด้วยกันที่ใดก็แล้วแต่ประเทศใดก็แล้วแต่ถ้ายังมีการบวชศีลจารินีบวชชีพราหมณ์ถือศีลกินเพลประเทศนั้นถือว่ามีพลังซอฟต์พาวเวอร์อย่างไม่มีวันที่สิ้นสุดประเทศไทยของเรามีวัดวาอารามที่จัดกิจกรรมถือศีลกินเพลในลักษณะเช่นนี้มากมายทั่วทั้งแผ่นดินจึงทำให้ประเทศไทยเรานั้นเป็นที่หมายตาต้องใจของผู้คนต่างประเทศไม่น้อยใครๆก็อยากจะมาอยู่ที่เมืองไทยใครๆก็อยากจะมาเมืองไทยใครๆก็อยากจะเที่ยวเมืองไทยเพราะคนไทยใจดีใจกว้างแต่ถ้าคนไทยเราใจดีแล้วใจกว้างแล้วแต่ไม่มีปัญญาหรือที่พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ประยุตโตท่านกล่าวว่าใจกว้างแต่ปัญญาแคบถ้ามีคนชนิดนี้ในบ้านเมืองมากๆเนี่ยก็จะทำให้บ้านเมืองนี้ล่มจมได้เหมือนกันเพราะไม่ใช้ปัญญาคิดอะไรแคบคิดแค่ตัวเองแต่ไม่คิดถึงประเทศชาติบ้านเมืองของตนเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครอยู่ในฐานะอะไรตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าใจกว้างแต่ปัญญาแคบแล้วก็รังแต่จะทำให้ชาติบ้านเมืองเราล่มสลายในที่สุดเพราะคนที่ใจกว้างปัญญาแคบนั้น
ก็มักจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลยอมตามคนที่เห็นแก่ตัวง่ายปัจจุบันนี้ในประเทศไทยของเรานั้นมีคนเห็นแก่ตัวบางประเภทที่ต้องการอะไรกับประเทศไทยของเรามากเกินเหตุมากเกินจนกระทั่งน่าเกลียดจนถึงขั้นว่าประชาชนคนไทยรับไม่ได้เมื่อรับไม่ได้คนไทยเหล่านั้นก็เลยออกไปร้องแร่แห่กระเชอไปฟ้องไปบอกพี่น้องคนไทยเราว่าบัดนี้มีคนเห็นแก่ตัวกำลังทำอะไรกับประเทศไทยของเราอยู่นะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเราเมื่อฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาจะให้ความสนใจใส่ใจกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่าอาตมาภาพไม่ทราบแต่เท่าที่รู้มาเท่าที่เห็นมาเนี่ยและเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยว่าคนไทยประเภทนี้เนี่ยมักจะเป็นคนประเภทโลกสวยคือมองอะไรสวยไปหมดแม้แต่ศัตรูเงื้อดาบจะฟันคอหลุดจากบ่าแล้วก็ยังมองศัตรูว่าเป็นคนดีอยู่นั่นแหละเนี่ยคนประเภทนี้แหละเขาเรียกว่าใจกว้างปัญญาแคบเหมือนอย่างที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ประยุตโตท่านได้พูดไว้ในคลิปวิดีโอที่มีปรากฏอยู่ใน YouTube ที่ชื่อว่าภัยคุกคามพระพุทธศาสนาและแนวทางแก้ไขถ้าใครไปเปิดดูคลิปนี้จนจบก็จะทราบดีว่าคนที่ใจกว้างปัญญาแคบนั้นจะก่อให้เกิดอะไรขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองของเราฟังคลิปนี้แล้วทุกคนจะได้ประจักษ์แจ้งชัดเจนแน่นอนจึงขอแนะนำท่านผู้ฟังว่าให้เข้าไปติดตามรับฟังไปดูคลิปดังกล่าวใน YouTube แล้วท่านจะทราบถึงเหตุผลที่มาที่ไปของการบรรยายเทปชุดนี้ของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ประยุตโตเป็นอย่างดีเพราะเนื่องด้วยว่าคนที่ใจกว้างปัญญาแคบนั้นมักจะไม่คิดอะไรไม่วิเคราะห์อะไรทั้งสิ้นคือใจกว้างตะพึดตะพือไปเรื่อยศัตรูแฝงตัวเข้ามาทำเป็นคนดีแต่ปัญญาไม่มีมองไม่ออกก็เลยใจกว้างไปตะพึดตะพือเหมือนกันใจกว้างตะพึดตะพือยอมให้เขาเข้ามาไม่พอแถมยังมาด่าว่าต่อว่าพวกเดียวกันอีกว่าพูดมากพูดไร้สาระพูดสร้างความแตกแยกบ้างอะไรบ้างคนที่ใจกว้างปัญญาแคบก็มักจะเป็นคนในลักษณะนี้เราเห็นมีอยู่ดาดดื่นทั่วไปแม้แต่คนใกล้ตัวเราก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันอยากจะบอกกับท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลายว่าการที่เรามีปัญญามีความคิดวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆแล้วนำมาออกมาบอกมากล่าวให้พี่น้องประชาชนคนไทยเราได้รับรู้รับทราบนั้นถือว่าเขาผู้นั้นได้ทำหน้าที่ของเขาดีที่สุดแล้วจะให้เขาไปสู้รบปรบมือกับคนเห็นแก่ตัวพันนั้นเนี่ยทำไม่ได้หรอกสู้เขาไม่ได้เพราะเขามีกำลังทุกอย่างกำลังคนกำลังทุนกำลังสนับสนุนกำลังที่เรียกว่าฝ่ายลบเขามีเต็มรูปแบบแล้วเขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะผนวกกำลังเหล่านี้ให้มีกำลังมากยิ่งขึ้นโดยอาศัยข้อกฎหมายบางฉบับทำให้เขามีพลังมากยิ่งขึ้นเรื่องนี้พูดได้แต่เพียงเท่านี้จะอธิบายลงลึกลงไปไม่ได้เพราะมันจะไปกระทบชื่อเสียงเรียงนามจะเกิดปัญหาฟ้องร้องกันขึ้นได้ญาติโยมแต่ขอให้รู้ไว้เถอะว่า
คนเห็นแก่ตัวในลักษณะดังกล่าวนั้นในประเทศไทยของเราเนี่ยมีจริงๆแล้วมีอย่างน่ากลัวมากน่ากลัวตรงไหนน่ากลัวตรงที่ว่าคนพวกนี้เนี่ยฉลาดแต่โคตรโกงใช้คำนี้ได้เลยฉลาดแต่โคตรโกงโกงงบประมาณแผ่นดินโกงงบประมาณของประชาชนคนไทยโกงอะไรต่อไม่อะไรเยอะแยะมากมายไปหมดโกงไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะผลักดันตัวเองคณะหมู่คณะตัวเองให้เป็นใหญ่ในบ้านในเมืองเป็นใหญ่ในสังคมประเทศชาติบ้านเมืองไทยของเราเพื่อหวังประโยชน์อันสูงสุดก็คือเพื่อหวังจะครอบครองประเทศไทยของเราให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยข้อกฎหมายบางชนิดบางฉบับหรืออาจจะมีถึงหลายฉบับด้วยเรื่องเหล่านี้ประชาชนคนไทยทั่วไปนั้นจะรู้ไม่เท่าทันคนพวกนี้เลยอย่าว่าแต่ประชาชนคนธรรมดาอย่างพวกเราเลยแม้แต่ผู้แทนของประชาชนที่ไปนั่งอยู่ในรัฐสภาก็ยังไม่อาจสามารถที่จะรู้เท่าทันคนพวกนี้ได้เลยนี่คือปัญหาใหญ่ของชาติบ้านเมืองของเราทางรายการพยายามที่จะชี้แนะที่จะบอกให้สาธุชนคนไทยเรานั้นไปติดตามศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมจากเนื้อหาสาระที่มีผู้คนเขาเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กสาธุชนทุกท่านถ้าเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ไม่ดูไม่ฟังเราก็จะไม่มีวันรู้เลยว่าประเทศไทยของเรากำลังเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่รู้เลยแต่ทางรายการเนี่ยรู้เป็นอย่างดีว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นแต่พูดไม่ได้แต่แนะนำให้ท่านทั้งหลายไปฟังคนที่เขาพูดชัดเจนฟังได้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเราได้เข้าไปฟังบ้างหรือเปล่าหรือยังคงนั่งนิ่งๆเฉยๆขี้เกียจไปค้นไปหาจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่อันนี้ไม่ทราบแต่ก็ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นในลักษณะเช่นนั้นหรือไม่ต้องขอย้ำกับท่านผู้ฟังว่าสถานการณ์เหล่านี้เป็นสถานการณ์ที่เสี่ยงและล่อแหลมต่อความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมืองของพระบวรพุทธศาสนาของสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราทั้งสิ้นเราคนไทยมีหน้าที่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ชัดเจนว่ามีหน้าที่รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์เป็นข้อมูลในการที่จะระวังและป้องกันภัยเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นต่อความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราแล้วเราต้องหมั่นหาข้อมูลเหล่านั้นมาศึกษาเรียนรู้กันทางรายการเคยแนะนำไปหลายครั้งแล้วท่านสาธุชนไม่ทราบเหมือนกันว่าได้เข้าไปดูเข้าไปฟังเข้าไปศึกษาเรียนรู้กันบ้างหรือยังทางรายการก็ย้ำมาโดยตลอดว่าฟังรายการคดีโลกคดีธรรมเนี่ยต้องมีปากกากับกระดาษดินสอเอาไว้ด้วยเผื่อว่าทางรายการแนะนำอะไรไปแล้วท่านก็จะได้จดเอาไว้จดไว้ดีกว่าจำเพราะจำแล้วมันลืมได้แต่ถ้าจดยังไงมันก็หายไปจากกระดาษของเราไม่ได้พอเราเหลือไปเห็นชื่อนี้รายการคดีโลกคดีธรรมแนะนำมาให้เราไปดูพอเราไปเปิดเราก็เจอข้อมูลเหล่านั้นแหละจะเป็นข้อมูลที่จะทำให้เราตาสว่างยิ่งขึ้นแต่ในปัจจุบันนี้เราถูกกระทำให้มืดบอดตลอดเลยสื่อในเมืองไทยเรานั้น
ไม่เคยนำเสนอข้อมูลอันเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมืองของเราเลยแม้แต่นิดเดียวสื่อในประเทศไทยไม่มีนำเสนอเรื่องนี้ท่านทำไมเขาไม่นำเสนอล่ะทั้งสื่อเหล่านี้เขาก็ได้รับฐานันดรศักดิ์จากประชาชนที่มอบให้เขาอยู่แล้วว่าเป็นฐานันดรศักดิ์อันหนึ่งที่ใครๆก็ไม่กล้าที่จะไปแตะต้องหรือจะไปกล่าวร้ายทำร้ายได้แต่สื่อเมืองไทยกลับกระทำตัวเหมือนกับไม่รับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมืองเขาไม่เคยคิดที่จะนำเสนอความจริงผ่านสื่อที่เขาทำมาหากินอยู่เลยแต่มีข้อมูลมีความจริงที่มีผู้นำไปสืบค้นไปหาหลักฐานข้อมูลมาตีแผ่ให้เราได้ยินได้ฟังกันแล้วเป็นมาอย่างนี้ประมาณ 3-5 ปีมาแล้วโยมทางรายการก็พยายามแนะนำให้เราไปอ่านไปดูไปฟังคนเหล่านี้ที่เขาทำหน้าที่ดังกล่าวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่น้องคนไทยของเราสักกี่คนกี่ท่านที่ไปเปิดดูถึงแม้ว่าจะเปิดดูแล้วจะมีสักกี่คนกี่ท่านจะเกิดความเข้าใจมันก็ลดจำนวนน้อยลงไปอีกเพราะความมุ่งมั่นความตั้งใจของผู้ฟังจะแตกต่างจากผู้ดำเนินรายการหลายๆท่านที่พูดในลักษณะเรื่องเหล่านี้แตกต่างกันเยอะคือไม่ค่อยจะให้ความสำคัญไม่ค่อยจะใส่ใจเท่าไหร่พูดไปญาติโยมก็นิ่งกันได้บางคนก็เบือนหน้าหนีเลยไม่ใช่เบือนหน้าหนีอย่างเดียวบางคนก็ถึงกับตวาดกลับปฏิเสธกลับต่อว่ากลับตำหนิกลับใส่ร้ายกลับมาก็มีเหมือนกันเช่นหาว่ารายการนั้นรายการนี้คนพวกนั้นพวกนี้พูดจาอะไรสร้างความแตกแยกตลอดอันนี้คือคำกล่าวหาที่เป็นแบบสำเร็จรูปที่เขาทำกันอยู่ตลอดเวลาพอเราจะพูดอะไรเขาบอกว่าสร้างความแตกแยกพอเราจะพูดอะไรที่เป็นความจริงเขาบอกสร้างความแตกแยกบางทีเขาก็ใช้คำว่าละเอียดอ่อนพอคนไทยบางกลุ่มบางพวกฟังคำนี้เข้าไปแล้วเหมือนกับถูกฉีดยาชาไป800เข็มนิ่งเงียบไปหมดเลยไม่รู้สึกรู้สาอะไรกันเลยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆท่านผู้ฟังนี่คือกลลวงที่ฝ่ายตรงข้ามนำมาใช้กับคนไทยในปัจจุบันโดยที่คนไทยเองก็ไม่รู้ตัวว่ากำลังโดนฉีดยาชากันอยู่ไปเสพไปบริโภคสื่อของเขาอยู่ตลอดเวลาเขาบอกว่าไอ้นั่นดีไอ้นี่ดีก็หลงเชื่อเขาหมดเขาบอกว่าไอ้พวกพระที่ออกมาพูดเหล่านี้เป็นพระนอกรีดสร้างความแตกแยกเป็นพระที่ใช้ไม่ได้ญาติโยมพอฟังพวกนั้นแล้วก็เชื่อเขาอย่างเนี้ยนี่แหละคือปัญหาที่เราจะต้องฟันฝ่าให้ได้และวิธีการหนึ่งก็คือต้องอธิบายความให้ฟังต้องชี้แจงให้ฟังแต่ไม่สามารถจะอธิบายหรือว่าจะชี้แจงได้ทั้งหมดก็เลยแนะนำให้ไปดูไปฟังคนที่เขาชี้แจงได้ทั้งหมดมันจะสะดวกกว่าตั้งเยอะสิ่งที่จะแนะนำให้สาธุชนเข้าไปศึกษาหาอ่านไปหาดูนั้นก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่าสุรศรี .com ญาติโยมจำได้ไหมสุรศรีหะ .com พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะโยมอักษรภาษาอังกฤษนะ SURASIHA สุรศรีหะแล้วก็ .com แล้วเข้าไปดูในเว็บไซต์ดังกล่าวเลยแล้วท่านจะทราบข้อมูลอะไรเยอะแยะไปหมดที่เขานำมาตีแผ่แต่การนำเสนอของท่านผู้รู้นี้เนี่ยจะไม่ได้นำเสนอแบบโดดเด่นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่แต่จะนำเอาภาพรวมทั้งหมดเนี่ยประมวลลงมาเป็นบทความสั้นๆแล้วให้พวกเราได้ศึกษาหาอ่านพออ่านแล้วจนหมดประโยคแล้วเนี่ยหลายคนก็เริ่มคิดตะหงิดใจขึ้นมาว่า
มันคืออะไรกันแน่แค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาในขั้นหนึ่งแล้วนะสำหรับการทำงานของท่านเหล่านี้คือต้องการให้คนไทยเราเข้าไปอ่านเมื่ออ่านแล้วก็จะเกิดความสะกิดใจขึ้นมาพอเกิดความสะกิดใจขึ้นมาก็สงสัยก็อยากจะถามคนนั้นอยากจะถามคนนี้นั่นแปลว่าผู้ฟังท่านนั้นเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็เริ่มใส่ใจแล้วกับเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าญาติโยมหยิบปากกากระดาษมาแล้วจดเอาไว้เมื่อมีโอกาสเวลาเนี่ยจงไปเปิดฟังเปิดดูกันเถอะไม่เช่นนั้นพวกเราเนี่ยจะเกิดมาศูนย์เปล่านะไม่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเลยคือกินนอนหลับสืบพันธุ์ไปวันๆหนึ่งแล้วก็วิ่งหนีความทุกข์หนีความตายกันอยู่มันก็ไม่แตกต่างอะไรกับสิ่งมีชีวิตที่วิ่งกันอยู่สี่เท้าสองเท้าหลายเท้าไม่มีเท้าบ้างนั่นมันก็ไม่แตกต่างอะไรกันเลยฮะภาษาทางวิชาการเขาเรียกว่าสัญชาตญาณคือใช้แต่สัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตเท่านั้นในการกินอยู่หลับนอนในการอยู่ร่วมกันในสังคมโดยไม่สนใจใครอยู่ใครอยู่มันเสพสุขหาความสนุกสนานฮาเฮกันอยู่แค่ในหมู่ในกลุ่มในคณะตนเองเท่านั้นแต่ไม่สนใจต่อชาติบ้านเมืองของตนเองเลยอย่างนี้แหละคืออุปสรรคและปัญหาอันหนึ่งที่ยากต่อการที่เราจะปลุกเร้าให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้ตื่นรู้กับสถานการณ์ของบ้านเมืองของเราทางรายการเลยแนะนำให้ไปเปิดดูในคลิปในเว็บไซต์ต่างๆตามที่ได้เคยแจ้งให้ทราบไปแล้วนั้นและถ้าวันนี้นะพี่น้องประชาชนคนไทยนะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคนใดคนหนึ่งเกิดความรู้สึกสำนึกขึ้นมาบ้างแล้วต้องการจะรู้จะทราบข้อมูลความจริงอย่างถูกต้องตรงตามหลักและเหตุผลเนี่ยปากกากับกระดาษจดไว้แล้วเข้าไปดูในคลิปเหล่านี้คลิปแรกท่านพิมพ์เข้าไปในชื่อว่าสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาอันนี้คือคลิปที่หนึ่งที่แนะนำให้เข้าไปดูไม่ใช่ดูแค่คลิปเดียวมีอยู่จำนวนหลายร้อยคลิปให้เข้าไปดูกันให้มากที่สุดเพื่อศึกษาเรียนรู้กันต่อมาเว็บไซต์ที่สองนะเป็นเว็บไซต์อันดับที่สองเป็นเว็บไซต์นี้ชื่อว่าสุรสีหะ .com นะสะกดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ surasiha.com สุรสีหะ .com แล้วท่านก็กดเข้าไปในเว็บไซต์แล้วท่านไปดูบทความดูข้อความเถอะในนั้นจะเขียนอะไรแฝงให้เราคิดกันเยอะแยะมากมายเลยแต่ผู้ที่จัดทำเว็บไซต์นี้เขารู้ทันรู้สถานการณ์เป็นอย่างดีจึงไม่เปิดเผยทั้งหมดแต่บอกเพียงโครงสร้างของความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเราให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าโครงสร้างมันเป็นแบบนี้มันเกิดอย่างนี้และมันก็เป็นอย่างนี้และในอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดเป็นอะไรอย่างไรอันนี้ทางเว็บไซต์นี้เขาบอกไว้ในลักษณะดังกล่าวเราก็เข้าไปดูกันนะชื่อเว็บไซต์นะชื่อเว็บไซต์สุรสีหะ .com นี่คือสิ่งที่ทางรายการแนะนำให้เราเข้าไปดูไปชมกันและอีกช่องหนึ่งที่ทางรายการแนะนำให้พวกเราได้เข้าไปดูไปชมไปฟังความจริงบางประเด็นและหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมืองของเราที่กำลังถูกสั่นคลอนอยู่ด้วยวิธีการต่างๆมากมายและวิธีหนึ่งในนั้นก็คือการเสนอกฎหมาย
เสนอร่างพระราชบัญญัตินั้นเสนอร่างพระราชบัญญัตินี้ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติส่วนตัวทั้งนั้นเลยไม่ใช่เพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองแม้แต่นิดเดียวอันนี้เกิดขึ้นแล้วกำลังเป็นไปอยู่คลิปที่จะให้เข้าไปดูไปศึกษาไปฟังคนที่เขามีข้อมูลที่เขารู้ชัดเจนเขาจะได้อธิบายความให้ฟังคลิปนั้นมีชื่อว่าอปพสเป็นพยัญชนะไทยย่อ4ตัวออ่างปอปลาพอพานสอเสือต้องขอย้ำท่านผู้ฟังว่าผู้ที่ทำหน้าที่เสนอข้อมูลต่างๆผ่านสื่อ YouTube Facebook Instagram หรือ TikTok ก็แล้วแต่เถอะเขานั้นเป็นคนที่มีความตั้งใจมั่นเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าวิธีการลีลาในการนำเสนอนั้นอาจจะดูไม่ค่อยจะเป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าพูดถึงหัวจิตหัวใจแล้วอาตมาภาพกล้ายืนยันได้เลยว่าณวินาทีนี้จะหาคนที่มีหัวจิตหัวใจที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวที่เป็นยอดนักสู้ในลักษณะเช่นนี้หายากเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปดูคลิปนี้นะในช่อง YouTube ที่ชื่อว่าอปพสอักษรย่อ4ตัวอก็คือออ่างปอปลาพอพานสอเสืออปพสเข้าไปดูเลยท่านผู้ฟังแล้วท่านจะรู้ข้อมูลที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อนท่านจะมองเห็นอะไรๆที่มันถูกซุกไว้ใต้พรมเพียบเลยเยอะแยะไปหมดเลยและตอนนี้หมู่นี้คณะนี้คืออปพสเนี่ยกำลังจับพรมทั้งผืนสลัดแล้วก็พลิกผืนพรมขึ้นมาให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐได้เห็นได้อย่างชัดเจนและเจ้าหน้าที่ของรัฐจะดำเนินการอย่างไรหรือไม่ตามคำที่ร้องขอไปนั้นเราก็สามารถจะติดตามพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านั้นได้อีกด้วยทางหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นการกระทำของกลุ่มองค์กรเหล่านี้เนี่ยเขาทำเพื่อที่จะเปิดโปงกลุ่มขบวนการที่เห็นแก่ตัวสุดๆให้เราได้รับรู้รับทราบกันเห็นแก่ตัวแบบไหนเห็นแก่ตัวอย่างไรท่านต้องเข้าไปฟังอปพสหรือจะพิมพ์อีกคำหนึ่งว่ารวมพลังคนไทยพุทธก็ได้นี่คือเว็บไซต์และโลกโซเชียล YouTube Facebook Instagram ที่ทางรายการแนะนำให้ไปดูกันไปฟังกันเราจะได้รู้อะไรอีกเยอะเลยท่านผู้ฟังฝากไว้ด้วยนะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วท่านผู้ฟังต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภา
อันจอมประชาพระโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกล
สื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ สาขอว่ามือไหว้เจ้าพี่นายน้องที่เคารพทุกท่านครับสาระธรรมกำเมืองครับติ๊กมาปะกับเจ้าพี่นายน้องเขาแล้วนะครับอยู่จากกันที่นี่ด้วยเรื่องราวสาระที่อยู่ในธรรมเมืองนะครับวันนี้เราก็ยังติ๊กมาจากกันด้วยเรื่องของสุวรรณบัณฑิตอยู่นะครับทำข้าวครับผมเอาสุวรรณบัณฑิตมาเล่าให้กันฟังไปกันหลายตอนไปแล้วนะครับเนาะก็หมดก็งานกันอยู่ครับโอ้ประเดี๋ยวนี้นะครับเนาะอันป้าอ้ายนะลูกของอันสุวรรณราชครับอานันตะคือตึงหาพ่อนะก็เลยขอกับพ่อกับแม่ขอกับแม่ของตัวเก่ากันจะได้ผมขอไปแอวหาพ่อกับเต้ยนะก็เนี่ยได้นะครับเนาะอันอดกันมาได้ก็เลยฮื้อไปกันนะครับพอฮื้อไปแล้วเนี่ยนะครับเอาคนไปตัว100 คนติวไปว่าอันนั้นนะครับเนาะเอาเปิดอันที่ฮื้อไปเนี่ยนะครับเนาะปัดทอกก็จะเป็นอัน7 เดือนนะกว่าจะเผานี่นะแล้วตัวเก่าติวไปแล้วเอาคนไปแถม100แล้วมันได้จะไปเผาเห็นสักเตือนี่หายนะก็อันก่อนที่จะไปนะครับเนาะอันแม่ก็ได้เอาครัวเอาของฮื้อแล้วหรอเอาแหวนฮื้อละเอาผ้าตุ้มฮื้อละไอ้นะของนี้เป็นของพิเศษนะลูกเอ๋ยนะไปเผากลางตากลางต่างถ้ามันมีเรื่องมีราวอันอย่างเนี่ยนะปัจจัยของมูนี้เนอลูกเนยนะเก็บไว้ให้มันดีจะไปเอาละไว้เหี่ยไว้หายเดี๋ยวเขาจะลักไปนะไอ้นะก็อันป้าอ้ายอานันตะกับลูกน้องของตัวเก่าแถมนะอัน100 คนนะครับน้องก็ปากันเตียวตาเตียวตางไปกันนะครับโอ้บุญเข้าแพะเข้าป่าตามภาษาของอ่อนบ่เคยเข้าแพะเข้าป่าอ่อนก็7-8 ขวบบ่ได้นะครับน้องแต่ว่าอันคนที่ไปตัวนี้ลูกน้องแต่ต้องพอต้องปล่อยเนอะนะครับน้องโอ้โหเจ้าพ่อพญากาสีจะไปละมันไปง่ายๆจะได้นะครับน้องบอกครับเอาคนฝีมือดีๆหมดนะครับน้องเอาไปตัวนี้นะโอ้หมูนี้เข้าแพะเข้าป่ามาได้7 หลายวันแล้วนะครับน้องก็อันค่ำไหนก็นอนกันหั่นนะครับเวลานอนก็แวดตัวของป้าอ้ายเนี่ยนะครับนอนน่ะคบนะครับพดไปจนเผียวเปิ้นว่าเผียวหนองน้ำที่1ว่าอันนะโอ้หนองนี่ก็ใหญ่ว่าแต่เนยนะอันมีตึงดอกบัวมีตึงปานมีตึงอันยังสับปันนะอันหมูนี่ไปเผียวที่หันแล้วโอ้หนองน้ำใหญ่จะได้อาบน้ำกันม่วนเล่นน้ำม่วนได้กินหัวบัวกะได้กินเงาบัวกายนะก็เลยปากันย่างกันนะครับเนาะปากันลงกินน้ำเนาะนะครับปัดท็อปโอ้อันป้าอ้ายครับนะถ้าอ่อนมันเล่นได้สักกรรมเดียวแต่อันไหนกันนะครับเนาะพอเล่นได้สักกรรมเดียวมันก็ขึ้นมาก่อนแหละละคือหมู่ทหารทั้งหลายเล่นกันไปเสาะกินกันไปเนาะตัวเก่าก็ขึ้นมานอนตะเตียนปหินปุ่นนะเหมือนกับว่าไปนอนตากแดดนั่นนะครับเนาะน้ำโอ้ถ้าอย่ายามหนาวครับก็บ่ม่วนนะครับเนาะอันเล่นได้สักกรรมเดียวเห็นได้สั่นกอบๆละนะครับเนาะมานอนตากแดดอยู่หั่นล่ะพอมานอนตากแดดอยู่หั่นโหเปิ้นว่าหนองน้ำนั้นนะครับมันเป็นหนองน้ำที่มันมีปู่ยักษ์ตัวหนึ่งปู่ยักษ์ตัวนี้ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณมาคือพอคือกอยที่นี่เลยนะถ้าไผเข้ามาในที่นี้เอากินได้เลยนะก็อันปู่ยักษ์มันพอกอยนะครับเนาะโอ้ก็มันรับอยู่ดีๆนะครับเนาะมันได้ยินเสียงกันเสียงของหมู่คนทั้งหลายที่ปากันเล่นน้ำเนี่ยนะครับเนาะต้องต่ำเดือดกันใส่กันนี่นะมันได้ยินเสียงอย่างอันแล้วมันก็มาตัดตีหนองน้ำนี่กัน
อันหมู่ทั้งหลายกำลังเล่นน้ำกันอยู่ดูนะครับอ้ายอานันตะคนเดียวไปนอนหิ่งแดดอยู่ฮะนะอันยักษ์มันหันใส่กันเนี่ยพอมาหันใส่อันตัวหนึ่งที่อยู่ตรงบนบกนะมันก็โจโลเข้าไปหากับมึงโอหังกระด้างเข้าเขตดำแดนเข้าเขตดำแดนกูเป็นศัตรูอันใหญ่เตี้ยมยักษ์ได้กินเป็นอาหารถึงบริวารมวลหมู่จ้างมากู้ปันใหญ่พอหล่อตายไปได้เป็นยาไส้แก่ตัวกูเอาละนะครับเนาะโอ้โหอันคนอย่านะครับเนาะจีนนะยังจะมาล้ำต่อจีนคนนี่ตึงบ่มีนะครับยักษ์ทั้งหลายนี่ประเทศมันตึงหูตึง2,000นาดนะครับเนาะก็มาเอิ้นใส่บะอ้ายอันกันนะพอบะอ้ายพอได้ยินใส่อันแล้วเนี่ยนะครับเนาะอันก็อู้บอกคือกับยักษ์กันนะโอ้อันอย่างมาว่าอี้นี่หายนะคำก็จะกิน2คำก็จะกินมันเป็นจะได้ปลาล้ำปลาเหลือไอ้นะอันที่มานี่นะไอ้นะบัดได้ว่าอันจะมาเนี่ยอย่างคือรูดเตียวกายไปนี่บัดได้ลงมาเล่นอาบน้ำตะนี่กินน้ำตะนี่บัดได้ลูกอย่างมาจิแต่จิว่านี่หายนะไอ้ก็บอกคืออีกันนะเพราะว่าไอ้บอกคืออีผู้ยักษ์มันก็ว่ากับบอกหูกันตีนี่เนี่ยอันพญาเวสสุวรรณเปิ้นเอาตีนี่ฮือกับหมู่ข้าทั้งหลายนะลูกถ้าไผเข้ามาตีนี่นะบ่มีไอ้นะกินได้เลยนะของเขาละครับเนาะพอยักษ์บอกว่าจะกินเนี่ยมันก็เตียวเข้าไปหาแหละนะครับพอเตียวเข้าไปหาปดทอกปะอ้ายครับอันหันใส่ผู้ยักษ์เตียวเข้ามาหาอันนั้นนะครับมันเอาแต่ลูกนี่นะกลัวก็กลัวแหละนะครับเนาะทีนี้ก็ลูกไปลูกมาก็จับใส่แหวนนะที่แม่เอาฮือกับแม่บอกว่าถ้ามันมีภัยเนี่ยกังวลอันตรายอย่างทั้งหลายเกิดขึ้นเนี่ยเอาแหวนเนี่ยจุ่งเข้าใส่เตอะมันถึงจะเป็นดีนะก็อันเปียเอาแหวนอันนั้นขึ้นมาได้ก็เอาแหวนนะครับจุ่งใส่ยักษ์ลงเอาแหวนจุ่งใส่ยักษ์ครับโอ้อันเอาแหวนจุ่งออกไปแล้วเนี่ยนะครับเปิ้นว่ามันก็การกลายมาเป็นกองไฟอันใหญ่มาวู่ไม่กุมพันมันห้องคางเจ็บปวดเปื้อไฟลวกกาเนี่ยอันแหวนครับประเดี๋ยวนี้นะไฟลุกโยกยากนั่นนะครับน้องมันบ่ใจอันน้อยๆไปแล้วประเดี๋ยวนี้นะเอาจ่งไปแหวนใส่นิ้วเนี่ยนะครับน้องพอเอาจ่งไปแต่อันนั้นนะครับปะโถมันเป็นวงใหญ่ว่ะอันควบตัวยักษ์อยู่หันนะแล้วก็ไฟก็ลุกขึ้นมาลูกนะพอไฟมันลุกขึ้นมาอันปูยักษ์มันก็ฮ้อนกาดดิ้นจ่งดิ้นจังกับประเดี๋ยวเนี่ยเตอร์อินดูคาเตอร์จะเป็นยังครับนี่นะอันขอแล้วหลวงประเดี๋ยวนะโหตะกี้นี่จะเอาตายจนได้นะครับประเดี๋ยวนี้เอาละนะขอเตอร์อยู่ขนาดนะครับขอเตอร์แต่อันนั้นนะครับเนาะอันปะไออานันตะโอ้แต่เนาะนะก็เป็นดีดูมันแต่อีนะก็เลยอันเอาผ้าตุ้มของตัวเก่ามากันพอเอาผ้าตุ้มมาก็เอามาปัดเนี่ยกันนะครับเนาะอันไฟเนี่ยนะครับเอามาปัดซ้ายกำปัดขวากำโอ้2กำบ่ได้นะครับเนาะไฟดับไปเนี่ยละนะครับอันพอไฟดับไปแล้วผู้ยักษ์ขนงอแงดไปหมดระดูประเด็นนี้นะขอสุมาเตอตีได้ล่วงล้ำก้ำเกินไปนะนี่นะแต่หน่อยนะอันนี้ตึงบัญญัติหำซับแล้วเดยนะโอ้ยแต่เป็นบุญเป็นคุณนะที่มาได้ค่าตัวของค่านี่นะนี่นะเอาละครับประเด็นนี้ยักษ์หันเป็นบุญเป็นคุณแล้วลูกพอยักษ์หันเป็นบุญเป็นคุณแล้วผู้ยักษ์ก็เลยว่ากันไว้ชีวิตข้ามาแล้วเนี่ยข้าก็มีของสมนาคุณให้ลูกนะเป็นของดีนะนะอันนี้เป็นเกิบวิเศษเลยนะยักษ์ก็เลยเอาเกิบวิเศษของตัวเก่าให้กันบอกสรรพคุณให้เสร็จวันอันเกิบอันนี้เนี่ยถ้าซุกเข้าไปแล้วเนี่ยนะซานได้ลูกบินได้ลูกนะเหาะขึ้นไปบนฟ้าได้ก็เลยเอาเกิบติบของตัวเก่าเนี่ยกันนะครับเนาะยกคือกับปะไออานันตะแหละตัวน้อยเดียวกับ7 ขวบก็ได้นะครับเราได้เกิบติบะนะครับอันตีนยักษ์สมัญใหญ่นะฮะถ้าอย่าซุกเข้าได้อยู่ก้าเนี่ยเนาะอันมันเป็นเกิบติบอยู่นะครับเนาะของติบหยานะครับคนตัวน้อยใส่ก็เหมาะคนตัวน้อยคนตัวใหญ่ใส่ก็เหมาะคนตัวใหญ่นะครับเนาะไอซุปเกิบติบขึ้นไปได้แล้วซุปเกิบติบได้แล้วทีนี้ก็เอากันลองไว้กันนะครับเนาะพุ่งขึ้นบนฟ้าพุ่นกันนะครับเนาะสยองขึ้นฟ้าไปโหหมู่ลูกน้องป้องป่ายทั้งหลายนะครับตอนที่ว่ายักษ์หันยักษ์มันเตียวเข้าหาปะอ้ายสุดท้ายเนี่ยนะครับเนาะมันตึงตกสะเกิดกันไปหมดหลุดตายแล้วบ่เฮ้ยนะโอ้พอว่าหันปะอ้ายโป่งโยงขึ้นบนฟ้าพุ่นไปพุ่นนะเขาแต่นะประเด็นโอ้แต่กันละโอ้แต่เนาะอันตัวของลูกสุวรรณราชปะอ้ายอานันตะนี่มันอย่างมีอิทธิฤทธิ์อันอย่างนักหนาป้าป้านหายนะเหาะขึ้นไปก็ได้เฮ้ยนะโอ้ปึงแต่ไก่นะปึงที่เป็นอันหมู่เฮาทั้งหลายนี่นะได้มาอายุเป็นลูกน้องป้องป่ายของเปิ้นนะไอ้นะโอ้เป็นอันดีอันม่วนกันทำรับประเด็นนี้นะครับเนาะ
ได้เป็นลูกน้องพ้องป่ายของคนอันมีปุญญาบารมีครับขึ้นมาจากน้ำกันมาแล้วถามปุญญาประเดี๋ยวนี้เฮาทั้งหลายจะป้ากันไปยำมนครจะไปทางใดกันนี่หายนะปุญญาก็เลยจี้คือพอกันเนี่ยเอาซื่อทางนี้เป็นหมายเนี่ยซื่อหน้านี่ไปเป็นหมายตะมันออกโยยไปทางนี้น้อยหนึ่งนะทางเหนือเนี่ยนะอันเนี้ยจะไปพดใส่ยมราชนะยมราชาพุทธนะเมืองยมนครพุทธไปทางนี้เด้อนะหมู่นี้ตึงมดตึงมวลก็เลยล่ำลาปุญญากะนะครับเนาะก็ปากันไปแหละนะครับอันเกิบติบนี่นะมันเหาะได้คนเดียวอันคนไปเป็นร้อยนะครับเนาะถ้าว่าเอาหมู่นี้ขึ้นไปนี่ได้นะกำแข่งกันไปโอ้มันจะไปแปะจะได้เนี่ยนะครับเนาะจะได้ก็อันเอาไปตัวนะครับเกิบติบก็เอาไปตัวแต่ว่าเตียวกันไปก่อนนะครับเนาะตึงมดตึงมวลครับ101นะครับเลยเตียวกันไปที่ปุ้นกะยมนครปุ้นกะเปิดว่าเอาไปทำจัดเมินนะเป็นเดือน2 เดือนปุ้นนะครับเนาะก็ไปพดใส่เขตยมนครกะโอ้โหจะไปฟังเข้าบ้านเข้าเมืองเปิดบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอันอย่างรู้นะอันละกันเอากันอยู่ตั้งนอกเมืองนี่ก่อนเด้อนะถ้าพอท่ากวายไปก่อนกะนะเฮาย่างแปลงตูบอยู่กันนอกเมืองนี่ก็หน่อยนะก็เลยบอกคือหมู่ลูกน้องฟ้องปลายทั้งหลายช่วยกันแปลงตูบกันนะครับเนาะอยู่นอกเมืองไปนะครับเนาะถ้าวันเวลาเลิกคามยามดีก็จะปากันเข้าบ้านเข้าเมืองแล้วนะก็ปะอายครับประเดี๋ยวนี้นะครับเถียวละนะครับอันยมนครครับแต่ว่ายังไม่ได้ปะป่อของตัวเก่าเตือนนะครับเนาะย่างตับกันอยู่นอกเมืองก่อนนะครับก็ย่างฟังเพลงกันก่อนดีกว่านะครับเนาะกับเดียวค่อยมาฟังกันต่อครับว่าจะเข้าบ้านเข้าเมืองได้จะได้จ้านี่หาอินาไผ่บอกหูจักสักคนนี่จะไปได้จะได้นะฟังเพลงกันก่อนครับเชิญเลยครับฟังเพลงกันไปแล้วติ๊กมาอู้จากันต่อสารธรรมกับเมืองผมวิโรจน์ อินทนนท์กำลังอู้จาครับเจ้าพี่นายน้องของเฮาในช่วงเวลานี้กันอยู่นะครับติ๊กมาอู้จากันต่อครับ
สารธรรมกำเมืองครับปะอ้ายอานันตะไปแถวเมืองปุตะนะครับยำมานครนั่นนะครับเนาะเอาย่างเรื่องของปะอ้ายเอาไว้แต่ท่านก่อนนะครับเนาะเพราะว่าปิกมาหากาสีปิกมาหาวิมาลาก่อนดีกว่านะครับวิมาลากะโอ้เนาะอยู่บ้านอยู่จองตั้งแต่ลูกไปแล้วนี่นะโอ้โหให้กินบ่ได้นอนบ่หลับก็เป็นคนอนุญาตป่งปันให้ลูกของตัวเก่าไปแท้ๆนะครับเนาะไปแล้วก็มาขึ้นเติงหากันนะครับขึ้นเติงหาลูกขึ้นเติงหาบัว7 ปีไปจะ8 ปีอยู่แล้วประเดี๋ยวเนี่ยโอ้ก็บอกปิกมาสักเตือลูกก็ซ้ำเท่าหายแซบหายสวยข้าวอันยังก็ประสงมากันสักอันนะอันถ้าเป็นประเดี๋ยวนี้มันก็ง่ายอยู่นะครับเนาะอันโทรศัพท์ไปหากันโอ้โหกำเดียวหูเรื่องหมดอ่ะแต่ว่าขึ้นเติงหาอันเจ็ดสมัยก่อนกันนะครับเนาะคน100 คนไปตัวก็มาส่งปิกมาก็เลยบอกหูบัญญังนะครับเนาะถึงวันเขาอันวิมาลาอันคนมีลูกนี่ตัวอย่างเงี้ยนะครับเนาะอันความฮักลูกนี่นะฮักนักหรือผัวก็ลงนะครับก็คือเติงหาลูกของตัวเก่าก็เข้าไปหาพ่อแม่ของตัวเก่ากับพ่อเหยแม่เหยข้าเจ้านี่คือเติงหาลูกขนาดนั้นประเดี๋ยวนี้นะไอ้นะก็อันให้ไปตุยหาไอ้นะอันลูกบอกว่าจะไปที่ยมนครปุณข้าเจ้าก็ขอไปตุยหาเขากับเตอไอ้นะปวดท้องนะครับพ่อกับแม่พอได้ยินใส่อันนั้นลูกเฮ้ยมันบ่ใช่ง่ายๆนะอันไปยมราชยมนครนี่นะไอ้นะอันตัวของบ้าอ้ายไปแล้วอันอานันตะหลานของเฮาไปแล้วยังบอกปิกมาเตือลูกจะไปแถมโอ้หน่อยนะน่าจะได้ไปลูกเอ๋ยนะพอโดนว่าอย่างนี้แล้วบิมาลาก็อันจะได้ก็จักเตอต่อยแม่อันข้าเจ้าตึงให้ไปนะไอ้นะโอ้ลูกแล้วจะไปจะได้ใหญ่นะกำจะไป2จะไปจะเนี่ยจะได้ไปไอ้นะก็อันวิมาลาบอกว่าจะเนี่ยได้แล้วลูกนะครับเนาะจะบอกว่าจะเอาคนไปโอ้โหมันก็ตึงบานเพราะว่าตอนที่อานันตะไปเนี่ยตัวเก่าก็มาไข่ฮื้อไปลงอันจะเป็นได้คัดคนมีฝีมือทั้งหลายเนี่ยนะครับเอาไปเป็นร้อยอันคนมีฝีมือดีทั้งหลายไปพุ่นแล้วนะครับน้องแต่ว่าอันที่เหลืออยู่บ้านอยู่เมืองเนี่ยนะครับจะฮื้อมันดีๆเหมือนกับอัน100 คนที่ไปตัวอานันตะเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะอย่างอันเนี่ยนะครับน้องก็หาคนที่มันลวกมันดีเท่ากับ100นั่นบ่มีแล้วหรอกก็เลยผมพูดว่าใดกันก็เลยบอกคือกับพ่อกับแม่ของตัวเก่าตัวพ่อเฮยแม่เฮยอันที่ว่าจะไปนะข้าเจ้าประเดี๋ยวนี้นะจะขอเทวพุทธเทวดาเปิ้นนะไอ้นะขอเปิ้นโพดเปิ้นผายคือปลาเอาข้าเจ้าเนี่ยได้ไปพบแถวปุดยำมนครผู้ไหนนะพระเจ้าพ่อปัญญากาสีกับอันเจ้าแม่จันทวดีพอได้ยินใส่อันแล้วก็บอกแล้วเอ้ากับลูกเฮยถ้าลูกขอได้แต่ไหนนะพ่อแม่ก็ตึงบอกว่าอันอย่างนั้นนะจะไปก็ไปถ้าขอได้แต่ขอให้เทวพุทธเทวดาเปิดป่าไปไหนนะพอพ่อแม่ว่าอย่างนั้นแล้วอันตัวของอันทีละนะครับเนาะยกมือไหว้สาเนาะอันเทวพุทธเทวดาทั้งหลายอันที่อยู่รักษาปราสาทราชมณฑลอันรักษาประเทศเขตต่างเมืองกาสีทุกขเทวดาทั้งหลายถึงปัปปตาเทวดานะช่วยรักษาป่าไม้อันพุทธพดไปหาเปี่ยวพญาอินพญาพรหมยมราชพุทธนางน้ำปรมัยไอส่วนทั้งหลายอันตัวข้านี้ประเดี๋ยวนี้ให้ไปหาลูกที่อันยมนครบุญขอได้ช่วยโปรดถ่ายให้ข้าได้ไปกำเตยนะอันลูกคนนั้นนะครับน้องเพราะว่าลูกบอกว่าจะไปยมนครนู่นนะครับอันเดี๋ยวนี้ไปยมนครนี่จะไปได้2 อย่างนะก็คือว่าจะไปหาผัวกับจะไปหาลูกแหละนะครับก็บอกว่าจะไปหาลูกที่ฮันพอว่าตัวของอันวิมาลาครับตั้งจิตอธิษฐานอย่างอันแต่อันนั้นนะครับโอ้อันเรื่องอันเนี้ยนะครับเนาะมันเป็นเรื่องของตนบุญนี่นะครับคนมีบุญนี่นะครับเนาะที่นั่งของพญาอินทร์ก็ฮ้อนกันนะครับอาสนาทิพย์ของพระอินทร์นะครับเนาะอันอย่างนั้นนะครับเนาะเปิ้นว่าอันหินปันดุกับพลศิลาอาจของพญาอินทร์ก็มาฮ้อนแหละพญาอินทร์ส่องตาลงมาตั้งลุ่มมาหันใส่โอ้ประเดี๋ยวนี้วิมาลามันจะไข้ไปหาลูกหาผัวรู้นี่นะเลยสั่งให้วิสุกรรมเทวบุตรกลับไปวิสุกรรมเทวบุตรไปช่วยผายโพดก็ไม่นะคือตัวของอันวิมาลาได้ไปพดแถวยมนครพุ่นกำเตอร์นะพอบอกอย่างอันแล้วนะครับเนาะตัวของอันวิสุกรรมเทวบุตรก็ลงจากบนฟ้าบอกครับเนาะวับมากำเดียวก็มาพดที่กาสีนะการ
แถลงเป็ดของตัวเก่าเป็นคนเท่าครับซวกไม้เต้าหัวสั้นงอนๆโลดนะครับเนาะก็อันเตียวขึ้นไปในวังกะโอ้ไผ่ก็ห้ามมาได้ไผ่ก็ประหันนะครับเนาะเตียวเข้าไปจนไปพดเผียวที่ตัวของอันอิลาวิมาลากำลังนั่งไหวอยู่เนี่ยนะพอไปเผียวที่หั่นแล้วผู้เฒ่าก็เลยบอกผู้ฝ่าถามเนาะเนี่ยอย่างปล้ำปเหลือมันนั่งไหวอันอย่างนี้นี่หาอีนะอันตัวของวิมาลาก็บอกคือกับข้านี่ขอคือเทวบุตรเทวดาช่วยปาเอาข้าไปพดใส่ยมนครนะอันพอเท่าก็เลยบอกคือฟังดูเอาเตอะถ้าจะไปนะข้านี่นะมันใจว่าอันปูเท่าบดายเนอที่มาประเดียวนี่นะเป็นตัวของอันวิจุกรรมเทวบุตรพญาอินใจคือข้ามาแล้วก็คือปาสูเนี่ยไปปุตที่เมืองอันยมนครปุตนี่นะให้ไปบ่อยนะปะโถมาถามให้ไปก่อนได้จะได้ใหญ่นะก็อันตึงไหวตึงสาไหววอนทั้งหลายนี่ก็เพื่อว่าจะไปได้ไหนนะก็อันตัวของวิมาลาก็บอกว่าโอ้ใครไปแต่ไอ้นะถ้าจะฮื้อข้าไปจะได้ใหญ่นะเพราะว่าจะฮื้อข้าไปจะได้อะตัวของอันเตวบุตรครับวิจุกับเตวบุตรก็เลยเนรมิตปราสาทหลังดึงกันนะครับในปราสาทหลังนี้โอ้เป็นหลังใหญ่นะครับต้องมีครัวของอันยังตึงมดตึงมวลหม้องามแล้วก็เอาตัวของวิมาลาใส่ในปราสาททั้งหมดโดยอิทธิฤทธิของอันวิจุกับเตวบุตรครับอันปราสาทหลังนี้ก็ลอยขึ้นฟ้ากันนะครับเนาะโอ้โถอันตึงป่อตึงแม่ครับเจ้าพญากาสีเจ้าแม่จันตาวดีนะครับเนาะพอได้หันใส่อันแล้วโอ้ลูกเขานี่ก็เป็นคนมีบุญนักหนาปาป้านแต่ลุนี่นะว่าจะขอเทวพุทธเทวดามาช่วยประเดี๋ยวนี้เทวพุทธเทวดาก็มาช่วยแต่เฮ้ยนะโอ้อยู่ตั้งหลังก็เป็นอันดีอันม่วนทำร้านนะครับเนาะเพราะว่าอันลูกของตัวเก่าเป็นตนบุญตนหนึ่งเหมือนกันลูกนะครับอันประเดี๋ยวนี้วิสุกรรมเทวพุทธครับก็เลยปาเอาตัวของอันวิมาลากันนะครับปาเอาปราสาทหลังนั้นนะครับเนาะไปจนไปพดใส่ปุ้นนะยมนครปุ้นนะครับเนาะพอไปพดใส่ยมนครแล้วเนี่ยนะครับก็เอาปราสาทหลังนั้นนะครับลงมาใกล้ๆกับที่ปราสาทของเจ้าพ่อพญาสุวรรณราชนะครับเนาะอันเอาไปละไว้หันเพราะว่าปราสาทลงมาแล้วแต่อันนะครับเนาะคนนี่มันตึงแตกตื่นกันหลุดนะครับใครจะไปเคยหันไหนจะเสือปราสาทลอยมามุ่งอันไหนน่ะพอคนทั้งหลายก็ปากันมาเกิ่มพอกันนะครับเนาะอันเรื่องเนี้ยนะครับเนาะคดเอาดูนะครับคดไปเผียวที่อยู่ของอันพระอ้ายสุวรรณราชครับโอ้อันที่คนมันเอากันนี่มันอันยังกันนี่หายนะก็เปิดประตูวังของตัวเก่าออกมากอยกันนะครับเพราะว่าตัวของอันพระอ้ายสุวรรณราชเปิดประตูวังของตัวเก่าออกมาแต่อันนั้นนะครับเนาะตัวของวิมาลาก็เปิดประตูปราสาทของตัวเก่าเหมือนกันรู้นะครับเนาะออกมาน่ะปดโถก็มาปะหันหน้าหันตาใส่กันสุวรรณราชพอหันใส่ตัวของวิมาลาโอ้เมียเฮามารู้นั่นนี่นะมาจะได้นี่หาอีนะเพราะว่ามาจะได้นี่หาก็ฟังไปหากันนะครับฟังไปหาเมียของตัวเก่าเลยนะครับอันขึ้นไปในวังก็ก็จากันนะอันถามไปจะได้มาจะได้กันนี่หาอีนะอันตัวของวิมาลาก็เล่าเรื่องให้ฟังกันอันที่มาประเดี๋ยวนี้นะย้อนกับว่าอานันตะลูกของเฮาน่ะกะมันเฮาจะมาหาพ่อมันนี่นะข้าเจ้าอดบ่ได้ลุยนะคือเขามาแล้วแผ่วแล้วครับประเดี๋ยวนี้นี่หาอีนะยังบ่แผ่วเตื้อนะครับประเดี๋ยวนี้นะอันที่ว่าเขาเล่ากันมาเตื้อก่อนนี่มันย้อนไปน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างถ้าจะฮื้อมันเรื่องเล่ารู้นะครับเราจะฮื้อมันพุ่มเดียวกันตึงมดมันก็ไปมาได้นะครับเนาะคือตอนที่พระอ้ายอานันตะมาแผ่วที่เมืองนั่นนะครับเนาะมันย่างอยู่นอกเมืองพุ่นนะครับปราสาทของอันวิมาลามาแผ่วก่อนไปละนะครับโอ้ก่อนแนะนำกันนะครับเนาะอันนี้เจ้าพ่อยมราชอันนี้เจ้าแม่พญาโอ้ละนี่ร้อยนะโอ้นะว่าอันนี้จันทสมุทรนะอันนี้เมียคนเก่านะกายนะโอ้โหปะใส่จะมาจับใส่กันอันประเดี๋ยวนี้เมียคนเก่าเมียคนตายนะครับเนาะแต่เนาะจะโคตรก็บดีโคตรกล้าหาประเดี๋ยวนี้ฮะเพราะว่าตัวเก่ามาเป็นรองเปิ้ลรูดนะครับอันตัวของอันอีล่านะครับประเดี๋ยวนี้ตัวเก่าพดมาเมื่อรูดนะครับวิมาลานี่นะพดมาเมื่อรูดอัน
จันทสมุทรละนะครับเนาะแต่ว่าจันทสมุทรเมียเก่านะครับเมียเก่าไม่ใช่เมียเก่านะครับเนาะอันตึงเก่าแล้วนะครับ หันใส่ตัวของวิมาลาแล้วเนี่ยนะก็เป็นดีหน้าฮักหน่อยนะคืออันจะโคตรจะจังกบหมีนะครับเนาะก็ฮักกันเหมือนพี่เหมือนน้องไปอย่างไรเพราะว่าถึง2 คนก็มีผัวคนเดียวกันนั่นนะนั่งนั่งจากันอยู่ในที่ปราสาทท่านเป็นอันดีอันม่วนกันเนาะกันบนม่วนกันครับอันมาหาบาอ้ายอานันตะกันที่เป็นย่างกันอยู่นอกเมืองปุ่นนะครับเนาะจะเข้าเมืองไปก็กลัวเปิ้นคนมันแตกตื่นกันลูกก็เลยคนเขียนจดหมายกันเขียนจดหมายก็ไปบอกกับเจ้าพ่อพญาสุวรรณราชลูกข้านี่ชื่อว่าอานันตะประเดี๋ยวนี้มาจะมาหันหน้าพ่อไหนนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาจดหมายคนไปหากันคนไปหาก็บอกนะพอเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาจดหมายเป็นยื่นกับเจ้าพ่อพญาสุวรรณราชกันพ่อพญาสุวรรณราชอ่านว่าจดหมายแล้วอันเนี้ยการที่บอกว่าลูกเขามานะนะถามวิมาลาลูกวิมาลาก็แม่นล่าไก่นะประเดี๋ยวนี้มาแผ่วนะลูกนี่นะปุ้นไปอยู่อันนอกเมืองปุ้นปากันไปนะพอได้กำจดหมายได้แล้วแต่อันนั้นนะครับเนาะก็บอกหมู่ทหารของตัวเก่ากะขัดใจเอาจ้างเอามาวุยเขาจะไปกวยลูกเขาสักกะไม้นะเตรียมกันไว้นะครับนอนเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ปากันขึ้นหลังจ้างละกันนะครับประเดี๋ยวนี้นะนะครับนอนตึงตัวของอันเจ้าพ่อพญายมราชนะแม่พญานะครับตัวของบาอ้ายสุวรรณราชจันทสมุทรวิมาลาปดทองประเดี๋ยวนี้ปากันออกจากเมืองแล้วนะครับจะไปหาอันบาอ้ายอานันตะกันนะครับเนาะออกกันจากเมืองไปลุ่มล่ำครับไปก็ว่าจนไปพดใส่พุ่นละนะครับเนาะปะใส่อันนอกเมืองไปปะใส่บาอ้ายอานันตะลงบาอ้ายอานันตะพอหันหมู่ขบวนทั้งหลายยกออกมาหันใส่แม่ของตัวเก่าลูกแม่อยู่อย่างหันนั่นหายนะแม่มานี่อย่างเพนี่หายนะเขาฟังหล่นเข้าไปหาวิมาลากันนะครับเนาะปะกันหล่นเข้าไปหากอดแข่งกอดขาให้สอกับแม่ของตัวเก่าลูกแม่มาเนี่ยอย่างแม่มาจะได้ใหญ่นะอันตัวของวิมาลาก็เลยบอกคุณลูกของตัวเก่ากันลูกเคยอันเนี้ยพ่อของลูกนะสุวรรณราชพ่อของลูกนั้นประเด็นนี้นะเขาได้มาอยู่ด้วยกันนะด้วยนะวัดโทนะก็เข้าไปวันพ่อของตัวเก่าทั้งนั้นนะครับเนาะคนนะครับเนาะนั้นมาได้หันหน้ากันปืนนี่นะมันก็ตึงนักแกนะครับเนาะให้ก็จนพอมันอึกนึกอยู่ในใจให้นั่นนะครับเนาะตึงมดตึงมวลครับประเดี๋ยวนี้ได้มาปะหน้าปะตากันก็เป็นอันดีกันนะครับเนาะอยู่ดีอยู่ม่วนกันนะครับพอดีอยู่ดีอยู่ม่วนก็ปากันเข้าบ้านเข้าเมืองแหละนะครับตึงมดครับปากันเข้าบ้านเข้าเมืองกับประเดี๋ยวนี้นะปากันปิกเข้าไปขี่จ้างกันเข้าไปนะครับเนาะอันเจ้าพ่อพญานะครับพอเข้าไปเที่ยวในบ้านในเมืองแล้วพ่อพญาอันเมืองอันยมนครก็บอกหมู่ทหารทั้งหลายลงสู่เขาทั้งหลายประเดี๋ยวนี้จะกินเลี้ยงกันเป็นการใหญ่นะ7 วัน 7 คืนเนอะประเดี๋ยวนี้พอนี่ล้อเมียของลูกเขาก็มาแล้วหลานก็พดมาแล้วประเดี๋ยวเนี่ยจะอันเอาเขาตึงมดตึงมวลเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ยจะเลี้ยงฉลองกันแล้วนะก็ปากันเลี้ยงฉลองกันได้7 วัน 7 คืนเปิ้นว่ามหรสพอันใดมีเนี่ยนะครับเล่นกันเนี่ยไปคู่จริงคู่อย่างนะครับเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ม่วนก็งานกันไปกันนะครับเนาะอัน7 วันครบไปมาแล้วตัวของสุวรรณราชครับประเดี๋ยวนี้นะได้อยู่บ้านอยู่เมืองยมนครเจ้าพ่อพญาเปิ้นอยู่ไปเท่าแก่ไปเปิ้นยกเมืองแล้วลูกนะครับเนาะประเดี๋ยวนี้ตัวเก่าก็ได้เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองแหละยังบ่พอเตือนนะครับเนาะเมียฝั่งซ้ายนะครับวิมาลาเมียฝั่งขวานะครับจันทสมุทรลูกแถมคนหนึ่งแล้วก็เป็นอันม่วนอันงานครับก็อยู่ปกบ้านครองเมืองในเมืองยมนครมาจนว่าเจ้าพ่อพญายมราชานะครับเนาะอายุอยู่เมินไปก็เสี่ยงอายุแล้วครับเนาะอันเปียที่เข้ามาเบียดเบียนก็เป็นอันตายนะครับเนาะขึ้นไปเกิดอยู่บนจันฟ้าตาวติสานะครับหมู่นี้ตึงมดตึงมวลก็ได้อยู่ปกบ้านครองเมืองกันไปนะครับเนาะจนเสี่ยงอายุไขของตัวเก่าแหละนะครับเสี่ยงอายุไขของสุวรรณราชของอันจันทสมุทรวิมาลาการปะอ้ายอานันตะเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองสืบต่อกันไปแถมนะครับเนาะอันเนี้ยนะครับเนาะคนเฮานี่นะบุญญาบารมีบุญของคนเฮานี่ว่ากันตึงบ่ได้นะครับเนาะ
ลางเตี้ยที่ว่าบุญมันจะได้มามันจะได้เป็นใหญ่นะลูกตุ๊กตาแต่ก็ยังได้เป็นใหญ่ดูนะครับเนาะเหมือนกับมหาสุวรรณราชเนี่ยนะครับเนาะเราจะสารธรรมการเมืองกันมาครับเวลาหมดเสี่ยงกันไปแล้วครับสุวรรณบัณฑิตจบเสี่ยงกันไปแล้วนะครับเนาะวันหน้าวันตาก็ติ๊กมาฟังกันต่อครับเอาเรื่องใหม่มาว่ากันแล้วกันนะครับเนาะวันนี้ผมวิโรจน์ อินทนนท์ขอล่ำลาเจ้าพี่นายน้องของเฮาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโชคดีมีใจเป็นของเจ้าพี่นายน้องเฮาจูผู้นายคนครับสวัสดีครับ ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตานเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตานเมียตานลูกบำเพ็ญขนาดนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิต
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามเป็นที่น่าปลื้มปิติดีใจเป็นอย่างมากปัจจุบันนี้เราได้พระสงฆ์พระเจ้าที่มีคุณภาพอย่างพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเทพวรสิทธาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นรับงานสนองเจ้าคณะจังหวัดฝ่ายเผยแพร่น้ำธรรมคำสอนท่านเจ้าคุณก็เลยทุ่มเทกำลังความคิดกำลังทรัพย์ทุกอย่างเพื่อให้ธรรมะได้กระจายทั่วไปในแผ่นดินล้านนาของเราในภาคเหนือและภาคกลางโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนมีคนหูกำเมืองฟังกำเมืองหูเรื่องส่วนมากคนที่ออกรายการต่างๆนี่จะออกเป็นภาษาพื้นเมืองแผ่นดินล้านนายังบ่เสี่ยงคนดีเด้อยังมีคนดีอย่างกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเทพวรสิทธาจารย์พยายามฟื้นฟูเอาวัดต่างๆที่มันลกล้างไปแล้วมีคนเข้าไปเจ้าอยู่ทำธุรกิจต่างๆซึ่งเป็นน่าสงสารน่าอินดูวัดวาในพุทธศาสนาเวลานี้ได้ฟื้นไปหลายวัดเกือบ10 วัดละนอกจากท่านจะฟื้นฟูด้านวัตถุศาสนวัตถุแล้วฟื้นฟูด้านศาสนธรรมเกิดแถมพยายามเพื่อธรรมะเข้าถึงจิตถึงใจพุทธบริษัททั้งหลายบ่เฮือได้เหินได้ห่างจักจวนคนเข้าวัดเข้าวาเข้าปฏิบัติธรรมแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์พระเจ้าที่มีความรู้ออกไปสอนธรรมะธรรมโมตามโรงเรียนต่างๆตามวัดต่างๆปรากฏว่าปีนี้มีเยาวชนนักเรียนศึกษาธรรมะเรียกว่าธรรมะศึกษาชั้นตรีโทเอกมีคนเข้าสอบจำนวนมากทีเดียวโดยเฉพาะอำเภอเมืองครูบาอาจารย์โรงเรียนต่างๆนิมนต์พระเจ้าไปสอนแล้วเอาเข้าสอบทำสนามหลวงอำเภอเมืองนี่นักเหลือเกินเราได้สนใจในการเรียนเป็นอย่างมากถ้าเอาได้พระเจ้าที่มีคุณภาพอย่างนี้ความหวังที่พระพุทธศาสนาจะเจริญนี่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นจากนักนอกจากอำเภอเมืองอำเภอไม่ริมและอำเภออื่นแถมนักที่อยู่ใกล้ๆกับอำเภอเมืองนี่หางดง
สารปีสันทรายนี่ต่างก็ฟื้นฟูกันตุเจ้าบเดียวก็เรียนปริญญากันเกือบกู้อำเภอมีตุเจ้ามีคุณภาพจบปริญญาตรีปริญญาโทกันในเมืองก็มีตุเจ้าด็อกเตอร์กันจำนวนนักทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยกับป้อออกแม่ออกสถาตัวแทนเป็นผู้สนับสนุนจะไปปล่อยฮื้อกล้าพระสงฆ์พระเจ้าทำส่วนเดียวก็ไม่ได้สนับสนุนเทียใดเป็นต้นว่ามีลูกมีเต้าก็ส่งเข้ามาฮื้อตุเจ้าได้อบรมสั่งสอนช่วยกันไปช่วยกันมาฟ้าเบิกบานในศาสนาพุทธเพื่อจะให้คนมีศีลมีธรรมเจริญรุ่งเรืองขึ้นวันนี้จะมาได้เอาเรื่องกล่าวเพื่อมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังเพื่อขอเวลาสักหน่อยเตรียมตัวประกันมันชุกระหุกมันเร็วเกินไปวันนี้จะเอากรรมโบราณที่เคยเล่ามาว่าข้อคิดข้อเตือนใจที่เล่าไปให้พี่น้องทั้งหลายฟังแล้วเป็น10 กว่าข้อละถ้าไผ่ขึ้นได้ก็คงจะบรรลุเป็นต้นว่าอย่าเห็นแก่ตัวอย่ากลัวลำบากอย่ายากของเขาอย่าสาวหาเรื่องอย่าเลี่ยงความจริงอย่าอิงผู้อื่นอย่าตื่นข่าวลืออย่าถือตัวเก่งอย่าเบ่งกินฟรีอย่าหนีพ่อแม่อย่าแสหาความอย่าซ้อมหาเหตุอย่าเจตนาร้ายที่ตุลุงเล่ามาเมื่อคืนวันก่อนไป10 กว่าข้อแล้ววันนี้จะได้ต่อเรื่องขึ้นแหมเพื่อให้พอออกไม่ออกผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังธรรมะอย่างเต็มที่คือได้สบายอกสบายใจต่างก็ได้ฟังน้ำธรรมคำสั่งสอนของคนโบราณเพราะสิ่งเหล่านี้จังที่เฮาที่ว่าเนี่ยคนว่ามันบ่ดีอย่าแสหาความอย่าซ้อมหาเหตุอย่าเจตนาให้มีเจตนาดีอย่าไปปากเป็นธรรมใจดำเหมือนมินหม้อปากแก้บะโลภบะโกงแต่พฤติกรรมนั้นส่อหันชัดๆว่าเป็น10 ปี20 ปีก็ไม่มีไม่เชื่อเพราะพฤติกรรมส่อไปในทางอย่างนั้นได้อธิบายไปแล้วอย่าเจตนาให้วันนี้อย่าต่อทันสักข้อ2 ข้อเอาเวลามันว่าอย่าเจตนาให้ข้อที่14ว่าอย่าย้ายคันนาข้อที่15ว่าอย่ากากะจั่งอย่าไปย้ายคันนาอย่าไปกากะจั่งเพราะว่ามันบ่ดีย้ายคันนานี่หมายความว่ามีคันนาอยู่หั่นแล้วก็ไปจ้าคันนาตั้งคันนาแดนเขาว่าแดนต่อแดนนายกออยู่ทางใต้นายขออยู่ทางเหนือเวลาจะป้านคันนาเนี่ยไปจ้าตั้งตัวนักคือคันนาน้อยไปแล้วก็เอาขี้ดินที่ยากที่จ้าตั้งตัวนั้นคำว่าจ้านี่ก็คือบกนี่มันออกแห้งหน่อยจ้านี่มันเบาหน่อยแต่น้อยแล้วเอาขี้ดินที่บกตั้งตัวเอาไปป้อนป้อนนาของเพื่อนย้ายไปตัวน้อยอันนี้เพื่อนห้องว่าย้ายคันนาเอาของตัวกว้างแล้วของเพื่อนแคบไปเอาดินตรงนี้ไปปอกตรงพุ้นที่ดินเพื่อนแคบไปนี่ย้ายคันนานอกจากย้ายคันนาแล้วก็คือแผ่อำนาจแผ่วาสนาของเพื่อนเอาเป็นของตัวแผ่อิทธิพลบ้านเฮาเมืองเฮานี่เพื่อนถือกันแต่ก่อนถ้าไปแต่งบ้านที่ไหนแล้วสัก9 หลัง10 หลัง9 หลัง
เพิ่นจะซ้อตี้มาแต่งวัดเอาไว้สาไว้กินไว้การแล้ววัดที่อยู่นะมันจะเป็นวัดของไปของมันบ้านหนึ่งก็มีวัดหนึ่งระหว่างวัดนั้นนะเพิ่นแบบไปแผ่อำนาจกับไผถ้าโยมบ้านอยู่ทางใต้มาบวชวัดเหนือเพิ่นก็ถือกันอยู่บ้านเหนือไปบวชบ้านใต้เพิ่นก็ถือกันเพิ่นถือว่าพระเจ้าตัวบ่ไหวไปไหวพระเจ้าเพิ่นคือรางแห่งความแตกแยกสามัคคีมันเกิดขึ้นเพิ่นคือการวัดไผ่วัดมันบวชวัดไผ่วัดมันแล้วจะได้ทำให้บ้านนั้นมีความสามัคคีปรองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันปัญญาคณาบ่แพ้อำนาจตุเจ้าก็ดีปู่จานก็ดีตุเจ้าก็ต้องทำตัวเป็นที่เคารพสักการะบูชาของบ้านใดบ้านนั้นปู่จานเวลามีกินมีตามเนี่ยก็เว้นตามบ้านตัวเก่าก็ข้ามที่ข้ามแดนปัญญาไปง่ายมาอันนี้คือความคิดของคนเฒ่าคนแก่อุดมการณ์แต่ก่อนบ่ก้าวกายกันบ่แพ้อำนาจบัดใหญ่ไปหาบ้านไผ่บ้านมันพ่อหลวงก็พ่อหลวงไผ่พ่อหลวงมันหมู่บ้านใดบ้านนั้นก็ขยายอำนาจมาทำตัวให้เป็นไงเป็นโตคือหมายความว่าทำตัวให้เป็นที่เคารพนับถือเคารพสักการะบูชาของไปของมันอันที่ว่าย้ายคณานี่ก็คือมันคือระหว่างเจ้าของนาก็บ่ถูกกันระหว่างวัดสองวัดบ้านสองบ้านก็บ่ถูกกันอยู่บ้านใดให้เอาไฟบ้านนั้นเข้าเมืองตาหลิวตาตามการทำมาค้าขายก็เช่นเดียวกันเขตไปเขตมันจะไปก้าวกายกันถ้าก้าวกายกันก็เอาละผิดกันละบางรายนี่จะหันความสำคัญของไผสักอย่างหันความสำคัญของตัวนักเกินไปบ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไผอันนี้ย้ายคณาย้ายอำนาจบางบ้านนี่บ่ให้เจริญตั้งกินตั้งตาตั้งกินตั้งอยู่กันไปกันมาเจริญแต่จิตใจบ่เจริญเพราะว่าไปก้าวไก่หน้าที่กันบางเรื่องเป็นตังวัดตังวาแต่สถาบันหน้าจะไปยุ่งเกี่ยวทำให้ตุเจ้าบ่มีอิสระเป็นที่จะอยู่วัดอยู่วาเผยแพร่น้ำธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าบ้านสักหน่อยแต่บ้านไปก้าวไก่ย้ายคณามีอำนาจในบ้านยังบ่พอไปมีอำนาจในวัดแทนก็เลยอยู่บ่ใครม่วนกันตุเจ้าก็อยู่บ่ใครม่วนเพราะศรัทธาไปก้าวไก่การก่อสร้างในวัดในวาควรจะมอบให้ตุเจ้าเป็นผู้ดำเนินเรื่องเพราะในเขตกำแพงนั้นตุเจ้าอยู่ตุเจ้าหูเรื่องแต่ว่าชาวบ้านไปยึดอำนาจย้ายคณาเข้าเผื่อว่าสมมติว่าจะสร้างกุฏิอย่างเงี้ยเป็นว่าแปลงเรือนตามใจคนอยู่แปลงอู่ตามใจคนนอนตุเจ้าคนจะอยู่อย่างนี้จะมีความสุขศรัทธาบ่เอาไปเปลี่ยนความคิดเป็นเหี้ยอย่างนี้เป็นต้นในย้ายคณาตุเจ้าจะอยู่สองชั้นศรัทธาไปเรียกที่เหลือชั้นเดียวตุเจ้าจะอยู่ชั้นเดียวศรัทธาแปลงอยู่สองชั้นแปลงเรือนบัดตามใจคนอยู่แปลงอู่บัดตามใจคนนอนอันนี้เป็นคติเตือนอกเตือนใจไปย้ายคณานอกจากนั้นทำผิดศีลผิดธรรมด้วยแถมบ่แจ้ของตัวสักน้อยไว้ขยายอำนาจให้เป็นของตัวเอากันง่ายๆไปเล่นจู้เมียเพื่อนเนี่ยมันย้ายคณาหรอกไปเล่นจู้ผัวเพื่อนเนี่ยย้ายคณาหรอกเมียเพื่อนก็มีอยู่นั่นแล้วผัวเพื่อนก็มีอยู่นั่นแล้วขยายอำนาจจะเอาเมียเพื่อนมาเป็นเมียตัวรันจะเอาผัวเพื่อนมาเป็นผัวตัวรันอันเนี้ยมันตกคือตกด่า
ที่ข้างเป็นเฝ้ากับเป็นลายก็แบบเนี้ยปล่อยออกไม่ออกฟังไปเถอะผลประโยชน์มันจะตกตัวไผ่ตัวมันไม่ใช่ว่าผลประโยชน์ตกกับไผ่ถ้าไปย้ายอำนาจย้ายวาสนาเนี่ยมันจะพีคหัวกันตลอดเพราะเหตุว่ามันเข้ากับถูกตังที่โบราณบอกว่าห้อมหนูก็คือหนูไตห้อมในก็คือในเตียวผลตางหนูในไปเตียวผลตางในหนูไปเตียวก็เดียวกับพิษออกกันละรถที่มันจนกันเพราะอย่างเส้นให้วิ่งเลนออกไปของมันบ่เข้าเลนของมันแต่วิ่งเลนเป็นเนี้ยใกล้ๆกับวัดตุลุงอยู่นี่ถ้าออกสำนักงานมามันจะต้องขึ้นไปยูเทิร์นแบบไกลบางคนมักง่ายออกสำนักงานมาก็เลี้ยวขวามาละรถที่มันมาทางใต้มันหมูเรื่องวิทย์เป็นพีกันหลายเตื้อหลายครั้งหลายหนแล้วมันจะโจรกันเพราะเหตุว่ามันไม่ใช่ตางของตัวที่ต้องไปไต่ไปเตียวพอถ้าวิ่งซ้ายไผ่ซ้ายมันเลนไผ่เลนมันแล้วมันเหมือนจะมีสักเตื้อที่อุบัติเหตุส่วนมากมันจะปลอดภัยกันหมดเครื่องยนต์ขัดข้องกาคนขับรถเมาเหล้ากาหมู่นี้อาจจะมีอุบัติเหตุเป็นบางครั้งบางคราวถ้าตามช่องตามทางมาแล้วจะมีปัญหาเดินของไฟของมันคำว่าย้ายคณานี่ก็คือเหตุผลก็ว่ามันไม่ใช่ที่ของเขาแล้วเป็นที่ของเพื่อนโลกคณากาตาฟังย้ายคณากาตาจ้างให้อยู่ห้องไฟของมันที่ของไฟของมันจะได้ก้าวไกลนะเพื่อนเพราะว่าตุลุงนี่เป็นคนบักเก่าก็ว่าได้คนสมัยก็ว่าได้มันสองราชการสองแผ่นดินเกือบจะเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชละวิทย์ตัว2 ปีบุได้ขึ้นมาป.ศ. 75ยังไม่ได้เกิด76ไม่ได้เกิดมาเกิด77มันวิทย์สมบูรณาญาสิทธิราชกับประชาธิปไตยเพราะว่าได้หูได้หันมาเมินแล้วจึงกล้ากล่าวกรรมนี้ออกมาว่าจะไปขยายอำนาจไปใช้หน้าที่ของตัวไปก้าวไก่คนอื่นนั่นก็คือย้ายคณามันคือมันไม่ใช่ของตัวผัวเพิ่นมีแล้วจะไปเป็นผัวใหม่ของเพิ่นหันเมียเพิ่นมีอยู่หันแล้วจะไปเป็นเมียของเพิ่นหันมันบดีมันขยายอำนาจกันลูกน้องไผ่ลูกน้องมันผู้ใหญ่บ้านไผ่ผู้ใหญ่บ้านมันในวัดเป็นเรื่องของพ่อออกเรื่องของทุเจ้าในบ้านเป็นเรื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้านถ้าเอาไปควบคุมในบ้านในจองอย่างหมดหรือยุ่งเขาปล่อยอำนาจให้แก่กันอย่าไปก้าวไปไกลกันแผ่อำนาจแผ่วาสนาที่มันกว้างขวางเกินไปมันไม่ได้เพราะน้อยนี่มันมีเสรีภาพของไปของมันจะไปก้าวไกลผัวเพื่อนก้าวไกลเมียเพื่อนทรัพย์สมบัติของเพื่อนมีหลายเคยหันมาขยายคณาขยายที่บ้านโดยวิธีแยบยนต์จะแยบยนต์เต้าใดก็ตามได้ก็ต้องมีคนหูอยู่ดีที่บ้านของตัวมีได้เวลาจะปลูกไม้หวกไม้บงไม้สางนี่ตามปกตินี่เป็นจะปลูกในหัวในบ้านเขาเพราะมันเป็นที่ของเขาดูก้างอันนี้เปิ้นบ่เอาไปปลูกเอาไปปลูกแล้วนอกหัวบุญไม้มันออกหน่อออกอย่างขึ้นมาแผ่ไปทางนอกกองนอกบ้านพอไม้ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ตัดไม้ล้อมหัวเอาไม้เข้าไว้ในบ้านถนนหนทางที่เคยกว้างเคยขวางรถยนต์2 กันหนึ่งมากันหนึ่งไปเว้นกันได้เวลานี้เว้นกันมาได้แล้วมีห้อมเดียวเพราะว่าคนนั้น
ย้ายคันนาตัวเก่าย้ายที่ย้ายต่างให้มันกว้างขวางขึ้นในที่สุดตายไปกับหมออย่างเป็นตัวสักอย่างตัวเป็นหัวหน้าคนเป็นใหญ่กว่าคนพี่เอาเจ้าเชื้อแผ่อำนาจออกขึ้นบีบหัวอกหัวใจคนอื่นอันนี้เป็นข้อแรกนี่เป็นข้อที่14ที่ตุลุงนำมาเสนอแล้วโปรดเข้าใจว่ามันจะว่างให้ไผสักคนเนี่ยเพื่อเอาเตรียมตัวไว้โอกาสหน้าอาจจะเป็นถ้าบ่เป็นก็แล้วไปนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังคือรู้คือเข้าใจถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นก็ห้ามตัวเก่าอย่าเอากรรมโบราณเพิ่นมาเสนอให้ฟังคือได้เข้าอกเข้าใจไปตามกันอันนี้เป็นข้อแรกข้อที่สองอย่าย้ายกันนาข้อที่15อย่ากาตาจั่งคำว่ากาตาจั่งนี่เป็นกรรมเก่ากรรมโบราณกานี่ก็คือกลนั่นเองตาจั่งก็กิโลเนี่ยเครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องตวงน้ำหนักกงตาจั่งถ้าฟังอย่างง่ายๆนะมันกานี่คือมันภาษาไทยว่าคากันอยู่จะไปก็บ่ไปจะมาจะเข้าก็บ่เข้าจะออกก็บ่ออกจะขึ้นก็บ่ขึ้นจะลงก็บ่ลงคนที่นั่งขวางบันไดเนี่ยอันนั้นคือเป็นว่านั่งกาคันไดไผจะลงก็ยากไผจะขึ้นก็ยากตัวเองไปกาอยู่หั่นไปคาไปขับอยู่หั่นแต่ว่าโกงก็ไปแจ้จะได้ก็ไปแจ้ขึ้นก็ขึ้นยากบ่คือขึ้นก็ไปแจ้บ่คือลงก็ไปแจ้แต่ว่าโกงก็ไปแจ้นอกรำคาญเนี่ยคำกาที่เขาว่านะอันนี้คือกาจ้างนี่คือกิโลมันไผ่บกงูบ่ได้มันกินเลิกกินเด็กพอนมมือขึ้นเนิ่นตุลุงจะปั่นปอนโอ้ฟ้าประทานเอาได้ตุเจ้าพระสงฆ์พระเจ้าที่มีคุณภาพช่วยกันเอาธรรมะธรรมโมไปฝากไปสั่งก็ออกไม่ออกพนมมือเนิ่นอายุวัฏโกธนะวัฏโกสิริวัฏโกยัตถะวัฏโกพละวัฏโกวนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโลกาพญาเวลาโสกาจันทุจุปตวาอเนกาอันเตญาปีปินาสันตุจเตสสาจัปปีติโยยวะจันตุสัพพโลโกวินาสตุมาเตภวัตกวนดาโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังพุทธาปจายโนจตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัว
เป็นดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ น้องบอกอยากนั่งรถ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 
ฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกล